โลโล
ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตีปึงกราบแนบไต่ไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์ทุกวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักสงฆ์ตุยขอเจริญปอนมายังบรรดาปออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายเนาะจะเป็นปอหลวงแม่หลวงปอลุงแม่ป่าปีป่าหน้าเอาศรัทธาตินจองห้องวัดเถ่าแก่นุ่มกำใจยิงทั้งหลายเนาะอันเป็นกีฬานุปถากสันนิบาตตานเข่าที่ฟังกันอยู่ตั้งหอตั้งเฮือนตั้งบ้านตั้งจองเมื่อฟังรายการสัพเพเหระปกิณณกะขวัญลุงไก่แจกซึ่งดำเนินรายการโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงนันชัยวัฒนาคเสโนคุณเก่าคุณเดิมนะก็มาดำเนินรายการเสียงธรรมแสงทองนะวันนี้มาพบมาปะกันก็ตรงกับวันเสาร์เนอะศุกร์เอาเราเสาร์เอาหน่วยวันนี้วันเสาร์ที่11วันนี้เนาะวันนี้ก็เป็นวันดีแต่วันหนึ่งก่อนที่จะไปตั้งสถานีวิทยุที่เปิดหับสัญญาณก็ตุลุงก็จะได้ไหวพระกันเนาะเปิดความเป็นสิริเป็นมังกรเป็นมงคลกับตนกับโตกับขอบกับโคกับพี่น้องศรัทธาบางคนก็ตื่นมาแล้วนะบางคนก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสองปลายมาบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้ฟังแต่บางคนก็ยังลับไหลอยู่ในห้วงแห่งการนิทรานะเวลามกตีสองตีสามนี่มันเป็นอาหารตาเนอะศรัทธานะเป็นอาหารตาจะได้เพราะว่าเขารับมูลอยู่รับมูลเนาะตุลุงเนี่ยกันว่าตีหนึ่งไปตีสองเนี่ยมันถึงลุกกันมันตื่นแล้วมันถึงรับอะไรมันยามเลยก็แล้วก็มานั่งเล็บเลงยังอยู่ที่นั่งกองอำนวยการเนี่ยเปิ้นยังรับไล่กันอยู่นะลูกมามเดี๋ยวนี้ก็มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เปิ้นเปิดเครื่องเปิดสถานีเตียนนี่ด้านนะครูบาอาจารย์เพิ่นก็รับไล่กันอยู่ตุลุงก็กอยอู่นำเด้นะได้ยินน่ะหลงได้ยินอยู่เนาะตุลุงกอยอู่เกรงใจเพิ่นน่ะเกรงใจเพิ่นแต่ก็เดี๋ยวก็ค่อยอูดังมาตัวหน่อยนะเครื่องมันฮ้อนเด้อจ้า ต่อไปตุลุงก็จะได้ไหวพระกันจะไปไหวพระก่อนไหวพระแบบกล่อมก็ได้เนาะว่าแบบกล่อมก่อนเนาะไหวพระแบบกล่อมก่อนเพราะว่าตุลุงมีเวลาเพียงชั่วโมงเดียวเนาะวันนี้ปะกันชั่วโมงเดียว3 โมงถึง4 โมงถ้า4 โมงไปถึง5 โมงก็ท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยเปิ้นก็จะมาเข้ารายการนะฉะนั้นก็เอาไหว้พระแบบกล่อมเนาะฉบับกล่อมตื่นกันมาแล้วบ่แม่ลงบ้างแม่ลงโอนแม่บุญพินเขาตึงลงตึงลายเนาะไหว้พระก่อนอิมินาสกะเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกะเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกะเลนะสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้ไหวพระแบบกล่อมเนาะฉบับแบบกล่อมเอาหัวใจมัน ต่อไปก็จะได้เอ่ยประดังสถานีวิทยุที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูได้รับฟังที่เปิ้นกดแล้วก็ไล่ไปลิงก์สัญญาณไปแต่ละสถานีเนาะก็ขอบคุณสถานีวิทยุวัดไฟหินตำบลสุเตปเนอ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ้นก็มาตั้งหลักปักฐานถ่ายทอดเสียงทั้งภาพทั้งเสียงให้ศรัทธาได้พอได้ก้อยกันฟังกันตั้งบ้านตั้งจองเนอะขอบคุณอาจารย์พระครูด้วยเนอะสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมนำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงปู่ใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางนะวันนี้หลวงปู่ก็จะมาเนอะหลวงปู่จะมาอำกอกครูบามาแจกFM 100.25เนอะนี่ก็พระบาทอุดมสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะโดยคุณรุจิสมบัติเงาคำนะคืนนี้ก็ดังมาถึงบ้านเฮาสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักตำบลขวงเปาอำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ก็หับสัญญาณโซนไต่ฟังกันได้ชัดเจนดีเนาะสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มขอบคุณท่านปลัดอุทัยตึงซองอุทัยด้วยสถานีวิทยุเน็กเนียวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์เนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอหอดปุ่นเนอสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาเรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เนอสถานีวิทยุเรดิโอเน็ตเวิร์กวิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการกฟผแม่เมาะลำปาง FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์เนอตึงหมดตึงเสียงนี่ก็มีอยู่เก้าสถานีนะสถาญาติโยมทั้งหลายก็มาฟังกันไปรายการนี้เป็นรายการแหลกที่มากันแบบสดๆตัวปิ่นๆนะอย่างตะคืนแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์เปิดจัดรายการธรรมะเป็นทีมเปิดก่อนเราถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของอาจารย์เจ้าคุณเขาตั้งสองเนาะก็
ดำเนินรายการโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเนี่ยนะเนาะบึดก็มีอยู่นะบึดก็มีอยู่เอาอันนี้มาว่าให้เกิดเนอสถานเรื่องเขาเรื่องนำเจ้าให้เจ้าหน้าเนาะอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยเปิ้นสูงมาหือนะ เขาทาเป็นเขาหำเด้อจะคอยว่าไปนะเขาหำเปิ้นว่าเขาเจ้าหน้าสิบเฮินกะบ่เจ้าหน้าปันเดียวนี่ใบเขาเขียวเหลียวลุ่มลืนหลู่ไว้ลุ่มลืนหลู่ใบเขาเขียวนะก็ลุมปัดมันพอเป็นดิโมนนะใบเขาเขียวไหลลุ่มลืนไหลลุ่มลืนหลู่มันหลู่ไปหลู่มาเดิน3เดิน4ได้เกี่ยวได้กู่เขามาจูจืนยาวเขาใส่เหล้าใส่ร้องเนาะแต่เขาหมายมาเลยคือเขาล้ามเขาจีบ่ฟังบ่เฝ้าหาบก้อนตัวดาวสะเบียงบุญมีเงินก่อปิ้นเจ้ามีเขาก่อปิ้นขุนทุร้องเพิ่มพูนแต่ทุร้องเพิ่มบุญตานเข่าใหม่หันนี่เดิน3เดิน4เปิ้นก็กินข้าวจีข้าวล้ามตานเข่าใหม่กันนี่คุณสมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นมีความเป็นแต่เนอะศรัทธาเนาะก็ขนาดว่าอันสีเข่ามาแล้วนะ1แล้วนะเอาไปตานคือปอคือแม่ที่วัดได้ก่อนนะถึงจะกินแต่จะสีเข่าก็เป็นวันมงคลกันเดิมก่อนนะเปิ้นหามื้อหายามจะดีนะแล้วเปิ้นมีต่อว่าฮือตุฮือพระนี่ฮือตุฮือพระอุ้ยมอนยากันก็โมนก่องานคลานี่ปลูกเข้าปลูกหน้าใดไต่ถามก่อนกี้ลูกดีอย่างอี้แม่ใดมีเขาอุ่นต้องบ่ต้องมองใจก้อยกึดลำไปตุกตึงบ่ต้องนี่ก็มีเขาใส่เหล้าใส่ร้องมันสบายเฮามีข้าวสารยังเว้นยังหอยืนของกลับมานิ่มหยังก็ได้เนาะขอกินลำตีหวยโบกล่องน้ำเต็มของเต็มไส้นี่ปูปลาอีกอะก็มีข้าวแล้วนี่พุทโธทรงนี่กับเปิ้นกินข้าวนุกง่ากันนะเนาะวันนั้นนี้แมวมาตาในปุตปูไล่ต่อแต่เมาะมันจับดีอ่ะจับจับเกลือไปมีหายเปิ้นเอาเกลือเพชรได้หน่อยเนอะแต่ไปเอาเขียนไปเพชรเนอะแขวนนี่มันใจเขากันนะเฮ็ดนางหางน้อยมันก้อยคือไหวมีเขาปิ้งไปบอกโกบ่หยานนี่ซื้อโง่ยาซื้อควายยามหนาวออกบ้านซื้อผ้าโคใบห่มเพลาะเปิ้นว่าซื้อควายยามนามันแปลงเฮาซื้อผ้าห่มยามหนาวมันก็แปลงเนาะห้องเมืองห้องนองห้องเมืองเนื่องนองแปลงห้องนำเลาะนั่นเนาะเปิ้นได้นำผู้นำเข้างามงอกเงิมงงมน้ำมีกาเหมือนค่ำเตาะตำอิ่มกลุ่มนี่เข้ามันนั้นเป็นปริศนาธรรมเลยศรัทธาเข้าทำมันเข้าลีบเนี่ยมันเป็นตุยเข้าเป็นตุยในโฮมเพราะงามมันงามเก่างามกอมันแต่ว่าเข้างามเนี่ยมันอ่อนน้อมเหมือนงงเข่ามันอ่อนน้อมมันเปิ้นเปรียบเป็นคุ้นนะกำลังตั้งแถวันนี้เขารีบเขาเพื่อว่าเขารีบเขาบัดตังนะเขารีบเขาตังเขารีบนี่เขางงมันงุ่มยังมีเพิ่มด้วยนะหลวงเด้อมีไฮมีนาเขานาเม็ดปุ่มปิ้นคุมเงินทองของใจเขาปิ้นจุสิงจุอันบ่ไล่เขานั้นกินได้อิ่มดีคุณเฮานี่กินเข่านะหลวงเด้อจะไปเบื่อเข่าในปิญญาติดพิเศษนะตกถึงต้องกว่าปิญญาเจ้านากวนหูกวนกู่ซักสีอย่าหืนนาดีปิ้นห้างปิ้นหมายแต่กะมีลูกมีหลาน
ต้องหือตอบสายห่วงแหนแผ่นดินขินไว้เนี่ยแต่ไปขายของมรดกของปอของแม่มีไฮนาป่าตั้งเนาะเอาไว้ปลูกกินข้าวปลูกพักโคกินเสาะสินก้อนไก่สร้างมูลกาใดเมินนานอย่าเจอปอกาขาราชการลุเฮินขายจานบ่อนนานก็เสง ดินดอมได้ดินดอมได้ปลายหายเรียนเก่งบ้านนอกหรือเปียงโศกตุกแผ่นดินถิ่นนี้บ่อนนี้พร้อมลุกปลุกกันฝันสั่งสิ่งงามเนอะอย่าตัดไม้นะอย่าตัดหนทางอย่าตัดหนทางอย่าตัดหนทางวางหลุมถมน้ำนะเปิ้นบอกแต่ไปเต็ดไม้ถุมตางนะสังคมสามเพราะเกษตรเสงสิเพิ่นกาบอดเตานาเบี่ยงของหลัดขอหลัดอยู่เคียงโฮมสอนเจ้านาเจ้าให้เจ้านาอย่าได้ตุกหอนสร้างสหกรณ์เข่งขัดก็กุมเป็นกอถูกข้อลงตัดจักสัดจักสัดสองจีสังคมข่าวเม็ดหนึ่งน้อยยาหมิ่นดินถมใบข่าวบาดคมบอกกายปิญญานั่นแหละนายเฮย จบปินคุกปินคักไปหน่อยนะเลยปินคุกปินคักไปหน่อยอันนี้อาจารย์ท่านประครูอภิวัฒนบิกรมเป็นสุมาต่างหลายตุลุงก็ว่าไปผิดพลาดประกันได้สุมาอภัยเพิ่นก็เขียนมาจะดีนะศรัทธาญาติโยมต่างหลายมีแถมบทแถมตอนหนึ่งเนอะมีแถมอยู่เนาะวันนี้ก็มีอยู่เนอะเตดน้ำเตดธรรมแต่ว่าเพิ่นก็เตท่านชวงเจ้าก็พระทีทันเนศจิรวัฒนเมธีวัดหนองโบอำเภอปงพะเยาแล้วก็ภาคตอนบ่ายก็ท่านพระครูวรธรรมนาถวัดน้องเหงก็เปิดเตธรรมโมนกันวันนี้ภาคเจ้า10 โมงถึง 11 โมงก็ท่านพระปลัดจำนันสุทธิโลเนอะวัดสันกู่ทองเปิ่นก็จะเทศนาธรรมเลิงเตวตูตังหาเนาะตอนบ่ายก็มีนักเทศอาวุโสนี่ก็ท่านพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์วัดสายมูลเด้อเปิ่นก็จะเทศนำเทศธรรมอันนี้ก็ตารางในการฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อไปเอานี่มาว่าแถมกรรมในเกินแต่ว่านี่ก็ขอบคุณแม่ทองคำพรหมมินเพิ่นได้สูงมากเนาะอันนี้แฮมเลิงนึงก็เขาทาเนอะทั้งแม่ทองคำพรหมมินนะเป็นกรรมที่ว่าสอนไปในโตธุรกิจการค้าการขายการงานก็ดีถ้าหากว่ามันขาดตกบกพร่องต่างใดก็พิจารณาเนาะช่องโหว่มันมีต่างใดทำไมถึงหิบ่มากล้าบ่ขึ้นนี่นะเนาะ เปิ้นบอกเปิ้นเล่าว่ามีปอจายคนหนึ่งเนอะเจอกับวิกฤตของชีวิตนะทำมาก็ขายไล่ลองก็ขาดทุนอย่างเงี้ยกะนะเปิ้นเปิดร้านอาหารเปิดร้านอาหารตีเปิ้นขายปีนี้รู้สึกว่าโควิดมันบ่ดีก็อีเนาะกะขายไล่ลองก็บ่ดีลูกขายก็บ่เข้ามากินข้าวกินน้ำนี่นะลูกค้าก็ห่างเหินกันไปกินทุนเก่าขาดทุนตึงวันนี่ปอมมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องขาดทุนการเงินก็มาพิษกับลูกกับเมย์เนี่ยพิษกันมีปากมีเสียงกันตึงวันก็ไปเยอะเหือเนาะมันกล้าขายแล้วมันกล้าขายบ่ดีก็เฮาต้องอู้จ้ากันเนาะเปิดอกเปิดใจปรึกษาหารือกันอันนี้ก็
ปัจจัยคนนี้ก็มาพิษลูกพิษเมมาลุงตีลูกตีเมแล้วเขาก็เลยตัดสินใจไปหาหลวงตาที่วัดไปหาหลวงตาเขาไปเล่าเรื่องปัญหาเนาะตีประสบปัญหาเล่าปัญหาต่างๆให้หลวงตาฟังหวังว่าหลวงตาเนี่ยจะได้หือน้ำมนต์กะหือของดีของขลังกะจะได้จะได้กล้าขายและลองดีขึ้นมาไอ้เนาะกระเติงขึ้นมาไอ้เนาะหลวงตาฟังปัญหาเสร็จแล้วหลวงตาก็เลยบอกชายหนุ่มคุณนันว่ากระเดียวก่อนเด้อกระเดียวจะหือปอนวิเศษปิกมาแล้วเกินจะไปหับตาได้เกินนี่ดอกโยมก็จะได้เปลี่ยนชีวิตเลยเนาะก็แต่ว่าขออันอยู่จุนี่กันเด้อไอ้นะหลวงตาจะไปหับตานก่อนปุณอัตตปิกมาก่อนตอนแรกไงนะแต่ก็อันจะหือปอนวิเศษหือไปแต่กลับไปก็เปลี่ยนชีวิตเลยนะแต่ก็มีข้อแม่เด้อมีข้อแม่นะในหลวงตาเปิ้นตั้งข้อแม่ไว้จอยต้องตันต้องจอยเหลือหลวงตาด้วยนะนี่หากุญแจหาขัดแจเก็บของเนี่ยขัดแจเก็บของล่างของขังเนี่ยนะเครื่องรางของขลังมันหายไปไหนบ่ฮู้นะกะแจหลวงตาน่ะก่อนที่หลวงตาจะไปจะไปกิจนิมนต์คำพุ่นจะปิกมานะว่าคำพุ่นเกินจะปิกมาเนาะใจหนุ่มหับปากได้ครับหลวงตาได้ครับหลวงตาเดี๋ยวผมจะช่วยหากะเจน่ะว่าแล้วใจหนุ่มคนนั้นก็ลงจากกุฏิไปเสาะหากะเจเสาะหาตั้งแต่เจ้าจุนคำก็บ่เจอว่ะนะเสาะไปเสาะมาปอประคำก่อมปะจุนพอหลวงตากลับมาเนาะปิกมาหับนิมนต์ปิกมาคำใจหนุ่มว่าแล้วถามใจหนุ่มว่าเจอไหมกระแจหลวงตาใจหนุ่มก็ตอบว่าผมหาตั้งทุกซอกทุกมุมเลยนะบ่เจอเลยหรอนะเดินวนไปวนมาหลายรอบตั้งแต่เจ้ายันเย็นก็บ่เจอบ่พระไหนหลวงตาเอ้ยหลวงตาก็นั่งลงแล้วก็บอกใจหนุ่มว่าหาเต่าใดก็บ่เจอหรอกโยมเอ้ยกุญแจที่หลวงตาทำตกหล่นเนี่ยมันตกหล่นที่ในโบสถ์พุ่นรู้ไอ้ดอกไปหาต้นนี้มันไปเจอมาได้นั่นหาทีหนึ่งมาสอหาทีหนึ่งเนาะใจหนุ่มคนนั้นก็โขดเกตหลวงตาใหญ่เลยว่าทำไมถึงมาหลอกลวงกันอีกต้นปิ้นต้นเศษตกตีกุญแจทีหนึ่งแล้วก็มาบอกให้ทีหนึ่งสอหาวันคำก็ไปปะไอ้น่ะหลวงตานี่หลวงตาเป็นพระเป็นเจ้าแต่เยี่ยมมาโกหกได้อย่างใดเนี่ยบาปนะจะบอกนะบาปอย่างแรงเลยนะเทเรื่องที่นับถืออีกแล้วใจคนนั้นมันโกรธนะเนาะมันโกรธก็ว่าโตว่าหลวงตาก็บอกว่าใจเย็นกึดเอาเตอไอ้ดอกตุอันหลวงตาจะบอกตุกของตันนะตุกของโยมนะเกิดขึ้นที่บ้านเกิดขึ้นที่ครอบครัวของตันแล้วตันเนี่ยมาทำหยังที่นี่ไอ้ดอกตันมีปากมีเสียงกับภรรยาลูกเมตันต้องไปปรับความเข้าใจกับภรรยาไปไปคุยกันปุ่นกะไอ้ดอกบ้าใจมาหาตุหาพระหรือว่ามาหาขอร้องช่วยเปิ้นช่วยเหลือนี่ท่านบอกล้านตันเนี่ยกล้าขายบดีกะนะล้านกล้าขายบดีกะมาบวชมาทั้งพระบวชมาทั้งชีวิตก็บ่เคยไปกล้าไปขายหลวงตาก็บ่เคยกล้าบ่เคยขายนะแล้วจะไปหูเรื่องการธุรกิจอย่างใดเพิ่นก็ว่าเข้าเป่านะเนาะพระก็ช่วยแก้ไขมันยังบ่ได้หรอกช่วยแก้ไขปัญหาบ่ได้หรอกตีต้องทำนะในเปิ้นจะคือโอวาทนะ
แต่ต้องทำนั่นก็คือกลับไปที่ร้านเด้อกลับไปที่ร้านของตันแล้วก็ไปนั่งพิจารณานั่งกึดใจพอว่าร้านของตันเนี่ยร้านมีข้อเสียหายหยังพองมีบกพร่องหยังพองมีช่องโหว่ที่ไหนพองบริการเป็นดีเนี่ยบริการเป็นอย่างดีก็เอาใจแขกก็รสชาติของอาหารเนี่ยเป็นอย่างไรลองไปพิจารณาพอล้อนี่นะอันนี้พระเจ้ามาขอน้ำมนต์มาขอเครื่องรางของขลังนะมันจะไปช่วยได้อย่างไรหลวงตาเป็นหืออวาดนะเป็นนางกืดพอกะเป็นนางกืดพอพิจารณาพอกะไปปรับความเข้าใจกับลูกกับเมแต่บ่เฮากะขายมันจะได้มาเยี่ยมมาเยี่ยมลำด้วยเมื่อเปิ้นแขกก็มานะมาพอมันถ้าทำอาหารลืมใส่ผงชูรสจ้ะของกินบ่ล่ำกับมาปรับปรุงรสชาติอาหารโดยมาปรับปรุงการแก้ไขบริการอู่โมนจ้าวานกับลูกกะเนาะเหมือนตีหลวงตาก็ยังบอกไปว่าเหมือนกับตีทันเนี่ยไปงุมหากระแจตั้งแต่เจ้ายันคำนั่นแหละหาเต่าใดมันก็บ่เจอหรอกมันไปตกอยู่แถมตีหนึ่งเนี่ยใจหนุ่มคนนั้นก็สุดนางอยู่กับปื้นกราบตีเท้าของหลวงตาแล้วก็รีบไปบ้านรีบปิกบ้านเปิ้นหือโอวาทเนาะไปแก้ไขชีวิตตัวเองนะไปแก้ไขชีวิตตัวบ้านนานเต่าใดหน่อยซะนะเปิ้นก็มีครอบครัวนั้นร้านอาหารเปิ้นก็มากินกันพอการต้อนรับไปไปตกลุงกับลูกกับเมการต้อนรับการทำอาหารให้ถูกปากรสชาติดีแล้วก็จนบานานนะตุกบานานเนี่ยนะเพราะว่าครอบครัวก็กลับมาหักกันเข้าใจกันเนี่ยกิจการก็การกรุงลุงเริงลูกค้าก็เข้ามากันมาอุดหนุนนี่อันนี้ก็จบลงไปนิทานเรื่องนี้นะเป็นแต่ว่านิทานเรื่องบอกเรื่องเราเนาะมาจากเรื่องจริงที่ถูกเราต่อกันมานานเลยผู้คนสมัยนี่อกหักกาพิษหวังกานี่เรื่องความหักกานี่ก็มาสำเร็จก็โจรกันไปกินเหล้าเนี่ยโจรกันไปกินไอ้พองกาเนี่ยบางพองละอ่อนหนุ่มเนาะละอ่อนหนุ่มปิ้นบ่าวปิ้นสาว17 18เวลาว่าคุณหักนะตีจากไปพิษหวังอกหักก็โอ้ยตีโพยตีพายบางทีก็มากินยากาเนี่ยมามัดคอก็ไอ้น่ะพิษหวังเปิ้นว่าถ้าว่าไผตีพิษหวังก็เนี่ยก็เข้าวัดเนาะเข้าวัดอย่างนั้นใจหนุ่มคนนี้กันเนาะเบิ่งก็จะหือโอวาทแต่ไผอกหักกะน่ะมันต้องเอาหยังไปแก้ไขเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปตัดอกตัดใจมันหรือจะปรุงตกไปเองนะเนาะมีคำกรอยู่บทหนึ่งแปลว่าอันแผลกายง่ายนักหากรักษามันทายาทุกเช้าเย็นก็เป็นผลเนี่ยมนนะแต่แผลหนึ่งลึกล้ำจำต้องทนในกมลเกินแก้คือแผลใจนี่ถ้าใครมีแผลใจนี่อกหักลักลอยนะเขาวัดเถอะ มันจะปรุงตกไปอีกเนาะ เพิ่นก็ว่าผู้คนในสมัยนี้นะอกหักผิดหวังกับความหักก็โจรกันไปกินเหล้ากินไปล้านเหล้าตุกใจอยู่แล้วก็ไปเพิ่มตุกนะแปลว่าเมาเหล้าเพิ่มตุกเนาะ จิตใจกำลังอ่อนแอพอไปเจอคู่ไผเอาใจอู่เพาะปนโตปนโลมนะคือเล่งเหล่าเนาะก็ไปโดยอารมณ์นะไปตามอารมณ์สุดท้าย คุณใหม่ไปเจอเปิ้นใหม่จ้ำเร็วกว่าเก่า หลายคนที่ชีวิตบัจเจริญก้าวหน้าบัจเจริญรุ่งเรืองแต่ที่จะพัฒนาตัวเองปล่อยแต่ก็ใจเป็นนางกินเบ้ข่างโรงงานจับกลุ่ม
นินทาเจ้านายเนาะหลายคนก็อยากร่ำอยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแทนที่จะที่จะขยันเนาะจะขยันมันเป็นพยายามกลับไปหาหมอดูพองกาเนาะไปหาลางทรงกาไปหาไปดูมือไปดูมือดูหมอเพิ่นก็ทำแต่ก็หลอกลวงกันแฮมเนี่ยไปประวัติตุกเกิดที่ไหนคือแก่ตรงนั้นนี่ดอกตุกเกิดไหนคือแก่ตรงนั้นโปรดโหอย่าไปเอายาแพ้แดงมาตาที่ขามันจะไปหายได้อย่างใดไอ้ดอกเหมือนกับหลวงตาที่เพิ่นให้โอวาทนั่นกะโซหากะเจแล้วบ่เนี่ยกะเจหายตีโบสถ์ไปซ้อมตีหนึ่งปัญหาเกิดตรงไหนก็แก่ตรงนั้นเนี่ยเป็นว่านะอย่าเดินหากุญแจตีมันหายตรงนั้นแล้วก็เหมือนใจคนนี้นะไปสอหารับตีนก่อมปะนี่อันนี้ก็จบลงไปเนื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นข้อคิดอันย้ำอย่างหนึ่งนะการที่ว่าไผที่มีร้านอาหารที่อันนั้นก็ดีนะลองพิจารณาว่าอาหารเฮาเป็นจะได้พองรสชาติลำก่ออีน่ะเนาะลำก่อจะได้พองอีน่ะก็ลองพิจารณาพอตุลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กสักน้อยก็เนื้อศรัทธาเนาะเพราะว่ากระจายเสียงไปหลายตีก่อนขอเชิญโลมทำบุญแต่วันนี้นี่เปิ้นถึงมากันอยู่แล้วเนาะวันนี้ถึงมากันอยู่แล้วแต่ว่านี่โยมพิสมัยเปิ้นฝากบอกว่าวันเสาร์นี่เนาะวันนี้ก็เนาะเปิ้นจะงดรายการเปิ้นก่อนนี่นะงดรายการธรรมะคลายเครียดก่อนบุกก็ค่อยว่ากันจ้ะวันติดเนาะค่อยว่ากันเนี่ยแล้วก็อันประกาศอันนี้คือพูดให้หน่อยนึงเกินไก่มาแล้วกำหนดการบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพนะปล่อยล่อเนอะพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูสุพัฒนกิจโกศลโสพลนะสุมานะสุพัฒนกิจโสพลท่านอาจารย์สุทัศน์นะกุลวัฒโนเปิ้นอายุได้อยู่59พรรษา39นะอดีตเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลตาศาลาเจ้าอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองป่าครั่งนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันการที่14ธันวาก็ไก่มาเนาะ14ธันวานี้เปิ้นก็จะได้ลากภาษาอาราธนาสรีระลางอะไรวิญญาณของครูบาเนาะขึ้นไปสู่ปราสาทเม่นใหม่นกหัสดีลิงเปิ้นจะต้านภาษาสีมุมตุยนะต่อจากนั้นก็วันที่14 15 16 17ไปก็เปิ้นก็มีทำบุญถึงวันภาคกลางวันนะก็มีครูบาอาจารย์วันใน16ตุนพอง20ตุนพองอีนะก็พากันไปเลี้ยวไปถึงวันเสาร์ที่18ธันวาเป็นวันพระราชทานเพลิงศพนะที่วัดหนองป่าข้างก็ไปกินไปตานปล่อยล่อไปปูจาผ่าปูจาโหลไม่เงินโหลไม่คำเนี่ยในวันที่18นั้นเป็นวันสุดท้ายเป็นวันพระราชทานเพลิงศพตอนเจ้าก็ทำบุญตักบาตร7:3013 นาฬิกาบ่ายโมงนั้นก็พระมหาเถระจำนวน40รูปเปิ้นก็จะสวดพระพุทธมนต์อาทิตตปริยายสูตรนะมรรคนายกก็จะโอกาสเว้นตาลกล่าวสุมาโคตานกล่าวคำถวายเครื่องไตรยธรรมกัปปิยพันธ์แต่ประสงค์15 นาฬิกาหรือบ่าย3 โมงก็ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนะอันนี้ก็แจ้งอื่นกับสาราญาติโยมแถบนั้นแถวนั้นหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาภายที่หูจักเคารพนับถือในต้นตัวของท่านพระครูสุพัฒนกิจโสพลก็ไปรวมทำบุญกันพระจะหับปิ้นเจ้าภาพโพงตาลเนาะพระจะไปหับปิ้นเจ้าภาพโพงตาลเปิ้นก็จะมีตาลตึงกลางวันตึงกลางคืนนะ
ก็โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์082 037 7949นะ082 037 7949เด้อไปแจ้งความจำนงจะหับสังก็ดีปิ้นจับหับสังขาดตานก็ดีหรือว่าจะไปออกโครงตานก็ดีก็เชิญกันได้เด้อทำงานหนึ่งเด้อทำงานหนึ่งก็วันที่เก่าเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเก่ามกรานี่ก็ขอเชิญลมทำบุญตอดผับป่าสามัคคีในรายการเนอะธรรมะคลายเครียดโดยคุณโยมพิสมัยสุริโยดรเปิ่นเป็นเจ้าของรายการธรรมะคลายเครียดพร้อมถึงทีมงานเนาะพร้อมดึงศรัทธาประชาชนทั่วไปเนื่อเปิดจะตอดในวันที่เก่ามกรา65ปุนะปีหาเนี่ยครับก็เดินหน้านี่แหละนะที่วัดไฟหินเด้อสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เด้อก็วันค่ำวันเนาะนะก็ไปกินไปทานกันก็เวลาสักประมาณ9 โมงก็พระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะตาลห้องส่งไม้ด้วยเอกนะตาลห้องส่งไม้ด้วยก็ไปรวมทำบุญกันแต่ถ้าอันนี้เปิ่นแป้งใจนะอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัตรเปิ่นนั้นวันนี้ก็ปิ้นแม่ขายแท้แม่เนาะวันคำเปิ่นถ่ายทอดเสียงให้ได้ฟังนะจะทำบุญออนไลน์ก็ได้เนอะแม่มได้ไปเปิ่นมีเบอร์หมายเลขทะเบียนธนาคารนะเฮาก็ไปอันบอกไปตามธนาคารเนี่ยซะดาเนี่ยเปิดก็จะแจ้งบอกคำกำเตียตุลุงเฮียไปนอนจ้ะ ได้ไปนอนตัวพี่หนุ่มพุ่นน่ะตัวอันกับเจเขาเนี่ยพระอาจารย์เน้นหลักเขาน่ะตุลุงมันสอบไปนอนก่อนนะแล้วทำงานหนึ่งเด้อศรัทธาญาติโยมดอกไม้บานบ้านตลอดปีโอกาสดีบ่มีบ่อยครั้งเด้อขอเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกหล่อองค์สมเด็จพระพุทธปฏิมากรพระพุทธเจ้านามว่าหลวงพ่อทันใจสมปรารถนาประสิทธิมงคลเด้อคือหรือว่าเปิ้นวงเรียกว่าพระเจ้าตันใจนะพระเจ้าตันใจขนาดหน้าตากว้าง99 นิ้วความสูงน่ะก็127 นิ้วนะแล้วก็รวมทำบุญตอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลสมทบทุนในการสร้างซุ้มประตูวัดเด้อตอดผ้าป่ากรุงเทพลำพูนเชียงใหม่สู่แม่อายณมณฑลพิธีวัดสันห่างวัดสันห่างนี่ก็อยู่ตำบลบ้านโหลงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะในวันเสาร์แล้วก็วันติดจะมี2 วันวันที่19กับวันที่20มีนาคมพุทธศักราช2565ปีหน้าเนี่ยนะพิธีบวงสรวงนะก็เวลา9 โมงพิธีมหาพุทธาภิเษกนะก็ตลอดวันตลอดคืนเด้อก็มีพระอาจารย์อำนาจอัคปัญโยตุปีจาน้อยพุทธพิธาจารย์เด้อฝากประกาศมาเด้อคืนสีขาวเฮาก็ไปเปิ้นก็ขอนิมนต์ตุลุงประกาศไปถึงวันก็ประกาศไปนะประกาศไปติ๊กๆก็ตำบลเดียวกับของแม่ฟองขนาดเนาะแม่ฟองห้องศิษย์โอ้ห้องน้ำเปิ้นงามเด้อเปิ้นมีแวนตั้งหน้าให้มีอ่างล้างหน้าให้แม่ฟองพอเด้อแป้งขึ้นได้ลุงจันหม้อแหละเปิ้นปิดแวนน่ะเปิ้นจะเปิดบริการนะแล้วว่าแล้วแล้วว่าแล้วปิ้นอยู่2 ห้องด้วยกันผู้ก็ปีนันพรมจะมาเวียนตาของแม่ฟองห้องศิษย์เปิ้นจะต้านไปหาปอปัดศิษย์ห้องศิษย์นะแล้วก็ปออุ้ยคำห้องศิษย์ปอปศิษย์ห้องศิษย์นายประเสริฐห้องศิษย์นี่เปิ้นจะเปิ้นเขียนติดมาแล้วในแม่ฟองเนี่ยแล้วทำงานนึงนะสถานน่ะทำงานหนึ่งก็วันที่31 ธันวาคมวันสุดท้ายจะเข้าดาวธรรมกันนะปลายปี64เข้าต่อปี65นะก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศนะณอุทยานธรรมพระสุนทรมุนี
จังหวัดลำปางพุ่นเด้ออันนี้ก็ท่านพระอาจารย์มหาสมชาติชาตปัญโยแล้วก็คืนสีขาวโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะไผอยู่ยานนั้นก็ไม่ลงเขาใครไปฟังไปสวดก็ไปเด้อเนาะไปสวดมนต์ด้วยกันไปโตลมหนาวกันอ่ะ ไปโตลมหนาวกันนะไปกินเป็ดตานไปรวมบุญรวมกุศลกันไม่ลงเนอะไปกินเป็ดตานกันนะเอาสารงานบุญตุลุงก็จบไปก็ขอตักตังลายให้หน่อยเนี่ยแม่โบคำขอบคุณตักมาตังลายแม่โบคำแม่จันยายจันเวงตาการเนี่ยตื่นเจ้าเนาะแม่จันโยมสุมาลีใจตาเวงป่าเป่าตุโจ นี่ตุโจตั้งใดมุนยายบุญนะแล้วก็แม่สีดานะเวงป่าเป่าเนอะแล้วก็โยมปี้ยุพินพี่น้อยหอมมาลาอันนี้เปิ้นอยู่แม่หยวกพุ่นเด้อตีนาศาลากลางโยมเทียมจันทร์เนี่ยกลับถวายสาธุเจ้าในโยมเทียมจันทร์นี่ว่าเพื่อมาห่างโคดาโคเนี่ยพี่ไอ้ใจโหเอาไอ้บรรจงกันท่าวงโดยนะสาธุนะครับผมนี่อันสั่งจ้องนั่นเนี่ยก็จองหน้างานบนเด้อตุลุงนี่มีพันธะเนี่ยบัดสั่งจ้องแทนไผเลยนะมันลำบากตุลุงมาขี้ลืมบ่หับผิดชอบเด้อไผจะมาจองนี่ก็ทำได้ก็จองหน้างานพุ่นนะมาถึงเลอะผลเลอะแล้วไปเดือดร้อนมันนะแม่สีพันธุ์ไวสาเจ้าตุลุงฟังอยู่เน้อเนาะแล้วก็มีแม่แดงอัมพรเต็นดอกไม้นะจอมตองประธานที่ปรึกษาสกาย8ชมรมสกาย87ด้วยเนาะตุลุมได้เช็ควอลรายวันนะได้เช็ควอลรายวันห้องส่งบุรพาก็ดีน้องตองพัฒนาก็ดีแล้วก็ปุ่นเนี่ยก็เนี่ยยังก็สินแล้วก็มีตุปินหนุ่มโดตุปินหนุ่มก็ยังเขียนมาเยอะกว่าอยู่ไก่กันนี่ดูอื่นหาการก็ได้ แม่ทองคำพรหมมินตะกี้ก็เลิงลงต้านก็เป็นสูงไปเห็นนะโตเป็นคติธรรมเด้อแต่ว่าแถมคุณแม่กันดาสีเนตรตัวเนอะยายแดงดอกตะล่อมอันนี้ก็อยู่ปากคอยไต่ยายไข่แก้วบ้านเส้งปูนอยู่บ้านเส้งตำบลบ้านแป่นพูนะแม่น้องตัวโยมแม่ชีจินพานีด้วยเนอะอู่ทองนะแล้วก็ลุบมันได้ยินอะไรหรอลุบมันนี่เป็นความเป็นตัวฝรั่งดูตัวลุงอ่านไว้แล้วนะแล้วก่อนเป๊ะฟังกันเนอะมันดูเข้าใจตัวลุงเนี่ย แม่พลอยมณีเนี่ยพี่น้องป่าหาแม่พลอยนี่เพิ่นเก่งนะโตกดโทรศัพท์เนี่ยบ่เขียนลายนิดเลยตัวลุงแม่คำแดงคลองมีเนี่ยแม่คำแดงจะม้าผูกเนาะแม่คำแดงเนาะไอ้ต้อยมาเอาด้วยกันว่าต้อยแม่ครูทองคำที่วงคำอันแม่คำแดงคลองมีนี่เพิ่นอยู่แม่ซุนน้อยฝางบ่น่ะแม่ครูทองคำที่วงคำนี่ก็อยู่เสาหินสีโบบานอันนี้ก็สนับสนุนโทรมาให้กำลังใจตลอด เพื่อว่าจะมานะวันผูกนะวันตาลผูกนี่นะนิมนต์ตุลุงส่งมาด้วยเดี๋ยวตัวปีเอกพลก็ได้ มาด้วยกันอาจารย์นิพนธ์คนโคราชเนาะวัดพระธาตุดอยสะเก็ดไวสานะครับไวสาแล้วก็มีคุณโยมประยงสาธุฟังอยู่ประยงฟังอยู่คุณโยมนวลนิชาวชาติตัวเนาะแล้วก็อาจารย์สมัครอาจารย์สมัครไปเขียนลายมาทำไมนะทำไมไม่บอกกัน อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นมาถ่ายทอดเสียงเนี่ยนะถ่ายทอดเสียงอย่างสดาเนี่ยอันนี้เขาอยู่เมืองเลยนั่นนะด่านซ้ายแห่งเมืองด่านซ้ายนะท่านอาจารย์สมัครทีมงานของธรรมะคลายเครียดนะขอบคุณที่เปิ้นตักมาต่างหลายป้าทิมตัวเนี่ยป้าทิมนี่ฟังอยู่เจ้านะขอบคุณตอนนี้เวลาก็3:44ตุลุงจะลองเช็คคืนพอไผจะโทรมาก็โทรมาที่เบอร์0899556506นี่
ก็เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเปิ้นจะมาต่อรายการตุลุงมีเวลา1 ชั่วโมงแต่ถ้าพูดกับวันคำนะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะกับอาจารย์มหาเปิ้นก็จะได้มาต่อนะเอาละสายแหลกมาละตั้งได้จ้าเจริญปอนเจริญปอนเจ้าปะน้อยนะเจ้าวันพุธนี้แล้วจักได้ลากันหรือแถม2 วันลากัน10 บาทผู้ละมีหลายมากมายหลายด่านการไทยการมันพี่น้องมีผู้ละคิดเป็นห่วงของกล้องตามในแห่งของไทยมันวันพุธนี้เล่าเอาขอลากันวัดไทยวัดมันลากันเด้อเจ้าขอลาศรัทธาพี่น้องเฒ่าใจพึงว่าเฮากันนั่นลาจึงของฉันลายอันวันจันทร์ลาจีนนอันเมืองคุยกันดูแลจีดี2 เมืองได้รุ่งเรืองต่อไปในเจ้าตัวตุลุงยองโวยพรหนุ่มเจ้าถึงเฒ่าร้อยเจ้าภูเขาภูคุณมาทำบุญแล้วได้บุญกุศลโชคลาภบันดลล้ำหลุมอยู่มีความสุขเหมือนกันสู่หูกุศลกำสู่หลอดโพมิเจ้าหลอดโพมิเจ้าเจ้ากำยองวันละกำนะเจ้ากำยองกำลังคึกใจพอนะเจ้าภาษาไทยแปลว่าให้คิดดูนะเจ้ากำกำมาฟืมนะเจ้าภาษาไทยแปลว่าฟางข้าวเจ้าอ้าวขอบคุณแม่น้อยกาดนัดบ้านดอนโลงเจริญปอนกราบไหว้สาครับตุลุงดีฮะดีกาหนาวกว่าตุลุงดีกามันยามปากพอหน่อยมันบ่หนาวเนาะหรอสักว่าข่าวว่าแต่คุณจะอุ่นขึ้นนะอากาศวันนี้กับวันนี้เอากันน่ะ18 องศานี่จ้ะฮะแต่มือฟังแท้หนาวบ่กล้าพอหนาวแล้วดีดูตุลุงเขาก่อนวันแรกนี่หนาวแต่เด็กอ่ะวันแรกวันที่2อย่างนั้นน่ะฟังตุลุงเนี่ยเด้อชัดเจนเนาะตุลุงออกว่า 3:40 ล่ะโอ้อย่างอันนี้ก็ออกตามเวลาน่ะเด้อ3 โมง3 นาทีผมเปิดบ่ออกหายแซ่บบางคนมา3:40กันว่ะได้ยินก็ดีแล้วเนาะผมกลับไปศาลตุลุงเด้อโอ้3:40กันอี3 โมงขอบคุณพ่อหน่อยบุญปันเด้อน้องเบลไว้สาครับตุลุงชัยวัฒน์และข้าเสโนครับฟังแต่เช้าแล้วเด้อตื่นได้ตี 2 ครึ่งแล้วครับโอ้ลูกเจ้าเนาะครับกินน้ำอุ่นเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปกาดละตุลุงดีตุลุงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไปกับปลอดภัยเด้อขอบคุณเนาะสาธุน้องเบลนะอ้าวสายต่อไปเจริญปอนเจ้าตุลุงแม่พินเนาะแม่พินป่าแดดฟังแต่เช้าแล้วเจ้าดีแล้วป่าแดดในเมืองหนาวก็เจ้าวันนี้ยังค่อยอันปล่อยพอนะมันลุมหิวนะกะชัดเจนเนาะยินดีเนาะแม่พินป่าแดดเจ้าสาธุก็กรรมทำมาเหมือนกันนะเจ้าน่ะได้วาสกรรมเจริญปอนครับปางมั่วโหลปางมั่วกะอาจารย์นิพนธ์กะโหลมันหายไปนี่เสียงเหมือนคนเสียงเหมือนหลวงตากฤษอ่ะแล้วมัน740ก็นึกว่าอาจารย์นิพนธ์เข้ามาใหม่เด้อฮัลโหลเดี๋ยวเข้ามาใหม่เจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าตุลุงฟังอยู่นะเจ้าแม่เป่าเจ้าเวียงเป่าเนาะแม่หยังเจ้าฟังทุกวันวันก็ฟังอยู่เจ้านั่นนะเจ้าดีกะเจ้ามีสาระดีเนาะกลางวันถึงกลางคืนกลางคืนก็มีขึ้นแล้วก็ธรรมะ4 ภาคธรรมะเป็นทีมมีสาระดีแต่คืนในเจ้า
ดีก็ดีก็วิ่งป่าเป้าขอบคุณแม่หลายๆเนอะ ธนีนะเจ้า โอ้แม่ชีการธนีขอบคุณหลายๆเนอะ เจ้าสาธุสาธุนะเจ้า สาธุ กำลังใจอยู่เจ้า วันนั้นเปิ้นก็มาดูแม่ชีการธนีแต่ก่อนเปิ้นก็เป็นคนบ้านเนี่ยก็เปิ้นก็ไปศึกษาธรรมะแล้วก็เลยเป็นแม่ชีไปเนาะไปบวชเป็นแม่ชีเจริญพรเจริญพร จ้าวันสาเจ้าตุลุง อันนี้นั่นแม่บุญนะ เจ้า แม่บุญกัดกล่อมทีมงาน หลอดเนื้อบ้านคาหมอ นั่นก็เฮาไปไหนก็ฟัง น่ะเจ้า ฟังการประชาสัมพันธ์พองไอ้กะฟังนำฟังธรรมวันนี้ก็ฟังธรรมวันนี้ครูบาศรีหมื่นจะเตดเนอะ10 โมงถึง 11 โมงครูบาศรีหมื่นท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโร เจ้าฟังอยู่ ภาคตอนบ่ายก็ท่านพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์วัดทรายมูลนะนักเทศรุ่นอาวุโสเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่บุญเนอะ เจ้า สาธุแม่บุญกัดกล่อมเจริญปอน ไม่ใช่เจ้าตุงนั่นคุณยอง แม่อุ้ยอินกะ เจ้า โอ้ให้หน้าให้ตาไปหมื่นเนี่ยอุ้ยอินไปไหนมา แม่ไปอยู่ตลาดในเวงมาแต่ว่านี่ อยู่ในเวรก็ได้ยินเนาะ มาแต่ยินมันไม่วิทยุก็โดย โอ้อันนั้นหมอ ก็จึงห้าธรรมะกูคืนกูเจ้าวันนี้โอกาสดีมาบ้านแต่ว่าฟังชัดเจนดีเนาะอุ้ยอินเนาะขอบคุณยินดีอุ้ยอินเสมอแม่สาบเสมอมาแล้วยินดีนะอุ้ยอินเด้อไว้สาครับสายบุญมาแล้วหลวงพ่อมานิดหลวงพี่ก็หลวงพี่ หลวงพี่ก็ได้ หลวงพี่ไหว้สาครับ วันนี้เสียงตอนเจ้าผมโทรมากำเสียงตุลุงคล้ายๆยังจะเหนื่อยไปหน่อยเนาะมันอูแห้งบ่ได้อินดูเกรงใจกว่าครูบาอาจารย์ให้มุดไปหน่อยบ่มดแห้งบ่มดสู้ตลอดแต่ว่าเกรงใจครูบาอาจารย์คนรับกันหมดเป็นวัดหน่อยๆจะมาตุลุงไปเนาะน่ะเป็นวัดหยังสักอย่างแล้ววัดอ่านหยังสักอย่างแล้วบ่วัดบ่เมยหยังสักอย่างอ่ะใจมันสู้เขาหน้าตอนตุลุงเนาะตุลุงจะอู้ไปถึงตี 5กับตี 4นี่เดี๋ยวอาจารย์มาหาก็มาเปลี่ยนแล้วกะโอ้อาจารย์มาเปลี่ยนอาจารย์มาเนาะถึงจะมาเปลี่ยนตุลุงอู้ของผมก็จะอู้ไปหาทั้งท่านพระครูอภิวัตรโดยตุลุงยองตอนได้มาสมชาติเนอร์ถ้าทุกโตนตุลุงแดงตุลุงเล็กเขาที่มูจักก็ได้ยินชื่ออยู่ก็วันนี้จะขึ้นไปหาถึงสถานญาติโยมเนาะ9 โมงจะออกจากวัดนี้ไปนะครับตุลุงโอ้ดีเลยกะตุลุงเล็กถามหาเนอะตุลุงเล็กถามหาตุลุงเล็กนำยามาขณะจะไปเอาไม้ซ่อนผมเด้อก็มาปรากฏกายมาอู่มาจากะวันนี้จะเอาของดีไปฝากแล้วจะบูชาของดีบรรจุพระธาตุและส่วนตัวลุงผมจะเอายาอมกระชายขาวแก้เจ็บคอแก้ไอดีกะทำมหาสมชาติของดีอาหารดีฮะลุงอาหารดีด้วยว่าเดี๋ยวฟังสวนกันก็ได้ครับฟังกันกันเสียงหายแซ่บเร็วไปสาธุบุญปะกันเนาะได้สมมุติไปหากันปะกันเนาะกินหวานตันกว้างเนาะจะดีได้บุญด้วยกันเนาะตั้งแต่คนหินคนทรายรอบแรกแล้วนะสาธุหลวงพ่อมานิษฐาวโลสำนักสงฆ์หอมบุญเนอะหอมบุญนี่ก็เป็นว่าตุลุงเล็กนี่ไปอยู่หันมาเก่าอ่ะกำลังถามกันว่าเนี่ยยายพรเจ้ามาสิการเจ้ายายพรฟังเจ้าแล้วเนาะเจ้าชัดเจนดีกว่าผูกปะกันเด้อผูกมันนี่จัดอย่างนั้นเพิ่นจะมาบูดดอกหลวงพ่อมานิดเพิ่นจะป้าศรัทธามาเพิ่นจะมากินมาตามก็จะมาวันนี้กะยายพรมาวันนี้เนาะไม่น้อยว่าจะมาวันที่11เนี่ยนะก็วันนี้กับวันเสาร์วันนี้กะจะได้หันนั่นยายพรล่ะเป็นตัวจะฮือไว้นะมาปรากฏกายจะฮือห้องเพลงเลยนะคุณหมอคะเปิ้นตัวได้ก็ไข่หันนะหันยายพรเนี่ยเป็นตัวจะฮือไว้นะ
แป้ง เจ้า แป้งเฮิรนยำแล้วเดินเปลี่ยนเมสันซีดอ่ะ เจ้าทายอยู่ไปที่เช็ค ย่างทาสีอยู่อีก อยู่แล้วเช็คลูก บึดปะกันเด้อบึดปะกันเด้อยินดีเด้อยายพรเด้อ จ้าเจ้า เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเจริญปอน ข้าเจ้า เจริญปอนเหลือน้ำหานาทีน่ะท่านมหายังมาเอาท่านมหาวาเด้อท่านมหามาก็จะหยอบอย่าง เจ้า เจริญปอนติดแล้วเจ้าแม่อยู่ไหน สาธุเจ้า ได้ยินแล้วแม่อยู่ไหน อยู่บ้านดอย โดยหน่อยอ่ะ เจ้า แม่ครูกะโอ้ เจ้าวันนี้ฝากว่าผงอันที่อ่อยเขาปุ้นปล่อยบรรจุพระธาตุปุ้น อ๋อ ปุ้นจะป ดี ล่อยเจ้า ดี ปุ้ กะ นป ดี ล่อย กะ เม็ดปลาแร่เขาปุ้นก็ปล่อย อ๋อ ปุ้นปล่อยกันวันนี้เฮาประทานเจ้ากรรมเฮ้ย เนาะ มันเป็นหยังทำบุญออนไลน์มาแล้วดีแล้วเนาะ เจ้าบ่ได้ไปก็ฝากไปเนาะฝากบุญเจ้า ขอบคุณ สาธุเจ้า เจ้าสาธุแม่ครูฟองจันทร์เขียวหนอเมืองเปิ้นทำบุญออนไลน์ฝากมาแล้วขอบคุณแม่ครูเด้อศรัทธาที่ตุลุงอยู่หั่นน่ะเปิ้นสูงข้าวกินน่ะลุงฮู้จักพุ่นน่ะ แม่หนอเขาน่ะเนาะเจริญปอนตัวน้อยจะมาดึงกันรถ จ้าลุง ตั้งได้จ้ะฮัลโหล โทรมาจากบอกขอ5ตำบลนครคีรีเจ้า แม่ไข่แก้ว วงคำเนาะ เรียกว่าจำมาได้ เปิ้นอู่ลาวนี่ตุลุงไปหู กูเจอเปิ้นอู่ยองมานี่เปิ้นอู่ลาวก็เลยเซ็งก็เลยเพี้ยนไปเลยจำบ่ได้อ่ะ เรียนนะลุง ฟังดีอ่ะชัดเจนเนาะ ไปฟังกันได้โมนนี่ได้วินนี่ขันไปโหไปหาแล้ว พอในเฟซน่ะกะเปิ้น บ้านกันแล้วนะ เปิ้นดึงถ่ายทอถึงหันเนาะนะอัน มันกลางวันก็ฟังอยู่ตอนแรกนี่ก็เปิดสูตรเนาะ ดีกะอันคืนก็เปิ้นก็ออกกลางวันก็5 โมงครึ่ง5 โมง เวลาโอกาสมีวาสนา ไปว่าอันไปในห้อมบุญได้ ก็ดีละจะทำบุญเผอแล้วก็จะบรรจุพระธาตุเด้อบรรจุวัตถุมงคลเป็นหยังพอในภาพเด้อเพิ่นจะมีวันคำมันจะมีเฟซบุ๊กจะมีไงมันจะได้ลินได้ลินยังครับเพิ่น ก็พอในวิทยุนั่นก็หันน่ะเดี๋ยวในวิทยุมือถือฟังเสียงก็ดีอ่ะเนาะจ้าฟังเสียงใจไปกันมาจอดในห้องบุญมาแล้วเนาะดีกะยินดีเด้อแม่นเด้อเจ้าบุญอยู่ได้เจ้าวันนี้ฟังอันเนี่ยบ่ลงอ่ะแดนดินถิ่นล้านนาเนาะ103ชัดเจนดีควายหน้ามันจะมีมันก็จราจรโดต่างอากาศมันก็อันสุนกันบ่สาธุแม่น่ะแม่ไข่แก้วเด้อวงคำบ้านโบกก็หาตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางเอาด้านซ้ายสุดท้ายเจริญปอนท่านมหาเพิ่นมาแล้วอันนี้เสียงดังฟังชัดแม่สายแม่สีทอนกันนี่ฮะแม่น่ะแฟนน้อยหน้าหนาวพอแล้วเนาะหนาวนี่ปอดตะฮือแล้วเฮาปอดตะฮือแล้วเช้าแล้วเนาะตื่นเช้าแท้ตื่นมาแต่มื้อ2 โมงมันนางงุ่มเนี่ยอันพออันนี้เดี๋ยวน่ะมาอู่มาจ้าน่ะเกมกับอู่ตุลุงต้องเกมกับอู่ไว้นะอ่านในไลน์นะแม่น่ะชัดเจนดีเนาะสนต้องงอ่ะท่านสมชายก็เปลี่ยนท่านพระครูก็เปลี่ยนเสียงอ่ะตุลุงก็ว่าตุลุงปกติน่ะเป็นว่ามันอย่างเสียงมันเปลี่ยนหลวงพ่อมันนี่สาธุหลวงพ่อมันนี่ว่าเสียงตุลุงนี่สิยังจะเป็นวัดไหนดอก น้ำสายนึงท่านมหายังมาได้เตียวมากรอบๆด้วยว่าแม่นไหนเจริญปอนเป็นว่าเจกันน่ะโอ้ไพศาลครับอาจารย์นิพนธ์คนโคราช วัดพระธาตุดอยสะเก็ดวันนี้มาไหมพวกเนี้ยดีครับ3 บทร่างกายนี้มีหนังหุ้มบางทั่วโดยรอบตัวมีช่องเป็นปล่องใหญ่
สิ่งโสโครกมากมายจากภายใน ซึ่งหลั่งไหลซึมออกนอกกายกายนี้เป็นแผลใหญ่จำไว้เถิดเป็นที่เกิดทุกข์ยากลำบากหลาย แต่คนเขาเฝ้าชมหลงงมงาย ว่าเฉิดฉายโสภาเที่ยงถาวรอะยังโขกายโยโอ้กายนี้ เป็นสิ่งที่เกิดอยู่ของหมู่หนอน มีสารพัดคอยตัดรอน ให้เดือดร้อนประจำทุกกายีกายนี้ไม่นานนักก็จะแปรถึงความแก่ข้ามค่าสิ้นราศีจากสิ้นลมล้มตายวายชีวีกลายเป็นผีเน่าพังเหม็นจังเลยครับผม อ๋อ มันตายครับ ครับขอบคุณครับ อาจารย์ อาจารย์นิพนธ์คนโคราชเนอะสาธุสาธุวันนี้จะมีดนตรีโดยชมรมหน่อยนานเพื่อจะมาแสดงดนตรีตัวเนอะสีสะล้อซ้อซึ่งนี่กะปุ่นเมืองเจริญปอน ไปซาตัวลุงหนาวเหรอ โอ้วันนี้ยังแฟนเบาบันเนอะแม่สีเนอะ โอ้ เออ ตัวลุงมันสูงเหรอจะขึ้นได้วะฮะ โอ้ตสบายกับแม่สีขึ้นนั้นตังเนื้อนั่นเนอะตังวันตกนั่นเนอะขึ้นมาตังกันหันด่านแรกก็จอดหันเลยมันจะเลิดไปมันจะสูง แต่ถ้าเขาขึ้นตั้ง มันจะขึ้นได้ ก็เท่าขืนตั้งพี่นะมันตั้งมันจันไปหน่อย มันได้ดอกจับห้าวขึ้นไปสาวห้าวขึ้นไป ถ้าขึ้นตะวันตกนี่มันจะเจริญอีก มันเจริญไปไหมตอนนั้นดี มาอยู่ย่าวันเนี้ย มันฮูกกะ มาผูกแต่ผูกวันสุดท้ายผูกวันตาลผูกคนร้ายด้วย เจ้า ยินดีเนอะฮะ มันผูกปากกันเนาะตัวลุ ผู ง ก เนาะ ปากกันผูกปากกันเจ้า เจ้าไปซาเจ้ากำลังใจเนาะ ขอบคุณเนอะสาธุสาธุแม่บุญศรีสร้างเล็งเนอะอันนี้นะนักบุญแห่งตุ่นผึ่งเวงน้องหล่อง เวงน้องหล่องก็จะหับซ้ายไปเลยเนาะอาจารย์มหายังมาตัวนี้เนาะเจริญปอน เฮ้ยข้าเจ้าทนาน โอ้แม่จันสีแจงโฮลินเนาะ เจ้า แม่จันสีสุขาแจงโฮลินฟางเนี่ยฟัง เสียงฟังเสียงท่านดูเหมือนก็จะเป็นวัดอะ เนี่ยตัวลุงก็ว่าปกติดีนะเป็นว่าเสียงมันออกปุ่นมันเป็นวัดเหมือนหลวงปู่มันนิดวัดเด็กอะแต่ตัวลุงก็ปกติดีนะมันเป็นวัดเป็นอ้านอยู่ดูกินน้ำห้อนเข้าไปแก้วแล้วเนี่ยเจียมาเหือ ดื่มน้ำฮ้อนมาเถอะ เสียงเหมือนก็จะเป็นวัด เป็นยังมันปรับปรุงอุณหภูมิอยู่เนาะ เจ้า ก็เดียวเพราะว่าตัวลุงยามกำก่อนนะอูแห้งมันจะได้ก้อยออมเซงเขานะกูเพิ่นตื่นนะมันขี้เกียจใจเพิ่นนะตัวลุงอ่ะ เจ้า เออ ก็เป็นหนวกหูเนาะ กูเพิ่นสะดุ้งตื่นเนี่ยกะเจ้าไปคือกลางบนเจ้าน่ะพระจีห้องว่าก็ ม่วนดมฟังจนถึง10:00เนี่ย ดีละเนาะวันนี้ก็ฟังวันคำนะแม่ ไว้ เนาะ ข้าเจ้า สาธุวันนั้นก็หันกันแล้วเหรอนะแม่บัวพัดเขาเอาพี่น้องมึงวันนั้นก็หันกันแล้วเนาะขอบคุณแม่เนอะ ครบทุกท่านนะเนาะ ครบมั้งอ่ะเราเพิ่มมาทั้งอยู่จะได้ติ๊กแต่วันถูกกันนะเนาะ พวกก็สวีละนะพวกก็ไปแล้วปิกละที่นี่ก็เหลือว่างเปล่าอากาศพุ่มขึ้นไปลงมาบ่ล่อโอ้เจริญปอนโยม ครับประสิทธิ์แห่งดง ปอสิทางดุ้งมาแล้ว ที่สองเมืองแนวอ่ะ อันผ่อนไปแล้วป่ะผ่อนไป ฮะ เพราะหนาวละใช่แต่มาสักมอง18 กิโลอัน18 องศานี่ก็ฮะแต่ประมาณนั้นวันนั้นนั่ง15ก็ได้นะแนวละ ก็อันพอดีอยู่นะตัวลุงมีเสื้ออุ่นเนี่ยพวกตัวย้ำมันหนาวนะซอห้ามป้าอ่ะก็แล้วได้มขึ้นไว้อยู่ปื้นหมอนเสื้ออุ่นเนี่ยอันนั้นเสื้ออุ่นเนี่ย ถ้ามันรับได้นอนน่ะจะลงเนาะ มันก็โมนเดียตัวลุงนี่นอนหิมุนตั้งว่ารถนี่ปุ๊บโอ้ยรถ10 ล้อมันถึงหามันเต็กแกปามน่ะเสียงรถนี่มากล่อมรับนี่แหละมาดนตรีกล่อมรับเนี่ย ครับ ยินดีประสิทธิ์เนอะ ครับผ โอ้ ม บุญรักษา
ตังเวงป่าเป่านี่มาสักลายแฮเนาะเอาน้ำสายเหรอเจริญปอน เจริญพรเจ้า สวัสดีแม่อยู่ไหน อยู่กลางหูมันไปแต่งให้เจ้า โอ้อยู่กลางหงบ้านแม่บุพัดกันน่ะเนาะ เจ้า อยู่กลางหงแม่จื้อหยังน่ะแม่ ที่ไม่จันทร์สมเจ้า แม่จันสมโอ้กลางหงก็ไก่บ้านคู่โอนฮะกะเนาะ เจ้า แม่ฟังตือวันน่ะมาปิ้นตัวแหลกกันเนี่ยตุลุงกันแล้วได้ครับปิ้นตัวแหลกเนอะเนาะ เจ้าไว้จ้าเจ้า เจ้าฟังติ๊กๆเนอะวันนี้ก็ฟังวันคำเนอะวันนี้ก็ฟังวันคำ เจริญปอน วันษาเจ้า ลงโอนมาแล้วเนาะ เจ้า บุญบ่ถึงสักกรรมแข่งขาร่างกายบ่ตึกไอ้ตีนดอยอันนี้ เจ้าพอดีไว้เต็กคือแล้วของมาทักรู้ได้ตัวใหญ่อ่ะ เจ้า ถ้าไม่ลงโอนถ้าไม่ลงโอนมาตั้งที่น่ะตู้ตั้งวันตกนี่หาขึ้นได้อยู่กะ เจ้าได้ขึ้นได้อยู่มาขึ้นแถวให้มัน โอ้ แล้วนั่นก็หันนี้ที่นี่มันต่างนะอันตั้งวันออกคือมันต่างก็ยับเตียวมาก็ไม่ใช่ไกลด้วยเตียวมาตั้งวันตกนี่นะเตียวดูหันมาอ่ะ คำแปงมากับบ่ขึ้นไม่ใช่ปลาตัวแม่คำแปงหรอก อ๋อโอ้แม่คำแปลงก็มากะ เจ้าคำแปงเนาะสองคำแปงไปทุกวัน แล้วแม่เจเข้ามากะเจสมบูรณ์อิสกุลบง คนก็บอกไปตาก็บอกไป อ๋อไปสามคนได้ละ ปีหยังก็บุญถึงตีนด้อยแล้วเนาะตุลุงก็ได้กินเบงแล้วเนาะสลีหม่อมจีนอ่ะขอมาเหอะ แต่เขาได้กินแม่งแล้วเนาะ เออ เมื่อกี้ผมได้กินแล้วตู้ลุงลอยลงมาหาหรอก พักขี่โค้งนะแต่กะ จ้าเขาเพิ่งตู้ลุงลอยแล้วก็ได้กินแล้ว ก็ลุงกันไปแล้วนี่ปุตตุก็เดียวตุปีอ้อยไปหน้ากลางได้ให้ขึ้นมาเนี่ยพิดว่าลืมพักขี่โค้ง เอามาตำมาตีที่หมอนน้ำยาเนาะขอบคุณหลวงโอนเด้อขอบคุณเด้อบุญรักษาเนี่ยฟังไปเด้อตลอดรายการเนาะฟังไปตลอดรายการอาจารย์มาหายิ้มมาฮะรับลูกเด้อจ้ะเจริญปอน ลุงเจ้า โยมพรเนาะป่าเสาอุโมงค์ละปูนมาแล้ว ลุงเจ้าแต่ว่าโยมโอนสตางค์ไปแล้วนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าก องทุนน่ะยะดีละดีกะ แล้วก็ส่งสลิปไปทาง พระครูอภิวัตรถูกต้องเลยถูกต้องเอาขี้ตุ่นว่าเอาขี้ตุ่นเอาดอกไม้ขี้ตุ่น 2 ตุ่นเจ้า โอ้บ่เดี๋ยวนี้ ขาวเจ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นปรึกษาหารือกันว่าเอา3ตุ่นร้อยว่ะ จะได้เผอกะ ตามใจเพื่อนเจ้าแต่ สีขาวเนาะสีแดงก็มี เจ้า ขอบคุณโยมพรหลายๆเด้อ เจ้ากำลังใจ สา เจ้าลงเลย ธุ ทีมงานที่นะเจ้าวันภาษาเจ้า โยมพรนี่เปิ้นอยู่ปุ้นอยู่ละปูนบ้านอุโมงค์นะอุโมงค์ปุ่นทางอันอุโมงค์บ้านป่าเสาเจริญปอน เจ้าภาษาเจ้าท่านตุลุง โยมอยู่ไหนอยู่ทางใด เขาแม่คำแดงคงมี แม่คำแดงคลองมีแม่ซุนน้อยฝางมาละบุกจะมากี่โมงจะมาบุกเนาะ เจ้าจะไปมันพูกเจ้าขึ้นดอยได้ว่ะ ได้อยู่ได้กะมาดังวันตกเพิ่นเด้อหนทางมันเจริญไปนะมามันตูแหลกเลยเนาะเลยไปมาหน่อยเดี๋ยวก็จอดหันเลยนะหนทางมันกว้าง4เลนก็ลูกนะหนทางมันกว้างแล้วเพิ่นเอารถจอดหอมขนุนน่ะดอกกว้างแหละจ้าคนเปลี่ยนเป็นนักของน้องตอนเจ้าเนาะ ตอนเจ้านี่ก็คุณหลายเหมือนกันเด้อตอนบ่ายนี่เบาบางไปวันนี้ก็เหมือนกันเด้อพระจะมาคุณบ่หลายก็มาตอนบ่ายพ่องเด้อขอนมาตอนบ่ายพ่องก็ตอนบ่ายวางเปล่า ตอนประเทศทำนี่หน่อยเด้อจะออก6 โมงมา โอ้ดีกะเนาะมาเด้อบุกกะปะกันจะเอาของไปใส่ยันเอามาเด้อได้ท่าเลย ดีละมีของดีเนี่ยเอามาบรรจุได้เน้อมาได้ไอ้ต่อยนะครับมูกระสีเพิ่นเดี๋ยวมาฝากแม่นะซอง
อ๋อไอ้ต้อยมาฝากเนาะไปเป็นหยังก่อเตือนหน้าเตือนไอ้ต้อย ทำบุญเดี๋ยวนะเขามาฝากแม่นี่ไปนะ ดีละ เอาไป ดีละ ชมเฮานะ เออ แล้วไม่เกี่ยงเลยไม่เกี่ยงข้อมูลบ้านน่าสุดน้อยเนี่ยคือเท่าเนี่ยเปิ้นไปได้เปิ้นมาสบายเปิ้นเอาซองมาฝากแม่ไปหอมถูกเนี่ย ดีแล้วเนาะพุกไว้ปะกันเด้อแม่เด้อสาธุเนาะ เจ้าไว้ตาเจ้า เจริญปอนวันพุกนี้ตุปีจะน้อยก็จะป้าสะท่ามาดูสันห่างเนาะแม่ฟองเขาก็จะมาแม่ฟองโฮงสิทธิ์เขานี่บ้านป่าแดดเนาะเจริญปอนอาจารย์มหานี่มาอ่ะกะ เจ้าไว้ซาเจ้าตุลุงคุณไหมคุณก็เคยโทรมันบอกเบอร์โทรของ แต่ลืม คุณไหมเจ้าคนเต็มปากกาไว้เลยคือตุลุงว่าจ้าเนอะ จ้า เจ้าไว้ แต่กับมันขี้ลืมนี่0899556506โทรเข้ามาเด้อเอาทำก้ามหนึ่งเลขที่ออกเบอร์0899556506อ้าวปอบุญตันเจริญปอน ขอไว้สาลุง ปิ่นว่าปอบุญมีไปใน900สายมันสอนกันปอบุญมีสาธุฟังชัดเจนดีเนาะ ครับตอนนั้นเกณฑ์ก็แปดหรอท่าน ดีละขอบคุณหลายๆเด้อ ข้างหลังเนาะอากาศอุ่นแล้ว พูดแล้วนะท่านเนาะ พุกก็แล้วพุกก็เก็บทุกอันเนี่ยกะม่วนเสือม่วนสาปิกะเนาะ ขอน้ำมนต์นะบุญ สาธุเจริญปอน ไว้สาธุลุง ปอบุญตันเข้ามาพอดี หนาวก็อยู่บนนอนบ่ บ่หนาวหอมบ่หนาวพอดีเนี่ยมันอยู่ในเต็นท์นี่มันลุ่มได้ผิวเนาะอยู่ใน บ้าน ใน ก็ เต็นท์ ฟั น่ะ งเพิ่นลุงเพิ่นจะได้ไปก็ไปที่ไหน ฟังอยู่บ้านหากันเด้อ มีไปแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วก็ฝากกันยังไปจะกันเนาะ ฝากมาแล้วอาจารย์เพิ่นเอามาหือแล้วเหรออาจารย์ท่านพระครูวรธรรมอำนาจ เอาของเอาอย่างมีอย่างก็ฝากไปเป็น ดีละ เป็นอย่างเนาะ แม่น หลายอย่าง แต่ว่านี่ก็ ฟัง ครู อยู่ บา ตลอดนะท่าน ครูบาในวังก็มา พระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์วัดวังสิงค่ำก็มาว่านะว่าก็ท่านพระครูโชติสุวรรณสอนวัดศาลาก็มาโอ้เพิ่นเอารถบัสมากันเด้อโอ้มากันหลายสถาเพิ่นมาเป็น20ปลายบ่ขอบคุณเด้อ แต่ฟังอยู่ ขอบคุณป้าบุญตันเด้อ ไว้สาท่านเด้อ สาธุสายมันเจ้าเข้ามาใหม่ 0899556506อำสัก2สายได้ย่างแล้วเนาะเจริญปอนตุพี่หลุมเกมเพลงไว้เด้อเกมเพลงไว้เจริญปอน เจ้าไม่สาเจ้าค่ะ แม่อยู่ไหน อยู่บุคอนเจ้า อยู่บุคอนโยมสุมาลีกะ เจ้า โยมสุมาลีใจตาบ้านบุคอนคือบ้านปอสมควรฮะ วันที่มีคนยังที่เอาวัตถุนี่ไปใส่อยู่กับเจ้า มีกับพุกอ่ะเอามาตอมกันพุกอ่ะพุกอ่ะเอามาเด้อมีหยังก็เอามาพุกในปุ้นกันดูเตียง9นาทีกันดูเพิ่นจะมาบรรจุกันน่ะเอามาเลยเด้อเฮามาก่อนเตียงอ่ะเพราะว่าพุกดีเปิ้นจะทักษิณาวันพุกนี้ก็เป็นวันครบรอบ2ปีในการละสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงปู่ทองสิริมังคโลเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เนาะเพิ่นจะมาทำบุญทักษิณาถวายหลวงปู่โดยตาลเจดีย์ของหลวงปู่โดยบรรจุพระธาตุนะโดยคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแม่จันฟองกิ่วแก้วเขาเนาะลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นยินดีนะแม่เนอเจ้าสาธุแม่สุมาลีใจตาอันนี้เปิ้นตาลผห่มเด้อผห่มโน้มนะ
เจริญปอน ภาษาเจ้าตุลุง แม่อยู่ไหน ตุลุงยองแม่อยู่อันสันน้ำเองอ่ะเจ้า แม่จันดีอ่ะ แม่จันดีเจ้า แม่จันดีหายหน้าหายตาวันนี้จะมานี่ อันจะไปวันพุธเจ้า ผูกปะกันกะ จะไป ผูก วัน ปะ พุธ กัน มารถตู้ไปอย่าง โพดโพใจถึงมาก็เสนอแนะนำตัวด้วยเนอะแม่จันดีมาแล้วเนอะ จะหอบการเทศจะหอบเพิ่นไปจะไปวันนี้อันป้าสี่จะวันที่จะ กะได้กะ ที่ไปด้วยกันน่ะ ภาษีนะที่ปะกันปั๊มน้ำมันนะ เจ้าวันพุธจะเอาต้นดอก3ต้นเนอะ ก็ไปปีนหยังมาเอากะไปปีนหยังเดี๋ยวนี้เพิ่นลดราคาแล้ว3 ตุน100 หนาวก็เจ้า พอหนาวผ่อนไปเด้อแม่จันดีเนอะผ่อนไป วันทั้งวัน ดีแล้วกะ วันนี้จะไปเผาทุกเจ้าวัด เฮ้ยบุตรสะดุงยะไปเผาตัวเจ้าไหนน่ะไม่ใช่ตัวลุงนะ วัดที่พระวันน่ะ ที่พะวันนี่ดีกะ มาพูดแต่เจ้าก็ตายปีแล้วล่ะ ปล่อยหล่อรู้เด็ดแต่ ไปวันนี้จะเขาละ พี่น้องตั้งโบกก้างก็จะมาโบกก้างสังกำแพงพี่น้องยองเข้ามาเนอะโบกก้างศิลป์ ขอพูดแม่จันดีเนอะ ฟังถึงวันเนอะ สาธุวันนี้ก็ฟังวันคำเนอะสาธุสันน้ำเมงนะแฮมสายเนี่ยตัวปีหนุ่มเกมเพลงไปเนอะพระจันทร์มาหาท่านแล้วรับลูกนะเจริญปอน กราบนมัสการหลวงพ่อครับ โยมหยุดในอุบาสก โทรมาจากบ้านห้วยปิงอำเภอตุ้งหัวจ้างจังหวัดปูนด้วยครับ ตูหัวจ้างก็ได้ยินนะได้ยินคืนไหนน่ะ ครับฟังคู่คืน ดีกะ เกินตีสามจนเกิน อีกะโทรมาหากันพร้อมกันจะได้หัวเพิ่นฟังอยู่อ่ะพี่น้องอันตุงหัวจ้างตุ้งคือผมจะจองเหรียญนี้จอง มาเองต้อง จองในเบอร์โทรศัพท์ได้เนาะเอาจองเตียนครูบา40,000บ่เด้อตุลุมได้รับผิดชอบนะนี่นะตุลุมมาขี้ลืม ครับ ก็หาตังเนาะของครูบา40,000นี่หมายเลขที่ว่าลงท้ายของ222เนาะถ้ายังแม่นะครับตุลุมก็หมู่เบอร์โทรบ่แต่ฟังเพิ่นบอกเนอะครับผมสาธุ กับผมมีโอกาสนะได้ไปแต่ทีนี้ผมก็จะหอมบุญไปทำบุญต่างๆครูบา40,000เนาะครับดีแล้วครับสาธุเจริญปอนเอาเฮตตาอีก่อนเนอศรัทธาเนอเอาเฮตตาอีก่อนก็มามาจากันแถมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาจารย์มหาเปิ้นถ้าได้รับลูกเตอตัวลุงก็จะมาวาแถมเนาะเอามันครบ2 ชั่วโมงไปเลยตัวลุงก็เอานี่มาแถมนี่ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินังตีเนาะโดนแล้วเนี่ยตัวลุงมหาสายนะได้ว่าทำกันเด้อณบัดนี้จักได้แสดงธรรมมีคาถาธรรมเทศนาพันลนาอานิสงส์แห่งการทำบุญหือตาลเด้อแก่บรรดาปออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาสามารถประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปนะดังมีใจความว่าดังมีใจความในสังยุตตกนิกายสัพคาวักว่ามีเทวดาตุนหนึ่งเนอะลงเนอะมีเทวดาตุนหนึ่งเข้าไปเฝ้ากราบทูลพระพุทธเจ้านะซึ่งประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้าว่าอันใดเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งคุณต้องการนะอันใดเป็นมิตรของคุณในปัจจุบันอันใดเป็นมิตรในภพเบื้องหน้านี่พระพุทธเจ้าก็เลยพยากรณ์ว่าสหายเป็นมิตรเมื่อผู้มีความต้องการพึงอาศัยนะบุญกุศลทั้งหลายนี่ที่เฮาทำแล้วนี่บุญนั้นยอมปิ้นมิตรปิ้นตีปึงในสัมปรายภพในวันหน้าเด้อ
คุณเฮากุคนในโลกนี่นะจะอยู่โดดเดียวดายบ่ได้เนาะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมีกูมีครอบครัวมีวงศาคณาญาติมีมิตรแก้วสหายค่ำนะเพิ่นว่ามีมิตรมีปืนร่วมการร่วมงานช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยเพิ่นว่าเนาะเพราะกิจการงานบางอย่างนี่คุณเฮาทำคนเดียวบ่ได้นะอย่างว่าเฮาไปอาศัยว่าคุณขายก็อาศัยคุณซื้อก็อาศัยคุณขายเนี่ยมันเกิดคูณกันคุณผลิตอาศัยโรงงานก็อาศัยคุณงานเหมือนกันเด้อมีโรงงานบ่ได้ก็ไม่ได้ต้องมีคุณงานนะจึงจะสำเร็จเด้องานบางอย่างถ้าทำคนเดียวนี่ต้องใช้เวลาหลายวันนะใช้เวลาหลายวันอย่างเฮาไปเอาหญ้านาเนาะก่อนนี่เปิ้นไถนาดีก่อนที่จะปลูกข้าวเปิ้นเอาหญ้านากันโอ้ปุดเป็นผักกาดต้อนออกแกงแต่นาเด้อ คนเดียวนะโอ้นาก็กว้างก็ใหญ่นาโลงอ่ะเนาะถ้ามาคำเดียวเนี่ยมาสัก10คูณเนี่ยมันเอาไปปิ้นหน้าจ่วยกันเนี่ยกำเดียวหลายคูณนี่กำเดียวก็เสร็จก็แล้วนะดังมีกำพังเพยบ้านเฮาเปิ้นว่าเยการคูณเดียวมันอีทิมตายนานแล้วเนาะแต่เยการคูณหลายเหมือนเปิ้นลิ้นนี่หรือว่าจะเรียกแถมอย่างนึงว่าความสามัคสามานสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จนะนำมาซึ่งความสำเร็จก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปแถมนะอันนี้เป็นเพลงยกตัวอย่างเปรียบเทียบมาได้เนอะการงานอาชีพที่เฮาอุดหนุนเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันในยามมีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี่นะเต่าอ่านเนอะบ่สามารถที่จะติดตามสู่ปรโลกไปหน้าได้นะเมื่อว่าเฮาแตกกายสลายทำลายขันหลวงลับดับขันไปแล้วญาติพี่น้องมิตรแก้วสหายทรัพย์สินสมบัติก็เอาติดตามไปบ่ได้นะอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไล่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวได้ไม่ยืนนานจำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายเนี่ยส่วนความดีมีใจสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหายได้สถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลายเขาสรรเสริญเจริญพรเนาะเพียงแค่หือความสุขสำราญในโลกนี้เต่าอ่านนะเด้อจะเป็นหยังก็ตามในที่เฮาซื้อมาเป็นรถเป็นล่าอำนวยความสะดวกในจัดในโลกนี่เวลาลุ่มหายตายจากไปก็อ้อมหยังไปโดยก็ตื่มบ่ได้นะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุมาเนี่ยคณะที่อู่นี่ก็อู่คนเดียวนะต้องอู่ก้อยกันนะมันออมเสียงด้วยอย่างหลวงพ่อมานิดว่าถึงตัวหลวงมันเป็นวัดมันใจมันเป็นวัดเป็นอ่านอย่างสักอย่างมันขี้เกรงใจเปิ้นที่ตุลุงกล่าวเนี่ยก็ลายนี้ได้เนี่ยเปิ้นนอนน่ะดูครูบาอาจารย์น่ะตุลุงมาขี้เกรงใจเปิ้นเนาะสิ่งที่จะปิ้นมิดปิ้นเปิ่นป่องเฮาไปสู่ปรโลกไปหน้านั่นก็คือปิ้นแก่นปิ้นสารบันดลบันดาลให้ฮับได้ฮับนะความสุขสำราญในปรโลกหน้าที่แท้จริงนั่นก็คือบุญนิธิหลวงบุญนิธิคือคุมบุญที่เฮาได้สร้างนะที่เฮาสร้างไว้ในโลกนี้นะสร้างไว้ในโลกนี้จะติดตามไปเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสแก่เทวดาว่าบุญทั้งหลายที่ตนเองทำบุญก็จักติดตามปิ้นเปินในสัมปรายภพเนี่ยไปตั้งหน้าบุญหรือว่าปุญญะนี่นะศรัทธาญาติโยมเนาะบุญนั่นก็คือความสุขอกสุขใจเฮาได้ทำบุญแล้วอิ่มเอิบใจอย่างแม่จงดีว่านะครับโอ้มันแรงเนี่ยตึมกินข้าวตัวลุงว่าเปิ้นไลน์มานะอีแม่อิ่มบุญนะ พี่น้องเมืองฟังวันนั้นเปิ้นมาไลน์ใช้ประการเขาน่ะแม่จงดีว่าอีแม่ตึมกินข้าวแรงวันนี้นะมันอิ่มบุญนะไอ้ว่า
แต่บุญนี่คือความสุขเนอะสุขอกสุขใจถ้าว่าจิตใจเฮาก็วนก็วายนะฮ้อนอกตกใจนี่เป็นบาปนะเนาะอู้ง่ายๆว่าบุญนี่เหมือนเฮาอยู่ในห้องแอร์มันเย็นหน่อยเย็นนะบาปก็อยู่ในกลางแดดเด้อเนาะบุญปิ้นเคิงจำละจิตใจให้เฮาบริสุทธิ์ดีงามมีอโลภะความไม่โลภอโทสะความไม่โกรธอโมหะความไม่หลงเนี่ยบ่หลงงมงายนะเป็นสมมุติฐานสิ่งรับรองเด้อบุญนั้นเกิดจากไตรทวารทั้ง3คือต่างกายต่างวาจาแล้วก็ต่างใจนะเมื่อว่าโดยประเภทมี3อย่างนะคือตานามัยบุญสำเร็จโดยการบริจาคหือทานอย่างอย่างนั้นนี่แม่เขาได้มาก็บริจาคหือเพิ่นไปนะหืออันฝากเพิ่นไปเนี่ยถึงวัดทานน่ะนะทานข้าวทานของทานหยังกูสิ่งกูอย่างเขานำกำกินก่อนคือวัดทานนะการวัดทานนี่มันจะวัดทานกับปัจจัยเงินทองดอกทานของกินของบริโภคบริจาคควรเพิ่นนำถมไฟใหม่ไตล่ามก็อันนี้ก็คือจาคะบริจาคที่เปิ้นตกตุกได้ยากเนาะการทำบุญแล้วก็แถมอย่างหนึ่งศีลไมยบุญสำเร็จโดยการรักษาศีลนะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ด้วยกันเนาะแล้วก็ภาวนาไมยบุญสำเร็จโดยการเจริญเมตตาภาวนาเด้อบุญสำเร็จโดยการหืดทานนั้นก็คือการเสียสละกำจัดความโลภเนี่ยกำจัดความมัจฉริยะความตนีทีเหนียวนะขีจิหันแก่โทเนาะความหันแก่โตทานนั้นก็เป็นได้ทานนั้นจะได้ผลอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลก็ต้องถึงพร้อมโดยสมบัติ3ประการนะลงเด้อสมบัติ3ประการคือเจตนานะถึงสมบัติถึงพร้อมโดยการเจตนาก็ได้แก่ก่อนหืดทานนี่เพื่อจะหื้อผ่องเนี่ยก่อนที่จะหืดทานมีจิตใจแจ่มชื่นเบิกบานผ่องใสเนี่ยกำลังที่หืดทานกำลังหืดทานเฮามีจิตใจยินดีอ่อนน้อมเอิบอิ่มปิติเบิกบานเนี่ยเข้ากินก็ได้อย่างไม่จงดีว่านะแล้วก็หืดทานแล้วก็เมตใจนะบ่กากาดแก้วกินแหนงใจแคลงข้างแข่งใจนะยินดีไปแล้วต้านนี่เฮาต้านปุดมือไปแล้วเนี่ยซะได้เนาะเฮาต้านปุดมือป่นมือเฮาไปแล้วจะได้อานิสงส์ในตอนนั้นล่ะนะเพิ่นจะเอาไปจะฮื้อก็ตามใจเพิ่นนะวัตถุสมบัติที่เฮาจะเอามาทานก็ถึงพร้อมโดยวัตถุของนั้นก็มาจากความบริสุทธิ์เอาบ่ชอบบ่โกงบ่ลักบ่จกของไผมากินมาทานโดยสุจริตธรรมบ่ผิดศีลบ่ผิดธรรมเนาะปฏิฆาหกนะคือครูบาเนาะครูบานั้นก็ที่รับทานนั่นก็คือผู้ที่รับส่วนบุญนั่นก็คือเช่นพระสงฆ์ที่เปิ้นเป็นพระสุปฏิปันโนสัมมาปฏิบัติประพฤติดีปฏิบัติชอบเรียกว่าเน้อนาบุญนะเป็นเน้อนาบุญอนุเคราะห์สงเคราะห์ปูจาแล้วก็ผู้สมควรสงเคราะห์นะปูจาสิ่งที่สมควรปูจาโดยการถวายก็มีหลายแยกหลายประเภทเช่นถวายการเจาะจงรูปนั้นรูปนี้บอกชื่อบอกเสียงบอกน้ำเนาะเรียกว่าบุคลิกทานนี่ตัวเจ้าตัวนี้มันงามนี่มันต้านไว้นะมันเจาะจงตัวบุคคลได้ตานเฉพาะบุคคลนะได้บุญเหมือนกันแต่อานิสงส์มันจะน้อยบ่กว้างขวางว่าเพิ่นว่านะบ่กว้างขวางการถวายสังฆทานนั้นก็คือทานบ่เจาะจงทานบ่เจาะจงบ่เป็นบ่ว่าจะเป็นภิกษุตุนใดก็ตามงามก็ตามบ่งามก็ตามนี่บ่ได้กังวลว่าฮู้จักคุ้นเคยก่อเนี่ยตุเจ้านี่เปิ้นอยู่ที่ไหนฮู้จักคุ้นเคยทานไปหมดอ่ะนะ
หรือว่าบ่คุ้นเคยก็เหมือนกันนะเฮาก็พอใจที่จะต้านเฮาก็ต้านไปนะนิมนต์พระมาขึ้นมาบันเฮิรนมาแล้วนะ4ตุนขึ้นไปเปิดเรียกว่าถวายสังฆทานเนาะตุลุงก็เร็วไปเร็วมานะคุณเตียวมันนี่มาหามใจกะ กันมาหามาก็จะปล่อยว่างนะถ้าว่าต้าน4รูปขึ้นไปนี่เรียกว่าถวายสังฆทานสังฆา4ตุนเนาะสังฆา4รูปเนี่ยอันปุจจานิมนต์พระเจ้าสี่ตนวาตุเอาไปเยอะไปถอนเขี้ยว ถอนเขี้ยวปุจจาปุจจานั้นอายอะกัน เรียกว่าถวายสังฆทานเนี่ยมีอานิสงส์มากมายบัณฑิตผู้หูกล่าวไว้ว่าหือตานแก่พระพุทธเจ้า100ครั้งนะก็ยังว่าบัดเตาถวายสังฆทาน1ครั้งเนี่ยการทำบุญถวายสังฆทาน1ครั้งในชีวิตโดยความศรัทธาตั้งใจบริสุทธิ์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงตรัสว่าผลบุญแห่งสังฆทานเนี่ยจักจวยบันดลบันดาลให้ผู้ถวายทุกภพทุกชาติเนอะนะจะบ่ได้พบความทุกข์เลยความลำบากจะเข็นเลยแม้จะเกิดมา100ชาติจนถึงพระนิพพานอานิสงส์สังฆทานก็ยังบ่หมดบ่เสียงเนอะหมายถึงทานบุคคลที่ควรที่เป็นเนิ่นนาบุญที่ดีนะเป็นเนื้อนาที่ดีบุญก็เจริญงอกงามดีฉะนั้นเนาะบุญกุศลที่เฮาได้ทำนะบุญกุศลที่เฮาได้ทำนอกจากจะนำความสุขกายสบายใจมาหือในปัจจุบันนี้แล้วยังสามารถอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงวงศาคณาญาตินะที่เปิ้นลงรับดับขันไปสู่ปรโลกไปน่ะอย่างฮอดตานขันเข่าเอ้กะตานไปหาคุณนั้นคนนี้ที่เปิ้นลุ่มหายแต่จากภาคไปนานหาประมาณบ่ได้7จินขคุณเป็น9 9จินขคุณเป็นแดนแสนจินขคุณเป็นปลายเนี่ยดังพุทธภาษิตในอังคุตระนิกายเปิ้นรับรองไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินังหมายความว่าบุญต่างหลายยอมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้าเด้อเนาะบุญยังเป็นกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรคอยติดตามผู้กระทำบุญเหมือนเงาติดตามตนตัวไปทุกคนทุกแห่งดุจมิตรของตนผู้คอยอยู่หันญาติเนาะหันญาติผู้จากไปกลับมาแล้วก็คอยจัดหาอาหารกุลีกุจรจัดอาหารแล้วก็เป็นมนุษย์สมบัติดีที่เขาก็จะได้ถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติกันต่อไปจบสราญาโยมยังจบดีครับหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้ท่านมาหามาแล้วตัวลุงก็ได้ยอบอย่างให้ก่อนนะวันนี้เพิ่นมาเพิ่นรับลืมตื่นมารับดีล่ำปวดโตกวางมาแผ่วโอ้นี่ตุนบุญเลยกะกวางมายืนโอ้ดีเด็ดแท้เนี่ยก็เดียวตุลุงก็จะเก็บของตุลุงกันเด้อถึงปะกันวันคำกับอาจารย์มหาน่ะถึงปะกันก็ฟังกันไปตลอดวันนะลงเด้อไปเขตฟังกันไปได้ม้ามเป็นอย่างเด้อคะแนนมาฟังกันเด้อนะ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านเด้อจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังปาลังไปสาครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก่เจ้า3ประการน้อมเอาคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์พระอรหันตเจ้ามาห่มมาพกเก่าเกษาครูบาอาจารย์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเนอะก็สลับสับเปลี่ยนกันเนาะวันนี้ความจริงก็ตื่นจัดเจ้าและศรัทธาตั้งแต่ตี 1 ตี 2พอนาฬิกาแล้วโอ้ยังเวลาแหมน้อยพักสักกรรมเดี๋ยวตุลุงเป็นเข้ารายการอยู่เนาะพักไปพักมาพอตะกี้นึกว่า
ตีสามครึ่งลุกมาเป็นตีสี่ครึ่งแล้ว ก็บรรยากาศตอนเจ้านี้เนาะตีมอนพระศรีสองเมืองก็อากาศเย็นสบายอยู่เนาะสถานทั้งหลายวันที่ผ่านมาอากาศความหนาวเย็นก็ลดลงมาน้อยวันนี้ก็คือบรรเทาไปหน่อยนะไม่ใช่ว่าหนาวนักขึ้นมานะวันนี้ก็น่าจะดีขึ้นเนาะวันก่อนนี่หนาวนักหน่อยที่ผ่านไปแต่เมื่อสักครู่เนาะก็ตุลุงเพื่อนได้ได้จ่าไปหลายเรื่องแล้วก็เปิดสายฮือสถาอีปออีเมลได้โทรเข้ามาได้แลกได้เปลี่ยนกันหลายคนก็แจ้งฮือสาว่าได้ฟังทั้งวันนะท่านวันค่ำเลยตะวายนะก็ดีใจเนาะทำเปิดห้องว่ามาปฏิบัติธรรมกันที่หม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เมื่อก่อนเป็นห้องว่าดอยนางแก้วสถานที่เดียวกันนะเนอะแต่ว่าจะเลยกันมาน้อยถ้าลูกตังเชียงใหม่มาจะถึงศาลแม่นางแก้วก่อนจากนั้นก็เลยมาแหมน้อยเดียวเนี่ยก็จะเป็นหม่อนพระศรีสองเมืองอยู่ใกล้ๆกันบัดติดกันตัวใดสัก100 เมตรเนี่ยเนาะที่เดียวกันหิมกันคนละหม่อนดอยหม่อนแม่นางแก้วนั้นถึงก่อนแล้วก็จะมาหม่อนพระศรีสองเมืองตรงนี้หม่อนพระศรีสองเมืองจะอยู่สูงกว่าเนาะอยู่สูงกว่าหม่อนของแม่นางแก้วนะสถานทั้งหลายที่เคยเดินทางผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คงจะหู้จักดีว่าหม่อนพระศรีสองเมืองหม่อนแม่ดอยแม่นางแก้วเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะกึ่งกลางของเชียงใหม่และเชียงรายพอดีสถานครูบาอาจารย์ได้มาปองเพ็งปารมีธรรมกันที่นี่มาปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติธรรมลักษณะที่อธิษฐานเป็นการส่วนตัวของไผ่ของมันบ่ได้มีกฎระเบียบอะไรอย่างที่เป็นการสมาทานกลุ่มสมาทานหมู่อะไรอย่างเนาะถ้าเป็นการเข้ากรรมเข้าปริวัติอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเปิดจะสมาทานเหมือนกันสมาทานบิณฑบาตสมาทานนั่นสมาทานนี่อะไรอย่างต่างๆเนาะก็จะสมาทานแต่ว่าในคราวครั้งนี้ครูบาอาจารย์ก็หันว่าพระเถระผู้ใหญ่มารวมปฏิบัติธรรมตัวเนาะอย่างพระครูสันติเจติยากรหลวงปู่มาปฏิบัติธรรมโดยท่านอาจารย์จากเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์นะก็มาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่นี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแบบเอาตามอัธยาศัยแต่ก็มีระเบียบนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นว่าตื่นมาทำวัดสวดมนต์พร้อมกันเนาะส่วนของอาตมากับท่านตุลุงเนาะท่านตุลุงยองของเฮานี่ก็ดูปฏิบัติธรรมด้วยเปิ่นตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งทำหน้าที่ในการเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับครูบาอาจารย์ที่ทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมกันที่นี่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่หลายๆอย่างสเปดศรัทธาเนาะตุลุงตัวอาตมาตัววันหนึ่งก็ใจเสียงไปหลายนักหนาเหมือนกันตุลุงเสียงยังปกติอยู่ของอาตมานี่เสียงเริ่มจะเพี้ยนแล้วเนอะคอเริ่มจะแตกละเพิ่นว่าเนาะในก่อนตอนที่เป็นฆราวาสนักศรัทธาเวลาไปฝากบอลคือเพิ่นเนี่ยวันสิ้นปีเนี่ยงานกีฬาของละอ่อนก็ดีงานกีฬาเยาวชนงานกีฬาของเทศบาลเนี่ยเขาจังมาเชิญไปฝากบอลเนาะไปเป็นโฆษกพิธีกรคือเพิ่นฝากบอลได้สัก 2-3 กูบ่มีแล้ว สิ้นปีใหม่บ่ได้ร้องเพลงกับเพิ่นสักเตือเนาะเสียงบ่มีเสียงหายไปเสียงเผาๆเลยนะคอแตกเป็นห้องว่าคอแตกลงไปเนาะวันที่ผ่านมาตะวันนี้เป็นวันที่ได้ข้อมูลไอ้อย่างที่เป็นประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์นักหนาในการที่ได้ขึ้นลำตำสร้างกันที่นี่สถานค่ำคืนที่ผ่านมาอีปออีแม่ก็คงจะติดตามอยู่ตลอดเนาะมีการเป็นห้องว่ามีการเสวนาการจัดได้การที่แปลกออกไป
กุเตือนนี่ครูบาอาจารย์เข้ารายการ1รูปเนาะอย่างท่านพระครูอภิวัตรเข้าก็ได้อย่างเนี้ยอย่างตอนที่อาตมาอยู่เนี่ยเข้ามารูปเดียวก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนำเนื้อหาสาระนำสิ่งดีๆมามาจากกับสถาญาติโยมก็เป็นรูปเดียวแต่คืนเนี่ย4รูปเนาะมีผู้ดำเนินรายการท่านอาจารย์วัดพระสิงห์ท่านพระครูวัดพระสิงห์ดำเนินรายการแล้วก็ผู้เข้าร่วมรายการมีท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมท่านพระครูชนลทานพิทักษ์ท่านพระครูเจ้าคณะตำบลแม่เจดีนะได้เข้าร่วมรายการตะคืนก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับสถาญาติโยมนะที่อันเปิ่นมีความเป็นมาจะใดเนี่ยเปิ่นถึงไปสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่หั่นสร้างมาเมื่อใดสร้างมาเมื่อละอย่างอีนะไผ่พ่องเป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างก็ได้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ยินได้ฟังในส่วนของว่าบกรในเปิ่นเนี้ยทึกกันนะถึงงานดอยสะเก็ดถึงเวียงเป่าแล้วจะได้บรรลุนมานี่ต่างคนต่างเนี้ยก็คือเวลาขึ้นมาสักการะพระเจ้าสีสองเมืองนี่จะได้ว่าวันบัดตรงกันสักกรรมระยะหลังมาเนาะต่างคนต่างมาไปเหี่ยอันนี้กันก็เล่าให้ฟังตะคืนแล้วซึ่งอาตมาตอนเจ้าของตะวาเนี่ยเป็นนั่นได้ข้อมูลพิเศษ ได้ข้อมูลพิเศษอย่างหนึ่งคือข้อมูลของบุคคลผู้เป็นต้นคิดนะผู้เป็นต้นคิดแล้วก็ผู้เป็นผู้ริเริ่มในการทำงานในครั้งนี้ก็คือท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทสถาเป็นว่าเปิ้นมาอยู่ที่เวียงป่าเป้าของเฮาเนี่ยเปิ้นบ่ใช่คนที่นี่เนอะสถาเปิ้นเป็นคนลำปูนพุ่นนะคนบ้านเหล่ายาวใต้จังหวัดลำปูนแล้วตอนนั้นเนี่ยปีพ.ศ.เปิ้นมาที่เวียงป่าเป้าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515พอดีตะวาเนี่ยดังคณะศรัทธาญาติโยมโยมปกำนันตำบลป่างิ้วโยมนายกเทศมนตรีตำบลป่างิ้วเปิ่นได้มาถวายจังหันเจ้าเอาข้าวต้มมาถวายก็ได้ปะแม่ครูอัญชลีทองสุวรรณนามสกุลเดิมวิชาคำแม่ครูเล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยแม่เนี่ยกับอันปกำนันเนี่ยได้ร่วมคณะที่ไปอาราธนาหรือว่าไปขอท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วนะว่าเขาก็สนใจเลยนะแม่ครูเพิ่นก็จัดดูแลเรื่องภัตตาหารเจ้าเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เข้ามาหากันเลยว่าแม่ครูขอข้อมูลหน่อยเหรอไปขอจะได้ก็ตะกี้ไปอาราธนาท่านเจ้าคุณจะได้นะเพิ่นก็มีเมตตาเล่าให้ฟังถึงความหลังครั้งเก่าก่อนเมื่อปี2514เป็นว่ายังชัดเจนในความรู้สึกของอันโยมแม่ครูอยู่นะตอนนั้นเป็นสาวน้อยอยู่จบมัธยมมศ.5 เนาะแล้วก็ไปเรียนต่อปกส.เป็นห้องว่าปกส.ครูวิชาครูสมัยก่อนบัจจัยราชภัฏนะสถาราชภัฏนี่มาเปลี่ยนที่หลังตอนนั้นก็คือเป็นปกส.โยมแม่เปิ่นไปเรียนที่อันเชียงใหม่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ปกส.ปีที่1ก็เป็นจังหวะเดียวกับการที่คณะนั้นเนี่ยวัดป่างิ้วบ่มีเจ้าอาวาสเนาะโยมปออุ้ยของแม่ครูเนี่ยก็คือปออุ้ยส่วนฐานศิลาเปิ้นเป็นมัคคณายกปองเป็นปอแกวัดป่างิ้วเปิ้นไปขอเมตตากับหลวงพ่อท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งตอนนั้นเปิ้นอยู่วัดเป็นเจ้าอาวาสวัดเฟยไฮเนาะวัดเฟยไฮเปิ้นก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็หันว่าวัดอันป่างิ้วของเฮาเนี่ยเป็นวัดใหญ่และชุมชนตีใหญ่ก็อยากจะได้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีกำหู้แล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจดีจะได้เอามาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนที่ป่างิ้วเฮาตวยและต้องการจะ
มาเปิดสำนักเรียนบาลีที่วัดปางยิ้วหันเนาะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเปิ่นก็มีดำริที่ดีเช่นเดียวกันก็เลยปรึกษาหารือกับคณะสถาวัดปางยิ้วเรียบร้อยก็ปากันไปว่าสถาปากันไปเป็นหมู่เป็นคณะไปใจไป 2-3 คนยอมแยมไปกับอาจารย์ครับอันแกวัดนะไปกันเป็นคณะ2ลำรถเป็นรถบัดเดียวกับรถบัสรถเมล์นี่กันเนาะรถเมล์2กันว่าแม่ครูเปิ้นว่าจำได้ว่าไปเจ้าไปอันไปเจ้ารถเมล์เปิ้นรถเมล์ปออ้ายปอเอ้ยเอาจำชัดเจนไว้ได้เป็นรถเมล์ของปออ้ายครับแหมกันนี่ของไผ่บ่ฮู้อีน่ะอีแม่เปิ้นว่ามันเมินนักแกแล้วเนาะปออ้ายถ้าจะมีสักกันนั่นน่ะรถเมล์เปิ้นเจ้ารถเมล์เรียบร้อยแล้วก็ปากันเดินทางไปการเดินทางสมัยก่อนหนทางบ่ใจอย่างอี้นะท่านว่าไปถึงอันที่ผาลาดนี่เนาะมันแสดงว่าบ่ใจธรรมดาเนอะไปถึงที่ผาลาดท่านนี่ต้องลงนะหมู่ละเด็กละอ่อนคนหนุ่มคนก่ำต้องลงถ้าบ่ลงเนี่ยรถมันขึ้นบ่ไหวขึ้นบ่พดว่าเสียงรถนี่เป็นตายดิดูสุดตังว่าอันนี้คือความลำบากสมัยก่อนบางตีก็บ่ใจมีขวาบ่มีสะพานอย่างบ่เดียวนะท่านข้ามขวากับขวาไม่เนาะข้ามบางทีก็ข้ามบ่มีขวาก็ข้ามน้ำตีน้ำมันบ่ปลึกตัวใดนั่นน่ะข้ามน้ำไปบางทีก็เตียวบางทีก็ได้ขึ้นรถบางทีก็เตียวบางทีก็ยู่นะกว่าจะไปถึงที่เชียงใหม่กว่าจะไปถึงที่ลำพูนใช้เวลาเมินพอสมควรสถานแล้วก็ไปถึงลำพูนแล้วก็ได้ไปนอนที่วัดพระบาทตากผ้าซึ่งท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณตอนนั้นเป็นพระมหาทรัพย์นรินโทปาเรียนธรรม4ประโยคเขียนหนังสืออยู่หั่นสอนหนังสืออยู่ที่หั่นแล้วก็จัดรายการประทีปธรรมที่วิทยุของวัดพระบาทตากผ้าที่หั่นสถานอันนี้ก็คือที่แม่ครูเปิดเล่าให้ฟังเนาะอาตมาประทับใจตรงที่คนสมัยก่อนเปิ้นมีวิสัยทัศน์นะเปิ้นมีวิสัยทัศน์แล้วก็เปิ้นตั้งอกตั้งใจกันแต่เดินทางจากเวียงปะเป้าข้ามน้ำเนาะขึ้นดอยขึ้นเขาไปเป็นหมู่เป็นคณะตึงคนเฒ่าคนแก่ตึงละเด็กละอ่อนตึงละเด็กละอ่อนอย่างแม่ครูเนี่ยเรียนอยู่ปกสปี1เป็นสาวน้อยอยู่น่ะแล้วก็ปกำนันบัดเดียวเป็นปกำนันนะอายุ50ปลายแล้วปกำนันตอนนั้นอายุได้4 ขวบ4 ขวบก็ไปด้วยเปิ้น ถ้าจะไปเขาถามปกำนันแต่ว่าปกำนันว่าเขาจำอย่างบ่ได้นะว่า4 ขวบแต่เปิ้นก็มาเล่ากันที่หลังเนี่ยว่าอันตอนไปนั่นน่ะ4 ขวบอยู่บ่ฮู้ความอย่างแต่ได้มามีส่วนร่วมในการทำงานกับท่านเจ้าคุณเนี่ยตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ประธานกลุ่มหนุ่มได้เป็นประธานกลุ่มหนุ่มสาวเนาะปกำนันบอกว่าเป็นประธานหลายสมัยได้รับการอบรมดูแลจากหลวงปู่ตั้งแต่เป็นละอ่อนมาละนะเป็นเด็กกลกุฏิเลยกินข้าวต้มข้าวนมดูแลอยู่วัดอยู่วัดตลอดแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาเป็นปกำนันจริงๆแล้วลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยพระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยสถาเป็นแผ่วอธิบดีกรมการศาสนานะเป็นแผ่วอธิบดีกรมศาสนาแล้วก็ระยะหลังเพิ่นก็ได้มาช่วยฟื้นฟูเรื่องการศึกษาปริยัติธรรมแผนกบาลีติวัดป่างิ้วตยอันนี้ก็วันละนะแล้วก็เปิ้นมีมูลนิธิลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นที่เฮียนจากวัดป่างิ้วไปได้ดิบได้ดีนี่ก็มาฟื้นคืนมาถิ่นของเปิ้นมาช่วยพัฒนาบ้านเมืองอยู่มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะได้ฟังจากครูบาอาจารย์อยากจากแม่ครูเนี่ยแม่ครูอัญชลีทองสุวรรณนี่ก็เลยทราบถึงปฏิปทาการพัฒนาของท่านเจ้าคุณหลายด้านหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์เรื่องการเผยแผ่ศาสนาในขณะนั้นการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยบ่ใจง่ายเนอะศรัทธาทั้งหลายการสั่งสอนน้ำธรรมอย่างต่างๆบ่ได้เข้าถึงประชาชนต่อใดนะบ่เหมือนสมัยนี้อีปออีแม่นั่งอยู่ที่บ้านฟังรายการวิทยุก็ครูบาอาจารย์ที่มีกำหูเปิ้นก็เอาเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังสมัยก่อนไข่เทศให้ศรัทธาญาติโยมฟังเนี่ย
ต้องไปเสาะกิจกรรมทำก่อนไปเข้ากรรมไปจ้าในหมู่บ้านนั่นกาสัก6-7 วันเนี่ยปากันไปเข้ากรรมแล้วก็เตะถึงวันเนี่ยศรัทธาก็ได้มาฟังเตะได้มาถวายทานอะไรอย่างแต่ก่อนนี่ก็คือในสมัยก่อนเนาะท่านเจ้าคุณก็ได้เป็นต้นแบบนะในการเผยแพร่ในการบุกเบิกในการพัฒนาในเรื่องของการสอนป้าลูกศิษย์ลูกหาบุกเบิกไปตามบ้านนอกขอกนาทุกๆปีไปจัดกิจกรรมไปเข้ากรรม3 วัน5 วัน7 วันพ่องเพื่อจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ชุมชนต่างๆแล้วก็จัดรายการที่วัดปางหิ้วนี่ตัวตั้งสถานีวิทยุที่อำเภอเวียงป่าเป้าของเขาอาตมานี่เป็นบุญของตัวเก่านะที่ได้มาสืบหีดสืบหอยได้มาร่วมกับครูบาอาจารย์ในการสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนในโครงการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เพราะอาตมาเองนั้นตอนบวชครั้งก่อนเป็นสามเณรเนี่ยหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดลำปางรูปก่อนพระราชจินดานายกเป็นปู่ของอาตมาแล้วเปิ้นชอบฟังท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยตอบปัญหาธรรมะเปิ้นซื้อเทปไว้เป็นร้อยๆนะซื้อเทปใส่ติดรถของเปิ้นก็มีรถเหตุการณ์เวลาปาศรัทธาญาติโยมไปที่ไหนเนี่ยเปิ้นก็เปิดเทปของเจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยฟังไปโดยตลอดทางนะสมัยก่อนเนี่ยเราหรูแล้วนะได้ฟังเทปนี่นะเขาไปด้วยเปิ้นเนาะไปเอวที่ไหนตัวอันหลวงปู่อาตมาก็เรียนบาลีตัวตอนนั้นได้ประเรียนธรรม2 ประโยค1-2ประเรียน1เรียนไวยากรณ์เรียน1-2เรียน1-2ก็ได้หันจื่อมหาทรัพย์เรียนโทปริญเรียนธรรม4 ประโยคติดปกเทปอยู่ตอบปัญหาธรรมะอาตมามีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนที่นะบ่อยากจะเป็นคนที่ฟังนะอยากจะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ฉะฉานตอบปัญหาอย่างท่านเจ้าคุณเปิ้นห้องว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีนะเหมือนกับว่าตั้งปณิธานตั้งแต่ตอนนั้นมาสถาอยากจะเป็นพระนักเผยแผ่อยากจะเป็นพระนักเผยแผ่เกยกึดถึงว่าอยากจะมาเฮียนที่วัดป่างิ้ว อยากจะมาอยู่ไกลครูบาอาจารย์กึดแต่ว่าตอนนั้นนี่เขาเป็นพระที่อยู่กับครูบาอาจารย์ที่วัดสวนดอกลำปางอยู่เนาะเฮียนบาลีตีหั่นถามครูบาอาจารย์เป็นก็ว่าถ้าได้ประเรียนธรรม3-4 ประโยคแล้วมันก็เหมือนกันนั่นนะไปเฮียนปุ่นกับเฮียนนี่ก็เหมือนกันมีครูบาอาจารย์สอนเหมือนกันเนาะเป็นว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ในเทพเนาะที่ครูบาอาจารย์เป็นเตศเป็นสอนเนี่ยบางครั้งบางทีเพิ่นก็อ้างถึงกรรมหรือว่ากรรมหรือว่าความรู้ที่มันได้รับมาจากหลวงปู่ปัญญานันทะของท่านพุทธทาสภิกขุของอีนะเพิ่นก็อ้างถึงนะเป็นระยะไปอาตมาก็เลยมาคิดว่าอยากจะพบเปิ้นสักครั้งหนึ่งหลวงปู่ก็ว่าเดี๋ยวถ้าได้ไปเรียน3 ประโยคแล้วถ้ามีโอกาสวันหน้าไปทางปุ่นจะพาไปกราบเปิ้นนี่นะอันนี้ก็เป็นความคิดที่อยากจะพบเปิ้นสักครั้งหนึ่งแต่จนหลอดศรัทธาจบได้ประเรียนธรรม3 ประโยคแล้วมีเหตุให้อาตมาได้มีโอกาสไปที่สวนโมกขพารารามไปอยู่กับท่านอาจารย์พุทธทาสไปเรียนบาลีตีวัดขันเงินจังหวัดชุมพรไปเฮียมาได้มาดูแลรับใจหรือว่าได้มากราบไหว้สาครูบาอาจารย์ตอนที่เปิ้นยังดำรงธาตุขันอยู่นี่บ่ได้พบปะเปิ้นสักกรรมนะท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์แต่มหาทรัพย์นลินโทเนี่ยจื่อนี่นะอยู่ในหัวใจของอาตมาตลอดบ่ฮู้เป็นอย่างนะมันอยู่ในใจท่านตลอดนี่ก็คือความทรงจำกับท่านเจ้าคุณต่อจากนั้นอาตมาก็ไปเป็นฆราวาสจัดเมินนะบวชอยู่6-7 ปีเหมือนกันแล้วก็ซึกออกไปช่วยแม่ส่งน้องห่ำเฮียนจากนั้นก็ปิกเข้ามาบวชอีกครั้งหนึ่งตอนอายุนักละเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนาะปีนี้ได้2 พรรษานะบวชครั้งนี้ก็บวชมาช่วยเรื่องการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กตีต่างการเปิ่นมีนโยบายจะยุบจะรวมแต่เจ้าบ้านเปิ่นบ่พร้อมเนาะโดยเฉพาะที่โรงเรียนที่อาตมาชุมชนที่อาตมาอยู่ก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งปงเนี่ยลูกหลานเปิ่นก็เป็นให้เป็นห้องผู้ปกครองเปิ่นบ่พร้อมที่จะไปก็เลยได้อาสาไปช่วยเจ้าบ้านไปช่วยลูกช่วยหลานปีที่ผ่านมาก็เลยจำเป็นได้บวชเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาส
มารวมงานกับครูบาอาจารย์โดยเมตตาของครูบาอาจารย์ก็ปรากฏว่าโอ้เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวอาตมามีโอกาสได้ร่วมงานตัวที่เป็นเมตตาอาตมานี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของคือเคารพศรัทธาหลวงปู่ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โธเนี่ยหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยถึงจะไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของเปิ้นแต่เลื่อมใสในปฏิปทาก็คืออย่างท่านพระอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยเปิ้นก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์แต่ได้ฟังน้ำฟังธรรมจากเทปจากซีดีประเดี๋ยวนี้เป็นซีดีเนาะแล้วก็ได้อ่านหนังสือที่ท่านเจ้าคุณเปิ้นเขียนไว้แล้วก็มาหันผลงานต่างๆที่เป็นกำกึดของท่านเจ้าคุณเนาะอย่างเช่นที่พระธาตุสีสองเมืองนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปิ้นก็เลยมาช่วยกันเปิ้นหันว่าที่พระธาตุสีสองเมืองเนี่ยโอ้ยังมีสิ่งที่จะต้องบูรณะปรับปรุงแล้วก็สืบกำกึดนะหิดหอยที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเปิ้นได้ทำไว้ก่อนเนี่ยคือสำเร็จก็เลยได้มาทำกันที่นี่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับท่านเจ้าคุณในสมัยเปิ้นยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการที่สร้างพระธาตุสีสองเมืองที่นี่ที่ดอยหม่อนพระสีสองเมืองที่นี่สถาสิ่งที่สำเร็จไปก็คือได้สร้างพระสีสองเมืองเพื่อคนทั้งหลายได้กราบสักการะบูชามีวัฒนธรรมมีประเพณีในการมากราบคารวะสักการะพระธาตุสีสองเมืองก่อนในวันเข้าพรรษาทุกปีอันนี้คือหีดหอยเก่าที่เพิ่นทำไว้ครูบาอาจารย์ก็ปากันมาเนี่ยที่นี่เป็นบุญของอาตมาที่ได้มีโอกาสมารับใช้ครูบาอาจารย์เปิ้นได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ได้มารับรู้สิ่งดีๆโอ้บอกว่าจะบอกจะได้นอนนักหนาทำให้เกิดปฏิปทาในการที่จะทำงานไปตั้งหน้าอย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ้นทำมาต้นจนตลอดชีวิตของเปิ้นการทำงานอย่างก็ตามศรัทธาทั้งหลายเขาจะไปตั้งหน้านั่นเขาก็จะต้องรู้จักการพอไปตั้งหลังพอไปตั้งหลังที่เขาทำมาโดยพอไปตั้งหลังที่ครูบาอาจารย์เปิ้นทำไว้โดยอันไหนที่มันเป็นประโยชน์อันไหนมันเป็นสิ่งที่ดีก็เก็บมาเปิ้นเขาว่าเก็บมาเป็นบทเรียนเก็บมาเป็นประสบการณ์ครูบาอาจารย์เปิ้นทำอย่างอันเป็นอย่างอันเขาก็เอามาทำคือมันเกิดประโยชน์ในสมัยก่อนโอ้ครูบาอาจารย์ก็จะเผยแผ่ธรรมมันบ่ใจง่ายสะท้าเฮยใจความตั้งอกตั้งใจสูงบัดเดียวเฮาทั้งหลายเนี่ยอย่างอาตมานี่กับครูบาอาจารย์มีโอกาสดีเนาะอาตมานี่มีโอกาสดีนะบัดได้เริ่มต้นกับครูบาอาจารย์อย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ดีตุปู่ดอยตุปู่พระครูอภิวัตท่านตุปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเนี่ยบอกก่อนตอนบุกเบิกก็เช่นเดียวกับท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นะอย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบุกเบิกเรื่องของสถานีวิทยุเนี่ยก็บ่ใจง่ายๆเนอะสถาก็จะมีเครือข่ายเป็น23-24สถานีนะก้อยทำไปจากสถานีเดียวแล้วก็มาคิดว่าสถานีเดียวเขาจัดนี่ก็ขอบคุ้มบักกี่พื้นที่บัดเต่าใดคนฟังก็บัดเต่าใดก็อยากจะขยายไปเปิ้นก็พยายามไปหาครูบาอาจารย์ที่มีสถานีวิทยุหาแม่เลี้ยงเอียงคำที่เปิ้นมีสถานีวิทยุไปขอจ่าเปิ้นขอเวลาเปิ้นก็ปรากฏว่าความพยายามของเปิ้นเป็นประสบความสำเร็จใดสถานีวิทยุในเครือข่ายที่เปิ้นลิงก์สัญญาณเอาธรรมที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจัดแล้วไปออกอากาศหลายสถานีด้วยกันจนได้เกิดกลุ่มคนฟังที่เป็นคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งอาตมาคิดว่าเป็นพลังในการมาสร้างพระธาตุสีสองเมืองมาพัฒนาที่พระธาตุสีสองเมืองในครั้งนี้เป็นอย่างสูงเลยนะถึงกลุ่มของครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้นำเนี่ยท่านพระครูอภิวัตก็ดีหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ดีก็อาศัยช่องทางในการ
ในการส่งข่าวสารต่างๆไปทางอากาศไปทางสถานีวิทยุแม้กระทั่งข้าวนำโภชนาอาหารภิกขาหารตานตั้งหลายที่สถาญาติโยมเอามาเนี่ยก็เกิดจากการที่ได้ได้จาผ่านทั้งสถานีไปได้อนุโมทนาไปญาติโยมอยู่ทางบ้านก็ทำอาหารมาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่วันก่อนครูบาอาจารย์เปิ้นว่าโอ้อันก๊อกน้ำแก้วน้ำบ่พอเนอะอีนะใครได้ที่มันเป็นกระดาษโอ้ตอนนี้เต็มแล้วเนอะ อาจารย์เป็นว่ากินทั้งปีกับบ่มดกันเนาะถ้าปฏิบัติธรรมกันอยู่นี่น้ำทาน้ำดื่มสถามาวันแรกบักกี่แพ็กนะแต่วันนี้นี่ปัดต้อง เพราะบ่มีที่ไว้ลูกเน้นว่าเอาไว้ทัดใด แหละผลหมากหลากไม้เนาะก็เอามาจนเหลือนะเหลือกินของพระก็ถวายเหลือกินของพระก็มอบให้กับญาติโยมไปแต่ว่านี่ปศาลาเพิ่นเอาไปบ่แป้ก็เหลือไว้นี่ก็มีอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมมาด้วยเจตนาบุญมาตามปารมีธรรมของครูบาอาจารย์ตั้งแต่รุ่นก่อนเก่าท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์ท่านพระเทพวิสุทธิคุณเนาะแล้วก็หลวงปู่ทองหลวงปู่ของเฮาท่านพระพรหมก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของลูกศิษย์ลูกหาที่ได้มาทำงานในครั้งนี้ก็เลยมีครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของลูกของหลานตึงพระตึงคารวะเนาะได้มาเป็นต้นเป็นแบบให้หมู่เฮาได้เดินตามตัวตามศรัทธาพี่น้องญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านได้ฟังเรื่องราวดีๆจากหม่อนพระศรีสองเมืองในครั้งนี้ก็คงจะดีใจชื่นใจด้วยกันไปมีโยมคนหนึ่งโทรมาแต่ว่าโอ้อีแม่ได้ฟังหลายเกือบทั้งวันเนาะท่านน้ำตาซึมนะปิติใจเหมือนกับได้ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ตีตังปุ้นนะดีใจขนาดที่ได้มีโอกาสได้ฟังที่ครูบาอาจารย์เป็นถ่ายทอดมาตอนนี้ครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้วเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้มาถึงแล้วศรัทธาพี่น้องฉะนั้นก็จะมอบภาระตรงนี้เนาะศรัทธาจะได้พบปะกับท่านอาจารย์ถวายความเคารพครับอาจารย์ครับลูกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกับหันเยื่องนาพังพร้อมลูกควายบอตันหนตางกีดก้อมก้าตัวบอต้อมปุ่นอายจุงเก่งเข้าไว้อย่าไปเฮือขวายต่อหน้าสบายจำไว้เน้อเจ้าจำไว้เน้อเจ้าหลับลูกเจ้ากินพักดังป่ายหลับลูกขวายกินพักดังเก้าลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้น้อยหลับลูกเจ้าเป็นเจ้าดังหลายหลับลูกขวายปาเฮือลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเน้อตื่นมาเหียนเน้อลุกมาเหียนเน้อลุกเน้อลุกเน้อลุกอรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดีสวัสดียามเจ้าถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันที่ม่อนพระศรีสองเมืองถวายความเคารพกับครูบาอาจารย์ที่ฟังรายการอยู่ที่วัดเจริญปอนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านปะกันเจ้านี้เป็นเจ้าของวันเสาร์ที่11เดือนธันวาคมพุทธศักราช2564วันนี้เป็นวันเดือน3เหนือขึ้นแปะ7ค่ำวันนี้เป็นวันห่อวันดาเป็นวันโกนเป็นวันดาวันพูกเป็นวันพระวันศีล
อุณหภูมิที่ม่อน42เมืองโดยนางแก้วเจ้านี้14องศาบริเวณจุดที่ได้ฟังเสียงอยู่นี่ซึ่งเสียงที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังอยู่นี่เป็นเสียงการถ่ายทอดสดต่างการปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์ทั้ง2จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเวียงป่าเป้าดอยสะเก็ดได้ร่วมกันสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำป่าประชาชนวันนี้เป็นวันรองสุดท้ายแล้วก็เป็นวันเตรียมงานวันพวกก็จะเป็นงานสำคัญหลายๆอย่างก็คืองานที่เราจะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตลอดจนถึงวัตถุมงคลต่างๆได้ประดิษฐานบริเวณที่เจดีย์42เมืองบริเวณดอยนางแก้วรอยต่อจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็วันพวกนี้ก็เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล2 ปีที่หลวงปู่ได้มรณภาพไปบัดแต่นั้นวันพรุ่งนี้ครูบาอาจารย์จะได้เก็บสัมภาระแล้วก็ไปรับภาระต่อ เก็บภาระที่วัดมาปฏิบัติอยู่3-4-5 วันวันพวกก็เก็บสัมภาระเป็นเต็นท์เป็นบาทเป็นที่นอนแล้วก็ไปทำภาระธุระที่วัดรับภาระธุระพระศาสนาอยู่วัดอยู่ว่าอยู่กับศรัทธาต่อไปก็เจ้านี้ก็จะได้ทำวัดกันแล้วก็ตามตารางที่ได้วางไว้ก็จะนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้ท่านพระครูก็ว่าให้ถนอมเสียงไว้เพราะว่าคืนนี้คืนพุกจะได้จัดรายการแถมอยู่แต่คืนก็อยู่ด้วยกันถึง4 ทุ่มเก็บอุปกรณ์ยังแล้วก็5 ทุ่ม5 ทุ่มก็ไปถึงที่พักกลัวจะได้หลับก็5 ทุ่มไปก็วันนี้ก็คงจะเปลี่ยนผู้ได้ฮื้อข้อคิดเป็นอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ถ้าท่านพระครูบัดติดธุระหรือว่ายังสบายนี่เนาะปกตินี่ก็เท่าท่านว่างท่านก็ได้ร่วมบางทีแต่คืนอาจจะรับดึกแล้วก็ช่วงที่จัดรายการก็ไอได้3-4 กรัมก็ไอตลอดก็ถ้าว่าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านบัสะดวกเตื้อก็จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์อรุณท่านอาจารย์อรุณชุติปัญโยวัดโสพนารามเจ้านี้จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์อรุณได้ข้อคิดได้อันยังต่างๆได้ฝากอันยังที่ได้มาปฏิบัติได้มาอยู่มาอย่างนี้ก็ปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นกับพระหนุ่มเนนน้อยปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นกับศรัทธาญาติโยมเจ้านี้ก็ถ้าท่านอาจารย์อรุณพร้อมก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานก็ในวันพุธนะครับก็ท่านถ้าอาจารย์อรุณยังบ่พร้อมเตื้อก็สลับกันนะก็เหลือ2 ตนแล้วอันนะที่อายุนัก ก็มีท่านพระครูชลทานกับท่านอาจารย์อรุณมาไล่เรียงอายุนี่ก็เปิ้นเป็น
สหธรรมเป็นเซี่ยวกันหลายตนเนอะอย่างท่านชัยวัฒน์หรือว่าตุลุงยองนี่เป็นเซี่ยวกันกับท่านอรุณนะอายุ62นะแล้วก็ท่านพระครูชลทานนี่ก็เป็นเพื่อนสหธรรมกับท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์นี่อายุ61ก็ครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับได้มาร่วมปฏิบัติกันก็ก่อนที่จะได้เวลาก็ประมาณ5:15 นาทีก็แจ้งนำเรียนครูบาอาจารย์แล้วก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมว่าวันนี้ภาคเมื่องายเนี่ยก็ญาติโยมเขาก็ทยอยทำบุญไปเรื่อยๆเขาจะเกี่ยมสถานที่กันตังบนนี่ก็บ่าย3ก่อนเนาะรอญาติโยมห่างว่างเขาก็ถึงจะเกี่ยมสถานที่ที่บนศาลาถ้าเขาจะเกี่ยมไว้ก็เดี๋ยวศรัทธามาตานก็มันลำบากแล้วก็วันนี้ศาลาเพิ่นจะได้เอานั่งร้านมาขึ้นแล้วก็เอาสัปปะโทนมาติดตั้งแต่คืนขนมาพอ4 ทุ่มศาลาสัปปะโทน4 มุมของเจดีย์ของธาตุแล้ววันนี้ก็ยอดชัดก็จะมาเขาก็เอายอดชัดประดิษฐานตั้งไว้ให้ญาติโยมได้หันถ้าแล้วงานเขาก็ยกเข้ามาไว้ในศาลานี่ปุ่น18 มีนาเขาก็ถึงจะได้มาสวดสมโภชกันแถมกรรมนะครับอันนี้นำเรียนครูบาอาจารย์แล้วก็แถมอย่างหนึ่งครัวจานครัวอย่างที่พอแล้วมันจะบ่ได้อยู่เมินกับวันนี้ก็จะได้เอาไปฝากโรงเตรียมตุลุงเล็กเอาโต๊ะไปตั้งหั่นที่ปากประตูเอาแจกคือศรัทธาต่อไปแถมนะครับก็นำขออนุญาตครูบาอาจารย์สังฆเจ้าทุกรูปนะครับเอาก็จะเอาแจกคือศรัทธาเหียครูบาอาจารย์อยากฉันก็ไปยิบเอานะครับที่เหลือนั่นก็ขอวันนี้จะได้รบกวนตุลุงเล็กได้ตั้งโรงเตรียมที่หม้อต้มยาเป็นโต๊ะแจกทานนะครับวันนี้ศรัทธามาตานวันนี้ก็เอาถุงเสี่ยวมาถ้วยมีส้มเมืองฝางมีข้าวแตนมีครัวต่างๆซึ่งจากนี้ไปถึงมีนานี่ถ้าเราจะเก็บไว้เพื่อเราจะมามีนาหำกรรมก็กลัวมันจะบูดจะเน่าและส่วนหนึ่งก็จะมอบให้ท่านในอำเภอเปิ้นเอาไปให้กับผู้ป่วยคนไข้ติดเตียงก็ดีผู้สูงอายุหรือว่าที่เปิ้นกักตัวโควิดอันนี้ก็จะได้นำคือมอบให้ท่านในอำเภอเปิ้นไปส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาแจกคือศรัทธานะครับอันนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ได้ตั้งโต๊ะที่หม้อต้มยาตุลุงเล็กเพราะว่าตุลุงเล็กเปิ้นก็ จะได้ทักทายญาติโยมเนาะศรัทธามากินหม้อต้มยาก็เอาเปียอันนี้ไปเลือกเอาส้มไปขี้แก่นอันที่ละอ่อนน้อยมาแต่ว่าหลายวันนี้เขาคงอย่ามาหลายก็ได้ของติดไม้ติดมือไปนะครับอันนี้ก็วันโภคก็ถึงจะมีคนมาตานแถมเจ้านี้ก็ถึงจะมีคนมาตานแถมอีกเนาะครับผมแล้วก็วันที่12วันโภคกับหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรหลวงพ่อเพิ่นได้ตั้งใจมาเข้ากรรมโดยแล้วก็ต่างได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อตัวหลวงพ่อจะได้ถวายทำบุญอายุของหลวงพ่อนะครับก็ขอให้มีอายุวัฒนมงคลนะครับที่เจริญรุ่งเรืองเป็นร่มโพร่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาของพี่น้องศรัทธาต่อไปนะครับตอนนี้ก็5:15 นาทีครับก็พอดีแล้วเนาะขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นะครับขอกราบนิมนต์ครับส่วนที่รูปถ่ายของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนั่นก็ขอนิมนต์ท่านสมคิดนาถสีโลวัดปางมะกาดนิมนต์เลยครับฝั่งเจียงไฮ้เนาะ ฝั่งเจียงใหม่ที่จะได้จุดปูจาหน้ารูปถ่ายหลวงปู่ทองก็นิมนต์ท่านอาจารย์สมัครยาณสีโลนิมนต์อาจารย์สมัครวัดฝ่ายหินนะครับได้จุดที่รูปถ่ายหลวงปู่ทองก็จุดอยู่3จุดเนอะญาติโยมตะคืนฟังท่านพระครูชลทานญาติโยมสงสัยวันที่12ซ้ำจะจุดนักเหล่านี้ 8 เล่ม9 เล่มธาตุ4ปะโถก็จุดที่หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรจุดนี่คือจุดปูจาพระประธานพระศรีสองเมืองในศาลานี่นะครับแล้วก็จุดปูจาแถมจุดหนึ่งก็คือรูปถ่ายของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอันนี้รูปถ่ายเพิ่นอยู่เพิกดังเหนือแล้วก็เพิกดังใต้เจียงใหม่นี่ก็เป็นรูปถ่ายของหลวงปู่ทองพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวันพรุ่งนี้ทางเจ้าภาพคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วเพิ่นจะได้ทำบุญทักษิณาถวายหลวงปู่โดยนะครับบางรูปหันรูปเจดีย์อันนี้คือที่หลวงปู่เพิ่นไปสร้างมาหมดนะครับแต่ละวัดที่ไหนพ่องแล้วก็เพิ่นจะเอาตาลให้ครูบาอาจารย์มันผูกทักษิณาหลวงปู่โดยนะครับบัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอนิมนต์ครับท่านพระครูโสพลปริยัติกับท่านพระประหลัดจำนันได้นำสวดต่อไปนะครับก็ขอกราบนิมนต์ทุกรูปครับได้ทำวัดร่วมกันนะครับก็นิมนต์ครับครับลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์แล้วก็เจริญพรกับบรรดาคณะสัตยาติโยมเด้อนะได้ทำวัดเจ้าด้วยกันนะโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกกาเลหิยะทาละหังอโลปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภคะวาสุจิลาปลินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลนตุกันตาปนากาลพุเตปฏิคันหาตุอัมหากังดีกรตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธ
ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณะมะกาลังกาโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโลมาเสโยโสตันทาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวาโยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสัพพมมกังสัสสมณพรามณิงปัจจังสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาชติกตวะปะเวเทสีโยนธัมมังเทเสสิอาทิกัลยานังวัจเจกัลยานังปริโยสานกัลยานังสัตตังสัพยัญชนะเกวราปริปุณังปริสุทธังพรหมจาริยังปกาเสสิตัมมังภะคะวันตังอภิปูชยามะธัมมังภะวันตังศีลสานามามิหันธรรมยังธัมมาภิทุติงกะโลมาเสโยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมเทธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยหิธัมมังธัมมังอภิปูชยามิธัมมังธัมมังศีลสานามามิหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกะโลมาเสโยนโสสุปันติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนัยโยปะอุนัยโยอันตักขินัยโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะธัมมังสังฆังอภิปูชยามิธัมมังสังฆังศิลาสานามามิทันธรรมยังรัตนาตยปนามาคาทาโยเจวะสังเวคาปริกิตนาภาทันจะพนามาเสพุทโธสุสุทโธกรุณามหันนาโวโยจันตสุทาพายายนาโลจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสกาตะโกวันธามิพุทธังอะหัมมาทะเลนะตังธัมโมปะทิโปวิยตัสสะสัทธุโนโยมาคาปะกามาทาเพทาพินนาโกโลกุตาโรโยตถาทัตถิปโนวันธามิธัมมังอะหัมมาทะเลนะตังสังโฆสุเกตาปยาติเกตาสันติโตโยติตาสันโตสุขตานุโพธโกโลลาปะหิโนอริโยสุเมทัสโสวันดามิสังฆังอะหัมมาทะเลนะตังอิเจวะเมกันตาวิปุชานายกังวัตถุตายังวันดายตาภิสังฆตังปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัตวามหุนตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิทัตถะกะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเตสิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปาลินิปานิโกสัมโพธคามิสุขตาภเวทิโตมายันตังสุตโตเอวังชนามาชาติปิทุกขจาราปิทุกขมรณะปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโทมานัสสุปยาสาวิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชนะลาตติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปทานะขันธาทุกขังสวยยาทิทังรูปูปทานะขันโธ
เวทานุปาทานาขันโธสัญญูปาทานาขันโธสังขารุปาทานาขันโธวิญญาณุปาทานาขันโธเยสังปริยายาธารมโนโสภะคะวาเอวังวะอุลังสาวะเกวิเนติเอวังภะคะจะปะนาสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสัสสนิวะอุลาภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมานัตตาติเตมะยังโอตินามาชาติยาชาลามาราเนนะโสเกหิปาลิเทเวหิตุเกหิโตมานาเสหิอุปายาเสหิทุกขตินาทุกขปะเลตาอาเปวานามิมาสะเกวาลาสะทุกขขันธาสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติจิรปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะอะระหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาคารัสมานาคาริยังปะปะจิตาตัสสมิงภะคะวันติปัมมัจจาริยังจารามะภิกขุนังสิกขาสัจจิวาสมาปนาตังโนพระมัจจาริยังอิมาสะเกวาลาสะทุกขขันธาสะอันตกิริยายะสังวัตตุติหันธรรมยังตังคณิกาปัจจเวคณาปะทังพนามาเสปฏิสังขโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณัสสะปฏิคันตายาทังสัมมากัสสวะตาตาปัสสิลิงสัพพะสัมปัสสะนังปฏิฆาตายายาวะเทวะหิริโกปินะปฏิชาตนาทังปฏิสังขโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันดานายานาวิปุสนายายาวะเทวะอิมัสสะกายาสัตติติยายาปนายาวิหิงสุปาลติยาพระมะจาริยานุกังหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคเมนะวันจะเวทนังนาอุปาเทสมิยันตาลาจะเมภวิสติอนาวาจตาจะปัสสุวิงาโลจติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณัสสะปฏิฆาตายาทัง
สัมมากัสสวะตาตาปัสสิลิงสัพพะสัมปัสสนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปาลิสยวิโนทานังปฏิชันลานามามัตถังปฏิสังขโยนิโสกิลานาปยะยะเพชัชฌาปาลิฆาลังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังไวยาภาธิกานังเวทานานังปฏิฆาตายะอาภยาปัจจปรมัตตายาติหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยภนามาเสยะเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกาเลปุติกาเลตังหิงตังหิงตาธรรมดาเนนะภวันตุปุจิตาโสติงกาโลนเตดาวิหารมันดาเลเทลาจามาชานาวากาจาภิกขโวสาลามิกาธานาปฏิอุปัสสกาขามาจาเทสานิขามาจาอิสลาสัพพนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภูชาเยปิจาอัตตาสัมภวาสังเชตจตาตาโวปปาติกาญาณิกังธัมมาวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขาสักกาโลนตุสังขายังทัตตุจีลังสัตตังธัมโมธัมมัตตราจปุกลาสังโฆตุสัมมาโควาทายัญจาหิตายัญจาอามิลาคันตุสัทธโมสัพเพปิธัมมาจาลิโนวุติสัมปะปุเนยมาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทวะปวาสตุโวติปวายาสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาอัตตาราชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะลาชาโนปัจจังรักขันตุสัพพทาลำดับต่อไปเราก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับแล้วก็ติดตามด้วยการถวายพรพระเป็นลำดับต่อไปนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังบินตุนติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุนติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุนติสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิเอวั
มเมโส สุตังเอกังสัมมายังวังกังวาสาวัตติยังวิหารติเจตวะ ตาเนมิคาทาเยตันตราโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุเดสิทาเวเมภิกขเวอันตปะภาชิเตนานาเสวิตาภโยจายังกาเมโสกามาโสคาริกานุโยโคคัมโมโพธุชานิโกอานังทัสสันหิโตโยจายังอัตตะกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข โออานาริโยอนัตตาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปกัมมาปัญจิมาปันติปันตาตาตากะเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการณิยานะ กาลานิ อุปัสสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสัง วัต ตติกาตามาจัสสะภิกขเวมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิ ยานากาลานิ อุปัสสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ยายา เมวาลิโยอัตตังกิโกมะโคสยานิตังสัมมาดินดิสัมมากัปโปตุ โอสัม มาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสัม วายาโม โมสัมมาสันติสัมมาสัมมาทิอายังกุสามิกาเวมัจฉิมาบันติบันตาตถาคเตนะสัมพุท พุท ธาจักขุการณิ ยานากาลานิโอปัสสมายอภิญญายาสัมโพธายานิ นิมบานายาสังวันตติตังโคปานามิกาเวทุกขังอริยสัจจังจติปิทุกขจาลา เปทุกข กัมมารานัมปิทุกขังโสกบาริเทวทุกขโตมานาสุ ปาย ยาสัมปิทุกขาปิเยงิสัมปายโยโคตุโกปิเยงิวิปายโยโคตุโกยัมปิชัง นาลาภ ปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปทานะขันธาทุกขาอิตังโกมานาภิกขเว สมุทั อายโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภาวิกานันติลากาสาคาตาตาตรา ตันลา พินันดินิสยันติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโกปันนา ภิกขเวทุ ทุกขานิโรธโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสะวิราคานิโรธโตจักโก ปฏินิสาโคโมติ อานาลายโยอิทังโคปันนาภิกขเวทุกขานิโรธ คา มินิปันติปัตตาอริยสัจจังอายามเววะอริโยอัตตังคิโกมะโค
สยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสันติสัมมาสัมมาทิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ โยอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตาปาติยานังอุตาปาติปัญญาอุตาปาติวิชชาอุตาปาติอาโลโกปาติตังโกปานิตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวปุเพนาโนโสเตโสทังเมสุจักขุงอุตาปาติยานังอุตาปาติวิญญาอุตาปาติวิญญาอุตาปาติอาโลโกปาติตังโกปานิตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตาปาติยานังอุตาปาติวิญญาอุตาปาติวิชชาอุตาปาติอาโลโกอุตาปาติอิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงอุตัมปันติญาณังอุตัมปันติปัญญาอุตัมปันติวิญญาอุตัมปันติอาโลโกอุตัมปันติตังโกปานิทังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตาปันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตัมปันติยานังโอทาปาทิปัญญาอุตัมปันติวิชชาอุตัมปันติอาโลโกปะปาติตังโกปานิตังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจังปะหิตันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตัมปันติญาณังโอทาปาทิปัญญาอุตัมปันติวิชชาอุตัมปันติอาโลโกอุตัมปันติอิตังทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตัมปันติญาณังอุตัมปันติปัญญาอุตัมปาติวิชชาอุทาปัญญาโลโกอุตัมปันติตังโกปานิตังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังชัชชิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพนาโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตัมปันติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังทัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพนาโนโสเตโสธัมเมสุจักขุงอุตัมปันติญาณังอุตตปันติปัญญาอุตตปันติวิชชาอุตตปันติโลโกอุตตปันติตังทุกขังนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงอุตัม
ญาณังโอทาปาทิปัญญาโอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตังโลกานิโลทกามินิปฏิปทาลิยสังภาเวพันติเมภิกขเวบุเพอนุตสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอโลโกอุตตปาทิตังโคปานิตังทุกขานิโลทกามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมวิกาเวบุเพอานานุสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอโลโกอุตตปาทิยาวกิวัญจเมภิกขเวเมสุทัตโตโสอาลิยาสัจเจเอวันติปาลิวัตตังทวัสสะกาลังยัตถาภูตังญาณทัสสะนังนาสุวิสุตังอาสุสิเนวตาวะหังภิกขเววะเกโลเกสัมมาระเกสัพระมะเกสัจจมานะพระมานิยาปัจจายาสเทวมนุสายาอนุตตาลังสัมมาสัมโพธิญาภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยาโตจันโอเมภิกขเวเมสุจตุสุอาลิยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัสสะการังยัตถาภูตังญาณาสานังโสวิสุทธังอาโหสิอาทาหังหิกาเวสัทเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพระมะเกสัสสะมานะพระนิยาปัจจายาสัทเทวมนุสสานังอนุตตาลังสัมมาสัมโพธิกัมสัมพุทโธปัญญาญญาสิงญาณัญจปานาเมตัสสะนังอุตตปาทิอากุปปะเมวิมุตติอายามันติมาชาตินาทิธานิปุณภวติอาตมาโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันตุอิมัสสมิญจปานาวยากรณามัสสมิงพัญญามาเนอายาสัมมาโตโคตัญญาวิรัตชังเวตามาลังดัมมาจักขุงอุตตัมปาติยังกินจิสามุทัยธัมมังสัพพันตังนิโลธรรมังปินติปวติเตจาวะกาวะธรรมะจักเกภูมิเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมบะกาวะปาลานาสียังอิสิปัตตาเนนามิคาทาเยอนุตตาลังธัมมัญจักขังภวติตังอาปาติวัติยังสัมมาเนนะวะธัมมาเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพระมุนาวะเกนะจิวะโรกัสสมินติมานังเทวานังสัตตังตุตวันจันโตมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจตุราชิกานังเทวานังสัตตังสุตตวตาวติงสาเทวาสัตตมนุสวิสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตตัวยามาเทวา
สัทธาม นุสาเว วิสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตตัวดุสิตา เทวาสั สัทธามนุสาวิสุงดุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตัวนิมมานารติเทวาสัทธา มนุสา สาวิสุงนิมมานารตินังเทวานังสัตตังสุตตัวปารานิมิตาวาสาวัตติเทวา สัทธามนุสา สาวิสุงปารานิมิตาวาสาวัตตินังเทวานัง สัตตัง สุตวะพระมปาลิชาชาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพระมปาลิชาชานังเทวานัง สัตตังโสตวะพัมมาปา ปา โลหิตาเทวาสั สั ต ตตมนุสาเวสุงพระม ปาโล โลหิตานังเทวานังสัตตังสุตวะ มหาพัมมาเท เทวาสัตตมนุสาเวสุงมาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวะปาลิตาภาเทวาสัตต มนุส สาเวสุงปาลิตาภานังเทวานังสัตตังสุตวะ อัปปามานาภาเทวาสัทธามนุสาเว วิสุงอัปปามานาภานังเทวานัง สัทธา ทังสุตวะอาภัสสะลาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาภัสสะรานังเทวานังสัตตังสุตวะปาริตาสุภาเทวา สัทธามนุ นุสาเวสุงปาลิตาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวะอาปามานาสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาปามานาสุภานัง วานังสัทธัง สุตวะสุภากิน ห นุ ากาเทวาสัทธาม นุสสาเวสุงสุภากินหากานังเทวา นังสั ทั ท ง ธั สุ งโสตัวเว วายาปาลาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเวหาปาลานังเทวานังสัตตังสุตวะอวิอาเทวาสัทธา โนสาเว วิสุงอวิอานังเทวานังสุต สัทธังโสตั ตัว วอาตาปาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอาตาปานังเทวานังสัตตังสุตัวสุทัสสะเทวาสัตตา มนุส สาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตัว โสทัสสิ สีเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตัวอากานิตากาเทวาสัตตาม นุสาเว วิสุงเอตัมภะกวาตาภารณาสียังอิสิปตานิ มีคา คาทาเยอนุตตาลังธรรมจักขังปวัตติตังอาปาติวัตติยังสัมมาเนนะวะพรหม มานิ เนนะวะเทเวนะวะมาเนนะวะพรหมุนาวะอินาติวะโลกัสสมินติ อิติหะเตนะ ปานิเร นาเตนะโมโห เตนะยาวะพระมาโลกัสสะโตอาภูคาชิอายัญจทัสสะสังหัสสิโลกาตตุสังกัมปิสัพพะ กัมปิ ปิ สั สั พ พ พะเวทิ ทิอาปาโน โน จาโอราโรโอภาโสโลเกปาตุราหูสีอาติกัมมะ เมวะเท เทวานังเทวานุภาวังอัตตาโคภะกาวาอุทานังอุทานิสิอัญญาสิวัตตะโพโกตัญโยอัญญาสิ วัตตาโพ โพโกตัญโยติติตังอา
ยัสสะมัตโตโกตัญญัสสะอัญญาโกตัญญาตาเววานามัง อาโหสิติติปิโสภะ ภวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน โลคาโตโลกาวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควติสวะคาโต โตภะคะวะโต ธัม โมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติโสปฏิปันโน ภควโต โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวก วะกะสังโฆสามิจิปันติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุกานิอัตตาปุริสาปุกาลาเอสา ภควโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตักขินายโย อัญช ลิกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ วาหุงสหัส สมาธินิมิตาสาวตันตังกิเมกาลังอุติตาโกราชเส นามา มาลังทานาทิตัมมาวิตินาชิตตวามุดินโดตันเตสะสะภวันตุเต ชัยยามั มังคาลานิมาลาติเลกามาปิโยชิตาสัพพรติงโกลัมบานาลาวากามกามตาตายาคังกันตา โสทันตาวิธี นาชิตาวามุนินโดตันเตสะสะภวันตุเตชยา มัง กาลานินาราคิลิงกาจาวาลังอติมัตตาภูตังทาวาจิจักกามานิวาสุตารุนันตังเมตตัมมุเสกาวิทินนาจิตตาวามุดินโดตันเตสะสะ ภวันตุ ตุเตชยยามังคาลานิอุกิตากากามติอัตตาสุตารุนันตังดาวันติโย ชนะปะทัง โคลิมาลาวันตังอิติปิสังฆตามโนทิตาวามุนินโดตันเต สะสะ ภวันตุเตชยยามังคาลานิกัตตัวนากัตตมุตตังลังอีวากาปินิยาจินจายาตุตาวาจนัง ชนะกายามัจเจ สันตินาโทมาวิตินาชิตตาวามุนินโดตันเตสะสะภวันตุเตชยยามังคาลานิสัจจัง วิหายาม มติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตามานังอติอันทะปุตังปัญญา ทิปัจจาลิ ลิโตจิตตาวามุนินโดตันเตสะสะภวันตุเตชยยามังการานินันโดปานันดาพุทธคัง เวโพธังมาหิตถิงโบเตนะเทลาภุ ปุญจังเกนะ ธรรมป ปายันโตอิโตปาเทสาวิตินาจิตตาวามุนินโดตันเต สะสะ สัพพวันตุเตชยยามังคาลานิ ทุกขา อาทิติปุจจเกนะสุตตาตา
ตังพระมังวิจุติจุติมิทิภาคาทิตานังญาณาคาเทนา วิตินาจิตตาวามุนินโตตันเตสัสสะภวันตุเตชะยามังคลานิตาภิพุทธชยามังคลาอัตถาคาทายโย วาจาโนตินาตินเนสาลาเตมาตันติตัวนาเนกาวิวิตานิจุปัฏ ทาวานิ โมขังโลกังอาติคัมมยันนโลสปัญโย หาคาลุนิโก โกนาโทหิตายาสัพพะปานินางปุเรตัวปารามิสัพพะวะโตสัมโพธิมุตตมังเอตินา อาจาวัชเชนะหนตุเต เตชัยยังมังคลังชัยยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันติวัตโนเอวัง ดวงวิชา ชัยโยหิชัยยังชุชัยยามังคเลอาปาลังจิตตาปาลังเกสีเสปัตตวิโปกะเล ภิเสเก สัพพะพุทธานังอาคาปะโตปะโมดาติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตัง สุขา โนสุโหตุจะสุยิตังพระมจาริสุปะทักกินังกายะกัมมังวาจากัมมังปะทักกินัง มาทักขีนัง มโนกัมมังปานิติเตปะทักกินาปะทักกินานิกาตัวนาลา พันต ตัตเตปะทักกิเน วัตุสัพพะ มังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัตตโสติ ภาวันตุ ตุเตภวะตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมา โนภาเวนะสั สั ท ทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพ พะเท เทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์แล้วก็เจริญพรทุกท่านนะได้รวมกันเจริญจิตตภาวนาในภาคเช้าวันนี้ ตามสมควรแก่เวลาขอนิมนต์แล้วก็เจริญพรเด้อ
สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธานิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุโวอ้าวออกจากการเจริญจิตตภาวนาได้แล้วเจ้าค่ะต่อไปเราก็จะได้กรวดน้ำแบบพื้นเมืองด้วยกันเด้อหิตังทานากัมมังนิมปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกันตาบังกัมมังสัพเพเอหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุปุนตุเยเทวาสมิงธาเนคาตาติกายุกาสัตตาหุนตุสัพพสัตตานังทุกิอัตตานังปาลิหาลันโตมาตาปิตาทุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพยติกาสุตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขะสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยสุกิตาหุนตุทุกขปามุนจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโววันตาหลวงนอกวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมวันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมวันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามันธาเมวันเตวันตามิกโรอุปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิกัมมัตตานังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิอาลามิวันตังสีมายังสัพพังเมโตสังฆามันตาเมปันเตวันดามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิติตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธาลูปังสักกาลังสัทธาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกชัมพูทิเปลังกาทิเปสาลีลาทานตุโยเกสราตุโยละหันตาทานตุโยจิติยังกันตะกุติงจตุราสิติสาเสธรรมกันเดสะเปสัมปาทจิติยังอาหังวันทามิสัพพะโสวันตาหน่อยพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งสามรูปพร้อมกันเด้อวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมายากาตังปุญญัง
มินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิแล้วก็บอกว่าวันท้าประธานสงฆ์พร้อมกันเนาะวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังมินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุครับก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ได้แจ้งอยู่4เรื่องครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเนาะเดี๋ยวถ้าแยกย้ายกันไปแล้วก็จะไปได้อู้กัน แล้วก็เดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์อรุณอู้สัก5 นาที10 นาทีครับเรื่องที่1ก็ที่บอกนำเรียนครูบาอาจารย์ขออนุญาตตะกี้ก็ดำเนินการเมื่อเจ้านี่เลยเนาะที่ลงเตรียมตัวลุงเล็กก็ขอทีมงานที่นอนใกล้นอนหิมกันท่านตู้ปีการเขาท่านอาจารย์วัดที่ลูกยังของมาเขาก็อันใดดีเอาไปก็อยู่ในดุลพินิจของท่านพระครูชลทานช่วยไปครับเป็นส้มก็เป็นขนมเป็นนมก็เอาไปตั้งโต๊ะท่านเลยนะครับเอามาเจ้านี่เลยเพราะว่าถ้าเฮาบระบายก็มาเจ้านี่มามันมีที่ตำมีที่ไว้ตั้งหลังเนาะแล้วก็วันพุธก็จะมาแหมยะครับอันนี้นำเรียนอันที่1ครับอันที่2ก็สถานที่ตั้งบนนี่ก็จะจัด3 โมงก็อันนี้ขอทีมงานตั้งลูกเนนฝ่ายหินลูกเนนพระสิงห์แล้วก็ท่านพระครูชลทานได้มาช่วยพอวันพุธเขาจะได้จัดสถานที่นี้ใจที่นี้เขาจะจัด3 โมงก่อนเพราะว่าแม่ไงนี่มีเทศธรรมมาตอนบุตรก็มีเทศธรรมจบ3 โมงเขาก็ก้อยจัดสถานที่ตั้งบนนี้ครับแล้วก็แหมอันนึงก็ป้ายพิธีบรรจุพระธาตุนี่ก็ทีมงานจอมพอเนาะก็ถ้าดำเนินการแม่เจ้านี่ได้ก็ได้แม่ไงนี่ได้ก็ได้เพราะว่าบึดถ้าศรัทธามาอดเขาจะไปขึ้นต้นไม้เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปเขาใส่ก็ จะดังครับนี่นะถ้าทำบันไดเมื่อไงนี่ก็นิมนต์นะครับส่วนวันโภคก็ฉันเพลเจ้าหน่อยเนาะเพราะว่าจะเริ่มพิธีเตี้ยงก็ครูบาอาจารย์ฉันเสร็จก็สัก11 โมงเกิงก็คงจะพระเดียงสงฆ์นะครับ11 โมงฉันเพล11 โมงเกิงก็พระเดียงสงฆ์เตี้ยงเริ่มพิธีวันพุธนะครับหลังจากทำวัดเจ้าเสร็จแม่เจ้าพุธก็ครูบาอาจารย์ที่นอนในศาลานี่ก็เมตตาเก็บเต็นท์เลยเนาะมันพุ่มมาเจ้าเก็บเต็นท์ให้เรียบเพราะว่า2 ข้างนี้จะเป็นเก้าอี้ไปหมดเลยนะครับก็อย่างอื่นผมก็บ่มีอย่างแจ้งแล้วครับเนาะก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยครับขอบคุณครับนิมนต์ได้ปั่นปอนให้ข้าวต้มก่อนเนาะที่ไหนข้าวต้มที่ไหนท่านพระครูฮับเกณฑ์แตนเลยเนาะท่านพระครูชลทานฮับเกณฑ์แตนไปเลยข้าวต้มมาเลยโยมมาโยมมาเลยข้าวต้มศรัทธาที่ไหนโมโหเนาะสันติสุขแม่เจดีนี่นะขุนลาวแม่เจดีเอาปอนเลยเนอะสัพพโลกาเวนิโมโตสัพพสันตาจิตโตสัพพเวลามติกันโตเนปุโตจตุวังภวสัพพิติโย
จันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีคายุโกภวะภิวาทนาเสเลสนิจจังวุฒาโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังนิมนต์ฉลองศรัทธาโยมครับพักผ่อนตามอัธยาศัยศรัทธาที่เอาข้าวต้มมาเลี้ยงก็เดี๋ยวจะเอาส้มเขียวหวานไปก็เอาไปเนอะส้มเขียวหวานนมขนมแล้วก็น้ำส้มที่เป็นขวดนั่นก็เอาไปเดี๋ยวท่านพระครูเพื่อนจะได้ไปดูท่านพระครูชลทานพิทักษ์ศรัทธาที่มานี่ก็จะได้ถวายทานครับนิมนต์ท่านอาจารย์อรุณอยู่ที่ตุลุงยองพูดเลยครับเอาไม้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวอู้ที่หั่นสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ตุลุงยองก็ต่อตุลุงยองฉันข้าวต้มก่อนเลยช่วงตุลุงอรุณอู้เนี่ยช่วงอาจารย์อรุณอู้นี่ก็เฮือตุลุงยองไปฉันข้าวต้มก่อนตุลุงยองฉันเสร็จก็มาเปลี่ยนท่านอาจารย์อรุณอู้เกินครับนิมนต์เลยครับตั้งปุ้นพร้อมแล้วก็นิมนต์ครับก็เดียวเขาจะได้ใจโต๊ะเนาะโต๊ะเลียงไปตังที่โรงเตรียมตุลุงเล็กอันนี้มนครับตุลุงอรุณอันนี้มนครับไม่เปิดไม่เปิดก้นมันกะเพื่อมีไฟเปิดเพื่อมีไฟกดเพื่อมีไฟกดเอานิมนต์ครับเดี๋ยวช่วยกันก็เหมือนวัดของเราเนาะก็ทำพระดุหนุ่มตู้น้อยก็กดขี้โคเก็บขี้โคไปทำนั่นทำนี่ไปพร้อมแล้วบอกมันปิดเมินวิทยุเงียบต้องต่อเนื่องนิมนต์ครับธรรมจารีสุขังเสติขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอแสดงความเคารพพระเถระขอแสดงความนับถือเพื่อนสหธรรมิกทุกท่านขอสวัสดีสามเณรทุกรูปขอความเจริญงอกงามจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมพ่อออกแม่ออกเฮาทุกท่านเช้าวันนี้เป็นเช้าที่สดใสแจ้งดีควายงามอรุณเลิกเบิกฟ้านภาผ่องสาดแสงทองเจิดจ้าบนเวหาเช้าวันนี้มีสุขทุกชีวาตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ให้ดีงามหัวข้อที่ได้เอ่ยเป็นภาษาบาลีเมื่อกี้แปลเป็นภาษาไทยว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขธรรมะท่านผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์ให้ได้ความหมายว่าธรรมะแปลว่าคำสั่งคำสอนคำสั่งก็คือกฎคือระเบียบคำสอนก็คือสิ่งที่ให้ปฏิบัติตามธรรมะแปลว่าหน้าที่ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเองแม้แต่สิ่งสาราสัตว์หรือต้นไม้สายน้ำแผ่นดินก็ทำหน้าที่ของตนเองแต่ธรรมะแปลว่าหน้าที่ในที่นี้เราจะเน้นเอาคนเอาเป็นส่วนใหญ่ต้องทำตามหน้าที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มีทำหน้าที่ศึกษาร่ำเรียนสวดโยโกฮ้องทำวัดเช้าทำวัดเย็น
พระสงฆ์บางรูปท่านก็ถนัดด้านวิชาการก็ทำหน้าที่วิชาการ พระสงฆ์บางรูปท่านบ่ถนัดวิชาการท่านก็ถนัดด้านปฏิบัติการด้านปฏิบัติการก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งคือวิปัสสนาธุระบางรูปบางตนนั้นบ่ถนัดด้านวิชาการบ่ถนัดด้านปฏิบัติธรรมก็จะเป็นถนัดด้านคันธาธุระคือญะการของภัยของมันบางรูปบางองค์อย่างเจ้านี่ขึ้นมาก็ท่านพระครูชนทานก็ทำหน้าที่หดน้ำบริเวณพระราชสีสองเมืองแล้วก็กวาดไปตัวพระสงฆ์บางรูปก็ยกเก้าอี้กลุ่มหนึ่งก็ขึ้นไปทำวัดสวดมนต์อันนี้เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์หน้าที่ของพระสงฆ์แต่ก็คือจะต้องมีด้านปริยัติด้านปฏิบัติแล้วก็เกิดปฏิเวทนอกจากนั้นก็แบ่งเป็นวิปัสสนาธุระและคันธาธุระคือตัวเจ้าจำศีลภาวนาและตัวเจ้ายะการนี่แบ่งกันง่ายๆบางรูปก็ถนัดทางก่อสร้างอย่างพระราชสีสองเมืองเขานี้มีทั้งพระคันธาธุระและวิปัสสนาธุระมาอยู่ด้วยกันสำหรับเจ้าบ้านเขาจะเริ่มตั้งแต่วัยละอ่อนหน้าที่ของละอ่อนก็คือศึกษาห้ามเฮียนต้องทำหน้าที่ของตัวเก่าขยันแต่เยาว์วัยจะก้าวไกลในอนาคตสำหรับคนใหญ่เฮาก็มีหน้าที่ยะการทำงานดูแลครอบครัวถ้าครอบครัวไหนขยันมันเพียรพ่อขยันมันเพียรแม่ขยันมันเพียรยะการไปลูกหลานก็อาจจะมีความสุขมีความสบายสำหรับคนเฒ่าเฮาพอออกไม่ออกที่อยู่ในวัยชราแก่ชราแข้งขาบอกค่อยอำนวยละยะการยะทำงานก็ใจนี่มหาตึกนะแต่แหงมันบอกค่อยมีอันนี้ก็มีหน้าที่ไหว้พระสวดมนต์ฮือตาลจำศีลภาวนาไปตามที่เราจะทำได้บางคนก็ถือศีล5บางคนก็ถือศีล8แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านมีหน้าที่ของภัยของมันสิ่งที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่วัยละอ่อนเนี่ยจะเอาไว้ประดับสมองนะกำหูเฮียนมาจากครูบาอาจารย์จะไว้ประดับสมองส่วนที่เราทำวัยกลางคนเนี่ยจะใช้บำรุงร่างกายสิ่งที่เราทำว่าบรรปลายชีวิตเนี่ยจะไว้ประดับใจเป็นนามธรรมความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยละอ่อนจนมาถึงเกือบวัยกลางคนนะเอาไว้ประดับสมองเพื่อเพิ่มยศเพิ่มบุญญาบารมีของเฮาญะการทำงานเนี่ยเพื่อประดับชีวิตฐานะความมั่นคงเป็นที่ปรากฏแก่สังคมว่าคนนั้นเป็นขยันมีความร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่เราทำตามหน้าที่เราในวัยเท่าคือจำศีลภาวนากินจำศีลกินทานไปอันนี้ไว้ประดับใจส่วนที่3นี่เนอะพอออกไม่ออกพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปจะตามเราไปข้ามภพข้ามชาติสิ่งที่เราทำไว้ละอ่อนนั้นพอเราแก่มาก็เริ่มเลอะเลือนละสิ่งที่เคยจำก็ลืมสิ่งที่อยากจะให้ลืมก็กลับจำมันสลับกันไปเฮียสิ่งที่เราทำไว้กลางคนนั้นมันบ่แน่มานอน
บางคนก็รวยบางคนก็จนบางคนรวยแล้วมาจนบางคนจนแล้วมารวยบางคนแล้วมาจนมารวยรวยแล้วก็จนบางคนเกิดมารวยแล้วก็จนบั้นปลายมารวยอีกอันนี้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่เราทำไว้ธรรมะแปลว่าธรรมชาติอย่างต้นไม้ใบหญ้านี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะจะช่วยให้โลกเขียวเย็นตาผลิตออกซิเจนแม่น้ำก็ไหลไปให้ความเย็นฉ่ำนะภูเขาก็สูงตะงานทำให้เกิดภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลว่าธรรมชาติธรรมชาติของคนก็จะไม่เบียดเบียนกันนะจะไม่เบียดเบียนกันแต่ถ้าการเบียดเบียนกันนั้นเป็นธรรมชาติของสัตว์เช่นแมวจะไปกินหนูเสือจะไปกินกระต่ายงูจะไปกินเขียดมันเป็นธรรมชาติของเปิ้ลอันนี้เป็นธรรมชาติของคนจะไม่เบียดเบียนใครช่วงนี้ก็มีแม่ออกนักศีลนักบุญเริ่มทยอยขึ้นมาแล้วเนาะเข้าไปไหว้พระกันเนอะแม่เนอะเข้าไปไหว้พระก่อนไปไหว้พระ4-2 มื้อขึ้นไปบนบุญเลยก็ได้นะแม่ขึ้นไปเลยป้อขึ้นไปเลยป้ากันขึ้นไปไปเมื่อตัวเจ้าว่างๆนะเคตัวเจ้าก็เต็ม ตัวเจ้าเต็มมาก่อนจะได้ไหว้พระเนาะอันนี้ก็คือหน้าที่ของปอออกไม่ออกเนาะมาจากบ้านไหนพ่อเนาะอ๋อหนองผ้าขาวมาตั้งสายละปูนเนาะสายละปูนขึ้นไปบนเลยแม่ขึ้นไปบนได้เลยขึ้นไปบนได้เลยตอนนี้ตัวเจ้าว่างขึ้นไปแม่ขึ้นไปไว้บ้างต่อไปเป็นข้อที่ธรรมะแปลว่าสภาพซึ่งทรงไว้ถ้าไผ่ผู้ใดปฏิบัติธรรมตามหน้าที่ของตัวเก่าก็จะทรงสภาพไว้ได้นะอย่างละอ่อนในวัยละอ่อนเนี่ยขยันห้ำเฮียนนะก็จะอยู่ในสภาพของนักเรียนได้แต่ว่าถ้าเราอ่อนบัขยันมันเพียรน่ะดีบ่ดีก็ออกจากสถาบันการศึกษาไปโดยปริยายนะว่าระดับไหนพออยู่ในสถาบันมาได้โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราอ่อนไม่ยิงก็ถ้าบ่ตั้งใจห้ำใจเฮียนก็จะออกจากสถานศึกษาโดยปริยายเราอ่อนพระใจก็เหมือนกันนะถ้าพ่อแม่ส่งไปเฮียนบ่ทำหน้าที่ของนักเรียนไปทำหน้าที่อย่างอื่นก็ออกจากสถาบันตัวเจ้าเฮาก็เหมือนกันนะแต่ถ้าบ่มีธรรมะบ่ทำตามหน้าที่นะบางครั้งก็จะอยู่ในสภาพผ้าเหลืองบ่ได้เหมือนกันบางครั้งก็ต้องสึกขาราเพศไปเพราะบ่ทำตามหน้าที่ไปผิดหน้าที่บางครั้งก็ผิดหน้าที่นี้ธรรมะจึงแปลว่าหน้าที่แปลว่าสภาพทรงไว้อีกอย่างหนึ่งในความหมายหนึ่งธรรมะก็แปลว่าสภาพทรงไว้ถ้าคนเรายังมีธรรมะยังมีศีลมีธรรมเนี่ยก็จะทรงสภาพความเป็นมนุษย์ไว้ได้แต่ถ้าเราบ่มีธรรมะเนี่ยสัก5 ข้อเนี่ยมันมีสักข้อก็จะรุดจากสภาพความเป็นคนเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างอื่นกลายไปเป็นสิ่งสารสัตว์ต่ำไปเรื่อยๆพอไปเป็นสิ่งสารสัตว์แล้วก็ยังไปเบียดเบียนผู้อื่นก็จะเป็นสัตว์ตัวน้อยลงไปเรื่อยๆนะจนไปถึงจุลินทรีย์ถ้าทำคุณงามความดีก็จะแปลสภาพใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเป็นสัตว์ใหญ่ถ้ายังมีคุณธรรมอยู่ก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์ในสภาพซึ่งทรงไว้สำหรับเจ้าวันนี้อาตมาภาพได้อู่เรื่อง
ธรรมะโดยหัวข้อที่ว่าธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขก็อ่านว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขออำนวยอวยพรให้พระสงฆ์องค์เจ้าทุกท่านจงมีความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยอยู่เป็นร่มไทรของปอออกไม่ออกขออำนวยอวยพรให้ปอออกไม่ออกทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืนมีธนสารสมบัติคือมีเข้าของเงินของแล้วก็มีธรรมสารสมบัติคือธรรมะประจำใจเพื่อจะได้เป็นที่เคารพนับถือของลูกของหลานได้มีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่ได้ฟังรายการนี้จงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติแม้มุ่งมาตรปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยกุศลก็ขอให้ความคิดความปรารถนานั้นจงพันสำเร็จทุกทิวาราตรีการขอเจริญพรบรรดาพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่ปากันมาจุ่มนุมกันบนม่อนพระศรีสองเมืองแล้วก็อยู่ทางบ้านฟังตั้งแต่เจ้ามาละก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณป่ออุ้ยบุญส่งบ้านขุนลาวกับอาจารย์อุดมบ้านเกาะดอยสะเก็ดแม่อุ้ยบ้านสันเข้าแคบกลางอำเภอสันกำแพงที่ฟังรายการวิทยุตลอดระยะเวลาของการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของตุเจ้าบนม่อนพระศรีสองเมืองนี่หันว่าอาตมาภาพอู้ไปตัวไอไปตัวสวดตัวไอตัวลำคาญอินดูลำคาญเอายามาส่งเฮ้แต่ว่ายาอย่างก็ได้อะกินยาแก้ไอน้ำดำกาเสือดาวเพิ่นบอกว่าจิบทุกครั้งที่ไออ่ะไอก็จิบไอก็จิบเสี่ยงไปขวดป่ายจะว่าเมายา ก็ยังมาหายเถอะเพราะว่าสุขภาพถ้าว่าเนี่ยการนักโดนเย็นนี่บักใครได้ละดังนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณเนอร์ที่เป็นห่วงเป็นใยและเจ้าวันนี้ขออนุโมทนากับนายบุญส่งนางชัดพรขันลางนางสาวโสภาวันขันลางนางเพ็ญศรีปูต้นนางสาวสิวารีรัตน์อ้วนล่ำบ้านสันติสุขเวียงปะเป้าเจียงไฮ้ที่เป็นเจ้าภาพข้าวต้มถวายพระเจ้าพระสงฆ์ตอนนี้พระเจ้าพระสงฆ์ฉันเรียบร้อยละตนใดยังไม่ได้ฉันนิมนต์นะครับตนใดไม่ได้ฉันนิมนต์นะครับเพราะว่าก็เดียวจะเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ตักกินตามอัธยาศัยภัยจะให้จะหอมต้องให้เนอจะนิมนต์ตุลุงยองอู้ต่อไปละอดีตจะหมดจดอนาคตจะสดใสต้องแก้ไขที่ปัจจุบันขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรประธานสงฆ์และก็ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อาจารย์อรุณวัดโสพนารามครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพและก็
ธรรมสวัสดีกับลูกเนนตัวทุกตนทุกองค์เจริญปอน เจริญปอนกับศรัทธาญาติโยมเนอะที่ในบริเวณดอยนางแก้วยินดีต้อนรับพี่น้องหนองพระขาวเพิ่นมาเจ้าเมลาอินเขาป่าหกฟ้าเอาคุณอันวันคนละหม้อใส่ไปตึกไหนตึกขั้นพี่น้องหนองพระขาวเพิ่นมาเจ้านะวันพุธจะมาแถมหลายกันนี่ดูวันนี้มาก่อนไอ้แก้วว่าคนจะนักจะหลายไอ้แก้วมาก่อนไอ้แสงมันนี้เขามาก่อนขอบคุณเด้อพี่น้องหนองพระขาวเดี๋ยวไอ้แก้วฮับข้าวต้มเด้อข้าวต้มเชิญพี่น้องศรัทธาเด้อเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ฉันแล้วก็เดียวรับข้าวต้มเนาะขอบคุณดังแม่ครูฟองอันนี้อันศรีทุนฟองคำวังอินตะพี่น้องหนองพระขาวร่วมทำบุญตานไว้ไผ่ภาคหน้าหรือว่าทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สี2 เมืองจำนวนแต่100 บาทโอ้พี่น้องหนองพระขาวเพิ่นออกมา4 โมงก้าไอ้แก้วก่อนแม่บัวแก้วศรีกรตาพี่น้องหนองพระขาวทำบุญถวายทานร่วมทำบุญทานไปหน้าแต่1 ซองแล้วก็มีแม่บัวแก้วนะศรีกรตาทำบุญทานไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรหนองพระขาวแต่1 ซองวันนี้ญาติโยมทั้งหลายเมื่อมาแล้วก็เดี๋ยวฮับข้าวต้มเนอะกินข้าวต้มฮับนี่มันได้ฮับในฮับกาแฟ ก็กินมาเนี่ยเนาะแม่บัวแก้วศรีกรตามาหลายซองตันไปหาป้อเขียวขัดทาแม่อุ้ยเป่งขัดทาบ้านหนองผ้าขาวแต่1 ซองแล้วก็ป้อนรัดแม่สีไม้โอ้ป้อนน้อยรัดแม่สีไม้ป้อนน้อยรัดมากะหล่อทานแม่สีไม้มาเนาะร่วมตำบลหนองผ้าขาวตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางแต่100 บาทป้อวิรัตแม่เทพวงสายะอันนี้ป้อแก่วัดป่ารกฟ้าเนี่ยป้อแก่วัดป่ารกฟ้าป้อวิรัตแม่เทพก็มาแล้วป่ารกฟ้าทำ1 ซองวันนี้พี่น้องทั้งสายใต้มาเวยมาเจ้ามีในธรรมรงอักกะเลือนฮะร่วมทำบุญตานหาเจ้ากรรมนายเวรป้อเกิดไม่เกิดพี่น้องหลองเคอกวาวได้อันหลองเคอกวาวก็ไอ้จะรวยเนาะไอ้จะรวยเนาะเนาะลองปูนลองเขอกว่าแม่เทพวงสายะอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดป่ารกฟ้าแต้ม1 ซองเนอะแม่เทพเนอะมีในนิติกรอักกะเลือนนะฮะเราร่วมทำบุญไปหาเพราะเกิดไม่เกิดร้องเขอกวาวแต้ม1 ซองเนาะอันนี้ลูกไอ้จะรวยเป็นตำนวดด้วยเนาะอันนี้พรหมมาบวชจันทร์ชมพูเทศนะหนองพระขาวร่วมทำบุญ100 บาทนี่สายหนองพระขาวเนอะเพิ่นมาเจ้าก็เดียวท่านอาจารย์สมัครถ้าเรียบร้อยมาช่วยกันนะที่กองอำนวยการ แล้วก็มีป้อบุญส่งแม่นอสุกแก้วอนิสธาตุลุงด้วยอยู่บ้านดอยน้อยฝากหอมมา นะฝากแม่ละอินมาเนอขอบคุณเนอพี่น้องบ้านดอยน้อยแต่ว่านี่ก็แม่ครูฟองจันเขียวหน่อเมืองก็ฝากหอมมาโดยลุงใจแม่จำปีใจยอดนะฮะบ้านป่าซางลำพูนตานไปหน้าแต้ม1 ซองแล้วก็มีแม่บัวแก้วเรือนแก่ศรีกรตาตานไว้ไปหาป้อสุรพลศรีกรตาที่ละโลกไปแล้วหนองพระขาวแล้วก็ตานหาเจ้ากรรมในกับนายวรากรศรีกรตาลูกนะขอบคุณเนอะบอดเต้าแต่นั้นก็มีเพิ่มเติมสิงแก้วยุพินที่มาอ๋อยวงเล็บตาไม้ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุนะเจดีย์สี2 เมืองแถม200 บาทเนอะขอบคุณอ๋อยนะอ๋อย แม่ป๋าวงสายะตาไม้ก็อยู่คนละลายปิงกับดอยน้อยเนอะเป็นศรัทธาเดียวกัน
ก็ร่วมทำบุญแถมตามไม้แถม100 บาทเจมานิดหน่อยเจมาที่พระครูหน่อยแล้วก็มีแม่ลำดวนนะฮะปัญญาฤทธิ์นี่ก็ร่วมทำบุญมาแถม1 ซองนะมีเพิ่มเติมป้อวันแม่ยอดแก้วสมาพรกันเนี่ยเนาะแม่ตอนนี่นะเนาะร่วมทำบุญแถมโอ้ต้องประกาศนิรนามเนาะผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินเดินตรงมาที่กองอำนวยการบริจาคปัจจัยเป็นเงินไทย500 บาทจ้ะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะนะกะสมัครสมัครเดี๋ยวมาช่วยกันหน่อยเพิ่นทำงานอยู่เนาะเนาะจอมเลยอ่านจอมกับผมก็คิดว่านะเจิญสัตว์ยือเอาขอบคุณครับกะแม่ละอินเพื่อมีน้ำใจให้เจเนอะขอบคุณกะเจยกกำยกเลยนะอันนี้แปลงขั้นใดขึ้นวัดขึ้นอันดอยนางแก้วต้นใดก็ได้ไหมแล้วก็อันปุ้นอันนี้ตาลหาคูบามี2 ต้นเป็นพุ่มเงินพุ่มทองนี่นะตาลหาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็พระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนะครูบาทั้ง2เปิ้นก่อร่างสร้างแปลงมาเก่ายังไปตันแล้วไปตันแล้วนี่บัดแล้วสักกรรมก็มาแล้วก็หมู่เฮาเนี่ยเนาะจะขยับขยายอีกเจิญกันได้เจ้าปีในน้องศรัทธาเจิญพี่น้องศรัทธาหนองพระขาวเป่าฟ้าเนาะร้องเขอกว่าวกินข้าวกันเนอะรับข้าวต้มก่อนกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนแต่บึ้ดนี่มีพิเศษพักขี้เล็กว่ะเปิ้นว่า อันนี้มันใช่จะว่าพักขี้เล็กจะมาเมื่อตอนบึ้ดมื้อเพลเนี่ย ก็ฮับข้าวต้มเลยแม่เบิ้ล2ก็ได้เนอะโอ้ยศรัทธาเปิ้นมาร่วมทำบุญสันติสุขเนอะวันนี้นะเนาะเปิ้นมาร่วมบุญกุศลด้วยกันหอมกันเต้โดยเดี๋ยวแม่ละอินเดี๋ยวเปิ้นจะสั่งจองเดี๋ยวครูบาเปิ้นฉันเข้ากันนึครูบา40,000เปิ้นฉันเข้าก่อนฉันข้าวต้มก่อนพี่น้องหนองพระขาวตะกี้เปิ้นจะมาจองเหรียญนะก็เดี๋ยวรอครูบา40,000จะได้ประทับไปนั่งอยู่ที่พื้นต้นม่วงใต้ต้นมะม่วงเนาะจะลืมไปกินข้าวน้ำจำข้าวงายตัวกันวันนี้ศรัทธาญาติโยมตะกี้ได้ฟังทัศสำเนียงเสียงธรรมะเนาะจากเมตตาบารมีธรรมพระอาจารย์อารุณอรุโนจะอรุโนไทยนะ ท่านอาจารย์อารุโนนี่เปิ้นเป็นอดีตเลขาของหลวงปู่ทองท่านตุลุงทองนะตุลุงทองตุ๊จกอดีตเจ้าคณะอำเภอเจ้าอันนี้มาจอมเลยพี่จอมพูดเลยเนี่ยอ่านพอเนอะแต่เป็นเหรียญนะเอาไปจอมที่ไหอุ่งเงินอุ่งทองนะเตะแล้วจอมเป็นอย่างเนอะถ้าไปเอาของดีมาต้องถามไปพอเปิ้ลถึงจอมเอาไปจอมในอุ่งเงินอุ่งคำฮะเนาะทางซ้ายมือเนอะถ้าทางขวามือนี่เป็นพระผงท่านพระอาจารย์อรุณนี่เปิ้ลเป็นอดีตเปิ้ลเป็นเลขาอดีตเจ้าคณะอำเภอเนอะอันแต่สมัยนี่ยุวพิษเดียวมาเนี่ยอดีตเลขาเปิ้ลมาฮือธรรมะตะกี้เนาะก็เปิ้ลก็เป็นว่าไล่ไปไล่มาหาพอเปิ้ลสีนุ่มเป็นว่าสีเดียวกันเกลือเดียวกันรถตู้มาจากป่าซางนะรถตู้มาจากป่าซางนายชลิตเนี่ยโอ้เขียนตัวบ้านสะปุงเนอะบ้านสะปุงพร้อมครอบครัว100 บาทเนอะไอ้ชลิตนี่นะแล้วก็ต่อไปนี่มันอย่างว่านี่ก็ทางรถตู้จากป่าซางนะโชเฟอร์เปิ้นหอมมาแต่100 บาทเนอะ
อาจารย์ครับเอาจอมเลยขอบคุณเนอะอันนี้สายบุญรถตู้ของไอ้แก้วของ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมากันแถม2การรถตู้พี่น้องหนองผ้าขาว แต่ว่าไปก็จุดประกายนะท่านพระครูสัทธิสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบแล้วก็ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระครูกัลยาณปราโมทท่านพระอาจารย์รัตภพนรินโทเปิ้นมาก่อเก้าก่อนดูเปิ้นเอาอันต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยต้นเฟื่องฟ้ามาประมาณสัก80ต้นเปิ้นก็มาปูจากันต้นละ80แล้วยังปอเตอร์นะเพราะว่าเปิ้นจุดประกายไผ่ก็ใครได้มันวิทย์เปิ้นก็เลยจะเอามาแถมนะวันที่14กุมภาเนอะเดี๋ยวตุ้ลุงถอยก่อน มาช่วยกันถามเจ๊ไม่ไหนมาช่วยกันถามกันเจ๊เอ้ยเอาเด้อวันนี้ต้องถอดแขนโอ้ยกว้างมันจะน่าได้เจก็ใจตัวเจ้าเนี่ยของเจมันเป็นตัวลุงเนี่ยครับโอ้ตอนนี้กว้างขวางมาแล้วเนอะท่านพระครูชนนี่เปิ้นวิสัยทัศน์กว้างไกลวันนี้คนจะมาหลายโยกย้ายตำแหน่งตามกองหน่วยการเดียวจะไปนั่งทางพุ่นเนาะซองเป่ามีเนอะโยมเนอะใครก็ได้ซองเป่าคือฟรีซองมีเปลือกเปเต๋อญาติโยมจะปูจากันเทศวันนี้ปุถุคุบา40,000เด้อวันนี้มวยในเครือนะ นักเทศดังแท้เสียงดังฟังชัดเสียงดังกังวานสวดโยโกห้องก็ดังต้องขอบคุณวันนี้พระเจ้าหอมกันเทศเด้อหอมกันเทศครูบา40,000หอมเท่าใดก็ได้เปิ้นตื่มเอาสักบาทตื่มจะเอาเปิ้นก็ตื่มฮื้อ วันเล่นนะนักเทศเสียงทองนะสวด ทุลุงกันว่ากันไปก่อนเนี่ยโอ้มีแห้งเทศแล้ว มีแห้งข้าวต้มว่าเล่นมาเด้อเพื่อก็คือกันน้ำมันอยู่กะข้อ3นะมันระวังข้อ3นะทุลุงทายกมือประท้วงมาด้วยจิตด้วยใจไม่มีการถวายปัจจัยเขาบอกว่ายกมือประท้วงนะทุลุงทาไม่มีคนอุปถัมภ์ไม่มีบัตรนิมนต์ไม่มีคนอุปถัมภ์ไม่มีการถวายปัจจัยไอ้2ข้อนี้พอจะรับได้อยู่นะตู้ไอ้ข้อที่3เนี่ย แล้วใจก็ข้อที่3แล้วเนอสดาญาติโยมตอนนี้สายทานน้ำจิตน้ำใจชุดสีขาวมาเรื่อยๆลูกตังใดมานะเจริญปอนเนอตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ทุกเจ้าห่อขึ้นไปกำมันเนอะทุกพี่กำมันทุกเจ้าไปขึ้นเอาต้นไม้แล้วก็ขึ้นป้ายในตอนนี้นะศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเฮาเดี๋ยวจะได้นิมนต์ท่านพระครูชลทานฮะซึ่งเป็นแม่งานใหญ่เฮาได้เคลียร์พื้นที่นะได้ได้จ่าพบปะกับพี่น้องประชาชนน้อยนะแล้วก็ครูบาอาจารย์เฮาโดยแต่เจ้าเปิ้นถึงมาได้เข้าสวดมนต์ร่วมนะเปิ้นเคลียร์พื้นที่เอาน้ำพระน้ำเผาเนี่ยนะปุถโธแม่นเปิ้นหมดเนอะสร้างความชุ่มฉ่ำนะฮะไว้สาบารมีครับผมก็เดียวว่าจะได้ย่างสวะการที่เขาอู้นะเอาในก็ในละพี่น้องศรัทธาทั้งหลายการจัดงานบนนี่ก็ยังที่ว่าต้องช่วยตัวเก่าก็ต้องขอสุมาครูบาอาจารย์ที่เคยประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างสบายแล้วก็มีคนอุปถากอุปถัมภ์แต่ว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ยังที่เฮาท่านทั้งหลายได้ หันได้ประสบอยู่เพราะว่าบนนี้มันบัดใจวัดบ่มีศรัทธาอุปถัมภ์บ่มีศรัทธาอุปถากพอกอยดูแลมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจเปิ้นกันพื้นที่ออกคือปกสร้างห้างแปลงถาวรวัตถุน้อยหนึ่งก็คือให้ปลายให้งานเพื่อจะเอา เป็นตีสักการะปูชาเมื่อเจ้าวันนี้8 9 10 11ดอกพอลืม
เป็นเจ้าที่สี่ของการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระเจ้าพระสงฆ์ส่วนหนึ่งและเป็นเจ้าที่สามของพระเจ้าพระสงฆ์แห่งส่วนหนึ่งเพราะว่าบางโตนมานอนวันที่7บางโตนมานอนวันที่8ส่วนการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็คือเป็นไปตามที่ได้ห้ามได้เฮียนมาไม่ได้จำกัดว่าต้องปฏิบัติแนวสติปัฏฐานทั้ง4ไม่ได้จำเป็นว่าต้องปฏิบัติพุทโธเนอะหรืออรหังเนอะหรืออย่างอื่นเนอะที่กำหนดสติไผ่เฮียนอันใดมาไผ่มีครูบาอาจารย์สอนตั้งใดมาก็คือเอาตั้งนั้นปฏิบัตินี่คือปฏิบัติแบบฟรีสไตล์ส่วนพี่น้องศรัทธาที่เอาขอบเอาครัวมาขั้นใดผักตั้งเจียงใหม่เพถ้าท่านทั้งหลายรถมาจอดไม่ต้องหามตั้งแต่ตีนขั้นใดแถวบนดอยจีบเนอะถ้าครัวนักแนะนำเพื่อมาจอดขั้นใดฝั่งเจียงไฮ้เพราะว่าขั้นใดฝั่งเจียงไฮ้นั้นมีกว้านคนสมัยใหม่ฟังทุเจ้าตัวนี้อ้วนอย่างเป็นกว้านคนเท่าบักเก่านี่หู้ได้ทันทีคำว่ากว้านคือกว้านเอาของตั้งลุ่มขึ้นตั้งบนคนสมัยใหม่ว่าจักหลอกขึ้นมาอันนี้นี่คือกว้านท่านทั้งหลายตีเอาครัวมานักก็เอาใส่กว้านมัดเห็ดดีๆหน่อยถ้ามันของจะคว่ำมัดเห็ดดีๆหน่อยแล้วก็เอาขึ้นมาลูกไหนมาหาพี่น้องบ้านน้ำต้นแม่วางเชียงใหม่มาถึงแล้วเอาครัวไปวางปุ้นก่อนหน่อยในเต้นสีน้ำเงินปุ้นตั้งขวามือพระพุทธรูปเอาครัววางกันก่อนหายอีทก่อนขึ้นมานี่เป็นเจ้าของซะหน่อยเอาครัววางให้หายอีทก่อนกินน้ำมีตั้งหลังเลยติดตั้งเป็นแพ็คขนาดไผ่เจ้ากินก็ได้เนี่ยแบบได้ว่าอันนั้นของทุกเจ้ามึงเขาไปคุยเพื่อนเลยนะมันใจกินได้หมดอ่ะกินได้หมดกินน้ำกินอย่างกันให้ก่อนถ้าว่าอยู่บ้านทั้งวันนี่กินกาแฟก็มีเนื้อตั้งหลังกันนะกาแฟก็มีฮือกาน้ำฮ้อนก็มีฮะนะกาแฟก็มีฮะนะแก้วกระดาษก็มีฮะนะเอาเต็มที่เลยหายอิดดิดักก้อยปลากันขึ้นไปไหว้พระเจ้าตรงบนศาลาแล้วก็ลงมาตาลขอบตาลขัวที่เอามาประเดี๋ยวเนี้ยอันอย่างพ่องที่เอามาเอาตาลเห็ดดีๆจะไปให้ใจกำลังเอาตาลแล้วก็เอาปอนแล้วก็ลองไปเซาะกินน้ำยาต้มของตุลุงเล็กตั้งหน้าถาดเพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเตียวเอวพอว่าวันนี้มีอย่างพ่องบนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่ไปตั้งหม้อน้ำยานี่ข้าวหนมก็ดีส้มเขียวหวานก็ดีอันยังกระจ้างเด้ออยู่แบบนั้นนมกล่องนมบักกล่องกินได้เลยเนอะเขาจะเอาไว้ให้หลานเขาอินดูหลานนี่นะเอาไปได้เลยเอาไปให้หลานได้เอาไปให้หลานได้เนอะให้หลานกินตุลุงแน่ใจว่าขึ้นได้กะมันมีภัยกรรมเกินนี่เดี๋ยวขอให้มันโตนมากรรมเกินก่อนได้นับขึ้นแอนตาซินบัดจ่ายเนอะดังนั้นก็ท่านทั้งหลายมาถึงแล้วก็มันมามีการทำบุญตักบาตรมันไก่บ้านไก่วัดไก่ว่ามีศรัทธาอุปถัมภ์ก็อาศัยว่าท่านทั้งหลายเอาขอบเอาครัวมาก็ขึ้นมาตาลแล้วเอาปอนแล้วก็ไปตั้งมอนน้ำยาหั่นส้มบะเขียวหวานไม่หั่นขยะเคยนะเอากินได้เลยเนอะจะเอาเมื่อบ้านด้วยก็ได้เอาไปให้ลูกให้หลานก็เดี๋ยวมามีอย่างมาต้อนหลานโหล่นมาต้อนมีอย่างให้หลานเหรอเอาไปได้เอาใส่ซ่าใส่อย่างไปได้แต่ถ้ากลัวเป็นบ้าเป็นกรรมแต่ว่าท่านพระครูพิวัฒนวิกรมอุปโลกเต็มที่แล้ว
เหลือจากทุเจ้าเป็นของเน้นเหลือจากเน้นเป็นของคนบ้านเหลือจากคนบ้านเป็นของสัมภสัตสัตว์4 ตีน2 ตีนกินบะเสี่ยงเป็นของมดของแมงสัตว์6 ตีน8 ตีนแฮมมันถ้ากลัวเป็นบาปเป็นกรรมละเพราะสังโฆรุจติเรียบร้อยละดังนั้นเมื่อเอาเข้าเอาของที่เปิ้นแจกเจ้าอย่างก็เอาแล้วก็ง้ายมาตั้งหน้าศาลาถ้าได้พระได้เหรียญได้พระผงจะมาบรรจุก็เอาใส่ในอุ่งในหม้อในไหที่เพิ่นเตรียมไว้อุ่งสีแดงอุ่งมังกรน้อยอุ่งมังกรใหญ่อุ่งสวะอุ่งแสอุ่งสระเนอุ่งสวหะโหนั่นมันใจก็กระถาก็แต่ลุงยองล่ะว่าไปเลยละเฮ้ยเขากระถาข้ามมาว่าให้ละ เอาใส่ในอุ่งเรียบร้อยตันทั้งหลายก็อธิษฐานซ้ำทำกรรมด้วยเตจาบุญกุศลที่ข้าได้เอาพระหลอดพระโคงบ่ได้เอาลูกบ้านมาปูจาเอานี่ตามกล้าตามศีล ตามกำลังศรัทธาเอามาใส่ในถาดเนี่ยเอาใส่ในอุ่งวันพุกเพิ่นจะยกขึ้นใส่ในถาดขอเตจาบุญกุศลคือข้าได้พระอานิสงส์ได้อยู่ดีมีสุขภาธนาเอาบ่เฮือมีทุกโศกโรคภัยพอละอันรางวัลที่1ที่2ที่3นั้นเอาไว้ให้ก่อนบ่ภาธนาเถอะขอเอาเฮือหายทุกโศกโรคภัยพอละพอแก่ใจเฮาท่านทั้งหลายละเมื่อภาธนาเสร็จแล้วตั้งหน้านี่มันมีต้นเงินแถม3 ต้นที่ใบโพปิววัดนะต้นเท้าบินหน้าเข้าหาธาตุมันเป็นซ้ายมือต้นแรกนั่นจะให้หอมกันแปลงขั้นใดภาคทางเหนือเนี่ยที่ท่านทั้งหลายขึ้นมาสาวฮาวมาอิดสู้ซีนะมันว่าเป็นน้ำแล้วซี่ขั้นใดเป็นละหุปัญจะอยู่เพราะว่าวันนั้นมันค่ำปูนก็จะด่างขำโม่แล้วคนบกดินก็บกมาแล้วก็เลยหูพาผู้ห้ากันผลออกมาอย่างที่ท่านทั้งหลายหันน่ะตุลุงดอยหันว่าโอ้ถ้าคนเท่าได้ขึ้นไหวแน่ต้องแปลงฮาวเข้าใส่ก็เลยประกาศทั้งสถานีวิทยุพ่องอู้จ๋างานหันงานนี้พ่องก็ให้หอมกันได้ฮาวขึ้นมากันยังแควนน้อยสาวขึ้นสาวลง4-5 วันได้มาออกมาเชื่อมแบบเตืองเพราะเขายันขึ้นอ่ะขึ้นบ่ขึ้นธรรมดาห้อยฮาวขึ้นก็มีนะเพราะคันใดมันสูงวันพุกวันฮือจะแปลงแถมไม่จะแปลงแถมไม่แปลงฮือมันดีมันงามขึ้นง่ายๆสูง15 เซน15 เซนขอบคุณเด้อแม่อุ้ยเอาห้องแม่อุ้ยมาหุมมากันกูยังหนุ่มห้องกูแม่อุ้ยมากัน เอายาอมกำกิกเพียงมาเฮ้อแต่ว่าเสี่ยงไป2 แผงกันแม่เอ๋ยอมวันละ1 เม็ดอมครั้งละ1 เม็ดวันละ3-4 ครั้งแต่ว่าเขาหวด7 ครั้งกันนะมันดูไอเหลือเก่าเพราะว่าโดนสุขภาพนี่โดนเย็นแต่บ่ได้มันอย่าไอไปเตะไหนไปอู้ไหนโดนพัดลมเป่าทั้งหลังเนี่ยเดี๋ยวมดท่ามดเฝ้าละคนขี้ลมนี่โดนลมบ่ได้นะเฮ้ยอู้ถึงต้นตะกี้จะเอาแปลงขั้นใดส่วนหนึ่งจะเอาหอมบนแปลงจ่อฟ้าปันลมศาลาหลังนี้มันเป็นจรุดอุดว่ะคนที่ก็จะใส่1 เก่าแต่ว่ามันติดหลายอย่างบัดนี้เปิ้นอนุญาตถือใส่ละก็จะใส่จ่อฟ้าปันลมจะเอาต้องเงินครัวเงินครัวคำเนี่ยต้องฉลุสแตนเลสอลูมิเนียมเงินพ่องเอาใส่ทางบนนี่แล้วก็จะยกกันยกจ่อฟ้าปันลมอันนี้แปลงต้น1หอมตามเจตนาท่านทั้งหลายต้นผักทางขวามือปุ้นอันนี้ปูจาเอาตามสบายเนอะเอาสตางค์ใส่ในหีบเลยแม่หีบเอาสตางค์ใส่ในฮะแล้วก็หยิบพระไปจะเอากี่องค์กี่ตนก็เอาไปมันมีพระหลอดพระคงพระผง3 สลุงนะเอาไปกี่องค์ก็แล้วแต่เอาไปกี่องค์ก็แล้วแต่เอาสตางค์จมในหีบท่านอันนี้คันใดกับจ่อฟ้าปันลมอันปุ้นนี่จะตานหาตุลุงมหาทรัพย์วัดปะงิ้วกับตุลุงกุศลคันธวโรวัดบุพารามอดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 รูปเนี่ยซึ่งเป็นต้นคิดเป็นต้นแบบเป็นต้นคิดเพราะนั้น
5 ต้นที่ก้นมาได้นะต้นไม้ต้นน้ำต้นแบบต้นคิดต้นทุนประเด็นนี้เขาจะปากันมาเสาะต้นทุนเนี่ยอย่างก็ตามถ้ามีต้นทุนนี่นักแก่พ่องจะต้องอาศัยต้นทุนจะตานไปหาเปิ้นเขาจะเปิ้นมายิ้มอยู่เต็มนี้เขาไผ่ก็มาหันทุกคนนะเป็นเทวบุตรเทวดาแล้ว หัน ตุเจ้าลูกตุเจ้าหลานมาเนี่ยมาสืบมาแตนขี้ตีนขี้มือมาสืบกำกึดมายึดเจตนาเดิมเนี่ยก็หันแล้วก็ยิ้มเมื่อยิ้มแล้วก็โอ้ถ้าเป็นหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณนี่เพิ่นจะว่าโอ้ดีเข้าท่าถ้าเป็นหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยเพิ่นจะอู้ไปหำยังหมูนี่ก็ลวกอะละเลยเฮ้ย เพราะเป็นคนอู้ตรงหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยอู้อย่างก็อู้ตรงมีคนหนึ่งไปถามหลวงพ่อข้าเจ้าแปลงเฮือนใหม่แล้วจะขึ้นวันใดดีหาหลวงปู่เพิ่นถามว่าขั้นใดแล้วละยัง โยมตอบว่าขั้นใดแล้วละเจ้าถ้าขั้นใดแล้วก็ขึ้นได้เลยไม่ต้องรอลึกรอยามถ้าขั้นใดมาแล้วขึ้นมาได้มันมีที่ขึ้นเพิ่นจะอู้ซื่อๆของเพิ่นอย่างนี้เพราะนั้นกึดใจได้ไฟจะเติงตุเจ้าทั้งหลายก็ว่าโอ้เป็นบุญเป็นกุลที่เพิ่นกึดไว้เฮ้อแล้วเฮาทั้งหลายนี่มาสืบต่อเพราะนั้นควรจะตานหาเปิ้นซึ่งเป็นกตัญญูกตเวทิตาธรรมแถมส่วนหนึ่งดวงวิญญาณทั้งหลายตีละล่างจากโลกนี้ไปแล้ว ไปสู่โลกไปนาเนี่ยมันมีการย่าให้ใส่นาปลูกปิจจะเข้ากล้าอย่างสักอย่างมีอย่างเดียวรอบุญตีลูกหลานหรือผู้อยู่ปลายหลังเนี่ยทำไปเฮ้อเพราะนั้นเอาตันทั้งหลายก็ทำไปเฮ้อเปิ้นต้นหน้าศาลาซื่อข้าวเสาฮะนะอันนั้นเป็นต้นปูจากันเตศจะเป็นกันเตศเมื่อไงจะเป็นกันเตศเมื่อตอนพอเตศ2 ผูกเมื่อไงนี่10 โมงถึง11 โมงเมื่อตอนนี่เมื่อตอนก็บ่าย2เนาะบ่าย 2 โมงถึง 3 โมงทีนี้ช่วง10 โมงถึง11 โมงเนี่ยมันจังเป็นละวุ่นละวือเฮ้ยขอทำความเข้าใจกับพี่น้องที่จะเอาอาหารมากำเตอะที่จะเอาอาหารมาบางพ่องก็จะเอามาเป็นโรงทานบางพ่องก็จะมาเป็นอาหารเพลตวาดวันซืนนี่เป็นละวุ่นละวือวันซืนซ้ำให้อาตมาภาพไปงานศพปี่เคยคนขับรถบ่ไปก็บ่ได้ใจเพิ่นขับรถอยู่ถึงวันปี่เคยเพิ่นตายจะไม่ได้ไปเราไปละตังบนเพ่มันเป็นวันแรกปัดต่ออันใดเป็นอันใดหัวศูนย์อันกันมันมีภัยบริหารจัดการตู้เจ้าที่มานี่ก็มาคนตีคนต่างบอกเกยเนี่ยการเก้าต้วยกันกำเตือถ้าเป็นตู้เจ้าชุดไผ่ชุดมันนี่มันสบายหรอกะกระงอกหัวใส่กันก็หู้ละว่าหมอนั่นต้องไปงั้นหมอนั่นต้องไปนี่ อันนี้อยู่คนตีคนต่างแต่ว่านี่ก็ยังยุ่งหยาบอยู่ท่านทั้งหลายเอาอาหารมาแล้วเนี่ย ขอเอาไปไว้ที่เต็นท์ตั้งขวามือศาลาคำว่าขวามือนี่ขวามือของพระเจ้าสี่สองเมืองเอาไว้ตั้งขวามือพระเจ้าสี่สองเมืองพยายามเอาไว้น้อยที่สุดคืออันใดที่บ่ควรเอาขึ้นเด้อกับบ่ท่าเอาขึ้นเด้อแล้วบ่ท่าตักใส่ถ้วยสักยังเด้อเอาแกงใส่หม้อมาให้มันขำหม้อก่อนเอาเข้าใส่หม้อมาให้มันขำหม้อก่อนฝั่งเปิดเด้อบ่ท่าเปิดท่าอย่างสักอย่างเด้อแล้วบ่ท่าเอาปอนเด้อเอาถ้าแหมโคนมาก็แนะนำให้ว่าเอาตอของอีแม่นี่เอาตอของอีปี้นี่ต่อกันทัดไปอันใดที่มันสมมติว่าจอผักกาดท่านทั้งหลายมา2 หม้อดอกสมมุติตำซีแต่ทุลุงยองน่าจะสมมุติหมกแกงอ้อมเลยเนาะอันนี้สมมุติจอผักกาดแผ่นทองนี่เขียนแล้วเอาจอมในอุงเลยเนอะจอมในอุงเลยอธิษฐานแล้วจอมในอุงว่าข้าเอาวันเดือนปีเกิดชื่อเสียงเลี้ยงน้ำเขียนและจะบรรจุในเจดีย์ตราบใดที่เจดีย์3 องค์นี้ยังบ่พังทลายลงมา
ก็คือข้าได้อยู่ดีมีสุขบ่คือได้ตุกแถมคือได้มีเข้าของสมบัติอย่างนี้เป็นต้นผาธนาเอาเถอะอันรางวัลที่1ที่2นั้นมันต้องผาธนาเถอะ ขอสุข3ประการก่อนหายจากโรคไข้เจ็บก่อนแล้วท่านทั้งหลายจะได้สบายขึ้นกี่อู้ถึงไหนเหรอฮะ อู้ถึงอันอาหารเอาวางไว้หมดอันใดที่มันหลายอันหลายหม้อเอาออกให้หม้อเอาวางทั้งลุ่มก่อนถ้ามันเสี่ยงก็ขึ้นแถมบางคนนี่โอ้เอาเขาไว้ก่อนกวงเขาไปเสี่ยงเลยนะมันมีตีเน็บพันเลยแม่เล็กมันมีฮะนะเอาเสียบเล็กมาเลยเพราะเขาทำมาโดยตรงเอาเน็บใบโดยเฉพาะเฮ้ยเขาลองเอาเหรียญเขาใส่แล้วลูดตกโบะ ใบ100ใบปันใบ500ซ้ำแน่นแท็กใบซาวยังลูดอยู่นั้นต้องปีนเล็กมาทำกำอยู่นักแกนะเฮ้ยหมู่แปลงนะมันอย่างมากแกว่นแปลงเท่าเมื่อพิจารณาอาหารเสร็จเรียบร้อยขึ้นได้เนอะขึ้นไปไหว้พระเจ้าได้ขึ้นทางบนศาลาเอาวางเรียบร้อยแล้วบอตู้เจ้าทางบนเปิ้นเทศทำตั้งแต่10 โมงถึง11 โมงในช่วงเปิ้นเทศนะมันจะประกาศอันอื่นมาได้เลยคือช่วยพอช่วยก้อยกันว่าเอานี่วางทางนี้เอานี่วางทางนี้ไม่ใช่ว่าอีแม่นัดตู้เจ้าแล้วนะจะเอานี่ไว้ตั้งหัวนะตัวมาไม่รูนก็ไว้ตั้งกลางตั้งใต้ไม่จำเป็นต้องไว้ตั้งหัวเพราะนัดตู้เจ้าหู้ละป้าแก้วจะแก่งแคมาเดี๋ยวกูถึงอย่าเด็กไปที่แก่งแคป้าแก้ว แก่งดอกลิงลาวก็แก่งอย่างตะวะพออุ้ยบุญส่งแก่งห่างหวายมาส่งตะวะเอาใส่ปิ่นโตตืดแน่นแท็กอันนี้ของตู้เจ้าห้ามเอาไปเด้อโอ้ลำแก่งสปะเอาอันใดมากับลำว่าอาตมาก็กินให้น้อยนะถ้าจะกินอันไหนถ้วยนี่ตายต้องแตกอาหารนักท่านทั้งหลายที่เดินทางมาประเดี๋ยวนี้ขอเชิญเด้อมากินข้าวต้มกันก่อนเนาะมากินข้าวต้มกันก่อนวันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากเจ้าภาพนายบุญทรงนางชัดพรขันลางนางสาวโสภาพันธ์ขันลางนางเพ็ญศรีปูต้นนางสาวสิวารีรัตน์อ้วนล่ำบ้านสันติสุขเวียงปะเป้าเป็นเจ้าภาพข้าวต้มเป็นลูกเป็นหลานของตุลุงแก้วทันตะจิตโตอดีตเจ้าสำนักสงฆ์บ้านปะปานก็อนุโมทนากับปอลัดแม่สีไม้หล่อทานหนองผ้าขาวหนองผาขาวจะเป็นผ้ากระผาหมดเนี่ยเปิดตาลไปหาปอดวงแก้วแม่รำพันปาปวนปอคำแม่คำหล่อทานส่วนหนึ่งแล้วก็ทัดนั้นมาหมายมีนางจำปีใจยอดบ้านหนองผาขาวแล้วก็มีนางสมจิตกันมโนพร้อมโดยลูกหลานบ้านน้ำต้นแม่วางนายเฉลิมนามเจิงพร้อมโดยบุตรหลานบ้านเหล่าป่าฝางแม่วางนายจักรพงษ์นางชุติการลังกาคำพร้อมกับโดยบุตรหลานบ้านน้ำต้นแม่วางแล้วก็นายตาลนางผ่องพันธ์คำฟูบ้านแสนพรมแม่วางเชียงใหม่แล้วก็ร้อยตำรวจเอกเทพเนาะเทพนางรัชนีวันบ้านแม่วางแล้วก็ป้อพองแม่นัชยาคำสว่างบ้านน้ำต้นแม่วางกอบกุลธรรมเสนาบ้านน้ำต้นแม่วางห่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาเนอแล้วก็ พี่น้องบ้านปะเมียงแม่ตอนอยู่ถึงบนนี่อยู่ก่อนกินข้าวต้มก่อนเนอะแล้วก้อยมือมันไก่มาทำมาได้มาดีละมาห่วมทำบุญสุนทานด้วยกันแหล่งอู้ไปเสียงก็หายไอก็เพิ่มอันหนึ่งหายอันหนึ่งมีมาแม่ซองมินิเนาะเขียนใส่ซองแล้วก็เอาคือตุ้เจ้าอ่านเพื่อก็จะเอาจอมในอันอย่างเป็นจอมเลยล่ะเอาเสียบในตู้บริจาคแฮมเบิร์ตก็จะเขียนคนหลายนี่เขียนตัวอ่านตัวแล้วก็อันอย่างตัวมันเป็นละวืก็เลยเขียนก่อนเอาจอมนี้ก่อนอ่านก่อนก็เดี๋ยวขอนิมนต์ท่านมหาต่อนะครับเสียงบ่ใครมีละนิมนต์นะครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอพระภิกษุสงฆ์องค์เนนพระมหาเถระพระภิกษุสงฆ์องค์เนนทุกรูปทุกองค์ที่รวมปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่นี่
พลัดเปลี่ยนเวียนกันไปมวยยกสี่ละประเดี๋ยวนี้นะชกวนกัน ตุลุงก็เสียงไปตะวามาละเนาะเป็นวัดไปตัวเพราะว่าเจออากาศเย็นตุลุงแดงแข็งแรงขนาดไหนก็เอาบ่ไหวสถาอากาศมันเย็นแล้วก็บ่ค่อยได้พักผ่อนกันต่อใดครูบาอาจารย์ตุลุงนี่ต้องรับที่หลังเปิ่นเพราะว่าต้องเช็คเรื่องของที่ศรัทธาเปิ่นญาติโยมเปิ่นให้หอมมาแต่ละวันเคลียร์เป็นวันไปก่อนบ่อ่านบ่ได้มันจะถมแน่นถมหนาเนาะก็เป็นแม่เดี๋ยวอ่านให้เห็นครับสาธุเจ้าเจริญปอนเด้อกับครอบครัวของครอบครัววงศาสตร์สุราริศเนาะหนองบัวสองเนาะวันนี้เอาข้าวต้มมากันไหมเป็นเพนเนาะเป็นภัตตาหารเพนสาธุเนอะอนุโมทนาบุญครับครอบครัววงศาสุราริศนะอีแม่เปิ้ลเอาข้าวต้มเอาภัตตาหารเป็นภัตตาหารเพนเอามาถึงเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ละนะครูบาอาจารย์แต่ละรูปต้องทำหน้าที่กันหลายอย่างศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านอย่างจะฟังเสียงเดี๋ยวกับตัวลุงยองเดี๋ยวก็เป็นท่านพระครูชลทานพิทักษ์ถ้าเขาเป็นพิธีการก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะเพราะว่าเปิ่นดูแลผังรายการดูแลในเรื่องพิธีการที่จะทำนั่นทำนี่ดูแลช่วยๆกันตู้ลุงยองก็ตื่นตั้งแต่ตีสองมาจัดรายการตีสามวันนี้ตีสี่กับตีสี่กึ่งเนาะ คนที่จัดรายการต่อจากเปิ่นรับลืมตื่นเนาะตื่นมาตีสามอยู่ก็ว่าเอาสัก30 นาทีเด็กก็จะลุกไปเปลี่ยนตู้ลุงอีกนะ30 นาทีกลายเป็นตีสี่28 นาทีตื่นขึ้นมาสะดุ้งก็ได้มาแต่นตู้ลุงตะกี้เกิงชั่วโมงเนาะศรัทธาทั้งหลายย้ำเจ้านี่เนอะอีแม่ฟังอยู่ตั้งใดอีปอฟังอยู่ตั้งใดสัญญาณชัดดีก็โทรมาอู้จากันก็ได้เนอะแบ่งเวลากันไปเนาะส่วนตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่นำข้าวต้มมาถวายก็ถวายเรียบร้อยแล้วเนาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ฉันข้าวต้มจังหันเจ้าเรียบร้อยละก็ทำภารกิจการงานการช่วยเก็บกวาดเพียวพัดปัดกวาดสถานที่บ่มีคนรับใช้ศรัทธาทั้งหลายบ่มีคนรับใช้ในงานปฏิบัติธรรมครั้งนี้ทุกคนมาปฏิบัติธรรมโดยเหมือนกับมาอยู่วัดของตัวเก่านะมาปฏิบัติปัดปูทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นถุงขยะเศษใบไม้ใบตอกอะไรอย่างต่างๆที่มันเป็นเศษอาหารในคำวันที่ผ่านมาก็ช่วยกันเก็บกันจัดหมดวันนี้จะมีส่วนของอาหารการกินนะเป็นของสดที่ว่าบ่สามารถจะเก็บไว้มื้อใดแล้วก็มีขนมนมเนยอย่างต่างๆอีปออีแม่ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลมีลูกมีหลานอยู่ที่บ้านใครได้ขนมใครได้นมไปตยก็อยู่ที่ตรงอันพระอาจารย์เล็กเปิ่นมีหมอยาต้มยาอยู่ที่นาพระธาตุเนอะโยมไปถ่ายหลายภาพเนอะตุลุงเปิ่นจะคิดตังค์นะฮะตุลุงเปิ่นจะเก็บตังค์การถ่ายรูปด้วยนะตุลุงแดงนึกว่าฝั่งไปไหนแต่เป็นฝั่งไปถ่ายรูปซะนะญาติโยมของเปิ่นมาเนาะญาติโยมทั้งวันเปิ่นมาเอานำภัตตาหารมาตุลุงก็ไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกคือกับลูกกับหลานเนอะศรัทธาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านจะเดินทางมาก็เจริญพรเรียนเชิญเลยเนอะมารวมบุญรวมกุศลกันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างก็ตามศรัทธาวันนี้ถ้าเขาบัญญัติถ้าเขาบัดรวมนะมันก็จะผ่านไปเหตุการณ์อย่างอี้บัดได้เกิดขึ้นทุกวันนะหลังจากวันนี้ไปวันผูกอีกวันหนึ่งก็จากนั้นก็จะเงียบปิ้งละพิธีบรรจุหัวใจพระธาตุจะทำในวันพรุ่งนี้ 12:09 นาทีเป็นพิธีประวัติศาสตร์เพราะว่าพระธาตุ3 องค์เนี่ยก็จะมีพิธีบรรจุหัวใจเนี่ยครั้งเดียวนะครั้งเดียวบัจจัยว่าโอ้อีแม่มีของดีนะจะเอามาบรรจุตัวใดก็เปิดให้อีแม่กำเลยนะเสียใจตัวเนาะเนี่ยบ่ได้เนอะอย่างตีเนี่ยไปแล้วก็คือแล้วไปมีโอกาสจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ฟังอยู่ทั้งบ้านก็ปรึกษาหารืออู้กับลูกกับหลานเนอะ
อู้กับลูกกับหลานบางเตือบางทีเขาบอกกล่าวเขาว่าอีแม่อยากไปดอยนางแก้วนะมันอยู่ที่ไหนปรึกษาลูกสาหลานลูกหลานเขาหู้นะอีแม่อีปอดทั้งหลายเขาหู้ดอยนางแก้วเรือหม่อนพระศรีสองเมืองเขตติดต่อเชียงรายกับเชียงใหม่อยู่ที่ไหนเนี่ยเปิ่นปักมุดนะพอในกูเกิลคำเดียวอันก็จะหู้บัดต้องห่วงบัดต้องฮบมาคนเดียวบัดต้องไปเสาะรถบัดต้องไปเหมารถมาอู้กับลูกกับหลานหันวันหยุดบางครั้งบางทีเขาบ่สื่อสารกันบ่อู้กันแต่ว่านี่มีโยมแม่ท่านหนึ่งเนาะมาจากตังดอยสะเก็ดเป็นตังสันกำแพงตังดอยสะเก็ดหยังที่แรกว่าจะปากันมา2 คน2 เท่าเป็นจวนกันวันนี้อีน้องมันอยู่กับลูกมันเขาบ่ได้เลี้ยงหลานแล้วเขาจะไปหาครูบาอาจารย์ไปรวมบุญกุศลติพระธาตุสีสองเมืองสักกำปรึกษาหารือกันครับพี่น้องเดียวกันที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันจะเอารถเครื่องมาว่าละศรัทธาจะเอารถเครื่องมาเราจะมาขึ้นรถกลางตังเอาที่มีรถผ่านนะเอารถเครื่องมาอันเปิ่นอู้กันอยู่หันลูกสาวไปได้ยินใส่ก็เลยถามว่าไอ้แม่ซุบซิบมาอย่างกันจะอู้อย่างกันนะจะไปไหนกันก็วะก็เลยบอกว่าไอ้แม่จะไปทำบุญนะที่อันดอยพระศรีสองเมืองหม่อนพระศรีสองเมืองครูบาอาจารย์เปิ่นไปปฏิบัติธรรมหันแล้วก็เปิ่นไปสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่หันอีแม่อยากไปสักการะบูชาอีแม่จะปากันไปน้องอยู่บ้านเนออีน่ะโอ้ลูกสาวก็ว่ามันอยู่ไหนอีแม่ไก่ก็อีเนาะเปิ่นก็บอกคือปรากฏว่าไก่ลูกสาวเป็นคุณครูลูกสาวเป็นคุณครูก็บอกว่าอีแม่ยังบอกน้องจะไปส่งกะโอ้จะได้บอกกันอีแม่ก็เก่งใจลูกนะสุดท้าย ลูกสาวก็เลยอาสาว่ามาต้องเอารถไปละ น้องจะไปส่งเอาอีเนาะเปิ่นก็ป้าแม่กับป้าเปิ่นมาส่งเปิ่นได้มารวมบุญด้วยกันคุณครูเปิ่นก็ได้มาหอมด้วยนะคุณครูเปิ่นได้มาหอมด้วยดอยคุณครูเปิ่นสอนอยู่อันตังใดตังดอยอินทนนท์เนี่ยนะสถานทั้งหลายเปิ่นสอนอยู่ตังปุ่นแล้วก็ช่วงวันหยุดเปิ่นก็กลับมาบ้านตะวันนี้เป็นวันหยุดวันรัฐธรรมนูญเนาะเปิ่นก็ได้ป่าคุณแม่เปิ่นมาอันนี้สถานอีปออีแม่เนอะถ้าจะมาบอกให้ลูกให้หลานก่อนบัดนี้ลักมานะมาทำบุญลักมาบ่ได้บอกให้ลูกให้หลานเรียบร้อยบางทีเข้าใจมากปากดีหรือว่าอยากจะไปแอวพอดีอีน่ะก็มาด้วยกันบอกเป็นอย่างเนอะส่วนใหญ่ก็ฉีดยากันแล้วนะฉีดยาวัคซีนแล้วก็เขามีการป้องกันตัวกันมีไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าใส่แมสเนาะบ่ต้องห่วงครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ญาติโยมเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเขาก็ต้องใส่แมสกันอยู่เป็นประจำเหมือนกันศรัทธาญาติโยมที่มาเปิ่นก็ใส่แมสกันก็ป้องกันกันถึงเปิ่นถึงตัวศรัทธาบ่ต้องห่วงเนาะถ้าเขามาทำบุญสุนทานมากินมาทานอย่างอีกบ่ต้องห่วงในเรื่องว่าจะแบบปลอดภัยก็จะใดบางที่ความห่วงความกังวลความกลัวเกินไปทำให้เขาพลาดโอกาสในการจะทำสิ่งดีๆเนาะสิ่งดีๆบ่มีบ่อยนะศรัทธาอีปอยอีแม่อย่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะมารวมตัวกันปฏิบัติธรรมติมอนพระศรีสองเมืองนี้บ่มีมันเนอะยังบ่เคยเข้ากรรมกับเตือนนะติมอนพระศรีสองเมืองเนี่ยบ่เคยมีการปฏิบัติธรรมลักษณะอย่างอีกำเตือนแต่บัดเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลวงปู่ทุปูพระภิกษุสงฆ์องค์เนรทั้งหลายที่มีจิตใจมีจิตศรัทธาในการทำวัดปฏิบัติเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เป็นห้องว่าเจริญวิปัสสนาธุระคันธะธุระเขาก็ห้ามก็เฮียนมาเจริญค่ะวิปัสสนาธุระมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาดูแลตัวเองเหมือนกับพระสงฆ์ในสมัยก่อนที่เปิ่นอยู่ในป่าในดอยเปิ่นดูแลตัวเองอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นมาปฏิบัติธรรมเตนีศรัทธาญาติโยมลูกหลานเปิ่นก็มาร่วมบุญร่วมกุศลมาโดยจัตตานาบุญมาโดยบุญโดยกุศลถึงนั้นเนาะบ่ว่าสำหรับกับข้าวภัตตาหารเพลก็ดีจังหารเจ้าขนมนมเนยต่างๆเปิ่นเอามาศรัทธาเฮยครูบาอาจารย์21รูป21ตนอยู่ที่นี่ของที่ศรัทธาญาติโยมเอามาถวายเนี่ยผลไม้บอกว่าจะเป็น
บะม่วงนะบะม่วงก็มีกล้วยก็มีบะเต้าบะแตงแม่กระทั่งบะคำป้อมก็อย่างเงี้ยศรัทธาญาติโยมเพิ่นเอามาถวายครูบาอาจารย์21 ตนจะกินจะได้หมดศรัทธาทั้งหลายก็จำเป็นต้องแจกต้องจ่ายเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการเนาะมอบหมายให้เป็นผู้นำในการทำงานในคราวครั้งนี้ครูบาอาจารย์ท่านพระครูชนทานพิทักษ์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้พิจารณาว่าไอ้อย่างที่มันจะเสียหายนะมันจะเน่าจะบูดไปบัดใดเนี่ยเอาไปตั้งติดโต๊ะที่มอยาเปิ่นตั้งอยู่หันเนอะนมก็ดีขนมก็ดีกาแฟก็ดีผลไม้เป็นส้มสุกลูกไม้ที่ศรัทธาเปิ่นเอามาถวายเนี่ยเอามาตั้งไว้หันแล้วก็ประกาศบอกศรัทธามาเอาไปกินมาเอาไปบ้านได้มีถุงหิ้วบ่มีก็สะขอเต็มนี้ใส่ถุงหิ้วเอาไปเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เป็นเจือจานแผ่ภายไปศรัทธาทั้งหลายเขาได้รับการบริจาคเนาะจากศรัทธาญาติโยมมาศรัทธาญาติโยมมาถวายเป็นทานพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นเพียงพอแล้วหมออีกับพอละอีเนาะเปิ่นก็ต้องจ่ายแจกใส่อาจารย์เลินปอนจากไหนอีแม่แม่จันนองยาวเนาะเมืองปานเนาะโอ้สาธุบุญนักหนาบุญนักหนาโอ้200 ชุดละเอามานี่สักชุดเนอะจะกินกาแฟอีหมอแม่สกรรมโอ้อีแม่บ้านหนองยาวเนาะแม่เนาะโอ้สาธุบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้าเขาเนี่ยเนาะเจ้าสาธุ31 ธันวาครูบาอาจารย์เพิ่นจะไปสวดมนต์ปุ่นเนอะถ้าอีแม่มีโอกาสก็ไปที่เฮาอยู่ใหม่นะอีแม่ที่อุทยานธรรมสุนทรมุนียมแม่เทียมจันทร์ยมแม่สุดาเสาสุดาจันทร์เจ้าไปกันถ้าจะได้อีแม่ลองติดต่อนั่นแหละไปมีบุญกับครูบาอาจารย์เพิ่นจะไปสวดมนต์ข้ามคืนกันที่พุ่นอีแม่เนาะโอ้ยมแม่เปิ้นว่าพระอาจารย์หลายเตือนแล้วนะไปที่วัดตุงปงที่เมืองปานโดยพร้อมกับครูบาอาจารย์ครั้งก่อนแล้วก็มาปะกันที่เข้ากรรมที่เวียงป่าเป้านี่ตัวเนาะปีนี้ก็ถ้าจะมีอยู่นะเวียงป่าเป้าเข้ากรรมที่อำเภอท่านนายอำเภอเปิ้นมีความตั้งใจจะนำสิ่งดีสิ่งงามไปให้มันเกิดขึ้นตีว่าการอำเภอของเปิ่นปีที่ผ่านมาเปิ่นจัดเข้ากรรมปริวาสกรรม6-7 วันศรัทธามีหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอเป็นประธานหลวงปู่พระครูหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยเป็นผู้ดำเนินการผู้จัดการผู้ประสานงานทุกอย่างเนาะปีที่ผ่านมาปีนี้วันนั้นถามเปิ่นวันจัดอยู่ก่อนแล้วแต่หลวงปู่เปิ่นจะว่าจะใดเนาะก็คงจะว่าจะนั่นนะคงจะทำอยู่นะถ้าทำก็จะได้มาร่วมกันเนอะศรัทธาทั้งหลายบรรยากาศที่บนม่อนพระศรีสองเมืองตอนนี้ศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีปออีแม่ที่อยู่บันไกเรือนเคียงเตียงแถวเวียงป่าเป้าแถวดอยสะเก็ดทยอยเดินทางมาเรื่อยๆเนอะที่มาเป็นคณะจะได้ก็ขอจื่อมาฮือเฮาเจมเนอะอีแม่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับตั้งปีน้องที่เป็นอยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้รับรู้ว่าโอ้บ่เดียวนะปีน้องหมู่บ้านเฮาที่เป็นตัวแทนไปนะเปิ้นไปถึงเพิ่นแล้วอีนะปีน้องบ้านเมืองเนี่ยเมืองยาวเนาะเวียงป่าเป่าได้มาถึงแล้วอีแม่เปิ้นเอากาแฟมา 2-300 ชุดพร้อมกับกาน้ำห้อนอย่างใหญ่มาด้วยจะจิ้มกาแฟบ้านเมืองยาวเวียงป่าเป่าสกรรมเนาะอีปีอีแม่ลูกปีปานาเนอะครอบครัวที่เอาของเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายวันนี้ถ้าบอกถ้าจดมาคือตังเพนะตังเพก็บอกหัวของไผ่พ่องดูแลตัวเองจิมเนอะจดชื่อเสียงเรียงนามมาคือตังกล่องอำนวยการประกาศจิมคนทางบ้านที่เปิ่นฟังอยู่บางครั้งเปิ่นหอมมาเนาะอีแม่อันจะเนี่ยหงตาลไปนะเฮาหอมซาวเฮาหอม100เฮาหอม200อีน่ะเขาจะได้ประกาศให้เพิ่นทราบว่าพี่น้องตัวแทนที่เพิ่นมาทำโฮงตาลมาแล้วเน้ออีน่ะจดชื่อมากรรมเน้อสำหรับสถาพี่น้องทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านเนาะคงจะได้รับทราบข้อมูลหลายอย่างหลายเรื่องว่าที่นี่มีเปิ่นจ้องเหรียญด้วยกันมันมี2อย่างเน้อสำหรับเหรียญสำหรับวัตถุมงคลที่จะปูจาบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุนั้น
เปิ้นก็ทยอยบรรจุไปเรื่อยๆนะสถาตั้งแต่วันที่8มาแล้วนะตั้งแต่วันที่8มาแล้วก็เอาบรรจุไปในพระธาตุเรื่อยๆแล้วก็ลัดสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายจะบรรจุเป็นหัวใจสำคัญเนี่ยวันที่12 9 นาทีฉะนั้นช่วงนี้ถ้าอีปออีแม่มีวัตถุมงคลอยู่ติดบ้านหันตั้งใจไว้แล้วเอาใส่ห่อใส่ปกไว้ละอาจจะเอามาร่วมบรรจุก็มาได้เลยวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะชุกละ6 คนละคนหลายอันใดก็ดีอันใดจะยุ่งก็มาเหี่ยววันนี้ก็ได้หรือว่ามาตึงบ่ได้วันนี้จะมาวันผูกวันนี้มีงานที่บ้านเขาดำก็มีงานยังก็มีมาบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็มาวันผูกแต่บางท่านว่าโอ้บ้านอีปอบ้านอีแม่มีของดีกะแต่เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเอาให้เขาไปพ่องก็มีอยากจะไปปูจาจะมาปูจาเอาตังเพศก็มาได้เนอะครูบาอาจารย์เปิ้นตำเตรียมเหรียญเตรียมวัตถุมงคลให้กับอีปออีแม่มาปูจาที่นี่ปูจา20 บาทได้3 เหรียญ3 องค์เอาไปใส่ในโอ่งในภาชนะที่เปิ้นเตรียมไว้ได้เลยนะปูจา20 บาทได้3 องค์พี่น้องเอาไปใส่ในโอ่งในเหรียญได้ในโอ่งในภาชนะเปิ้นเตรียมไว้ได้เลยเนอะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบแต่ว่านี่หลายคนได้ฟังอยู่ทางบ้านโทรมาหาอาตมาโทรมาหาว่าตั้นวันเดียวนี้อันดอกเฟื่องฟ้านี่เปิ้นหมดอะไรอย่างมันปออะไรอย่างอีน่ะก็บอกว่าอีแม่ที่มีอยู่ที่นี่ที่เปิ้นปูจามาครูบาอาจารย์เปิ้นเอามา80 ชุดเนี่ยก็มดถ้าจะถามว่ามดก่อนนี่มันก็อยู่เนี่ยเนาะแต่ว่าครูบาอาจารย์เปิ้นให้ปูจาต้นละ80ต้นละ80จะปูจาที่อยู่นี่ต้นละ80แต่ว่าถ้าใจบ่ฮ้อนต่อใดถึงตั้งใจจะร่วมบุญอยู่แล้วเนี่ยก็มาร่วมบุญตอนที่ครูบาอาจารย์เปิ้นจะจัดพระป่าวันวิสาขะแต่ว่าจะเลือกเอาเป็นพุทธบูชานะวันวิสาขะเนี่ยแต่จะเลือกว่ารวมกันในวันที่14ซึ่งจะถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาของปีนี้วันที่14 กุมภาจะถวายพระป่าดอกไม้บูชาพระธาตุสลีสี2 เมืองมีมติตกลงว่าจะเอาดอกไม้ที่มีคุณค่าที่สุดเป็นราชินีของดอกไม้เป็นดอกไม้ติดใจบูชาพระธาตุสี2 เมืองได้ตลอดปีก็คือดอกเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้านี่เปิ้นบางต้นนะอีปออีแม่เปิ้นจะดอกตลอดปีแต่บางทีที่บัดดอกตลอดปีก็ดอกหลายเดือนงามนะดอกเฟื่องฟ้าเป็นดำริความคิดกำกึดของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ว่าหันอันแผ่นดินที่ว่างเปล่าอยู่ตั้งหลายปุ้นตั้งหลายเพศที่เปิ้นตัดถนนเนี่ยก็ว่าเอาไอ้อย่างไปประดับไปตกแต่งไปปลูกไว้มันจะงามก็มากึดหลวงปู่ก็ว่าถ้าเป็นดอกเฟื่องฟ้านี่ถ้าจะงามก็เนาะก็ไปเปลยไปลูกหลานพระภิกษุสงฆ์องค์เนนครูบาอาจารย์ได้ยินก็มากันมากึดตัวติหลวงปู่กึดก็หันดีหันงามก็เลยปรึกษากันว่าเอาละในเมื่อหลวงปู่ประสงค์แบบนี้เขาก็จะสนองงานให้เปิ้นก็เลยกันว่าวันที่14 กุมภาจะมีพระป่าสามัคคีเพื่อจะระดมทุนซื้อดอกเฟื่องฟ้ามาถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาแล้วก็ถวายไว้ที่พระธาตุสลีสี2 เมืองที่นี่แล้วจะนำมาปลูกถึง2 ฝั่งข้างต่างถึงฝั่งทางใต้ถึงฝั่งทางเหนือถึง2 ฝั่งนี้ฮึดเต็มพลึดไปหมดเลยนะศรัทธาถ้ามันใดนักก็จะเต็มถ้ามันใดน้อยก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆตอนนี้ตะวานี่หลังจากที่ศรัทธาเปิ้นได้ฟังอานิสงส์ของการบูชาพระรัตนตรัยโดยดอกไม้สีต่างๆนั้นมีอานิสงส์จะใดแล้วก็สรุปตบใต้ท่านพระครูอภิวัตรก็ได้บอกว่าบัดเดี๋ยวนี้เขาจะทำพระป่าสามัคคีเตรียมเงินระดมทุนซื้อกล้าพันธุ์ไม้เฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกตีพระธาตุสี2 เมืองทีนี้ศรัทธาได้ยินเต้าอันศรัทธาเฮยร่วมมือกันมาปูชาคนละ3 ต้น 3 ต้นวันก่อนต้นละ80แต่ว่านี่ลดลงมาอย่างแหลกลาน3 ต้น100เลยกลายเป็นศรัทธาญาติโยมเปิ้นมาเป็น
เจ้าภาพกันนักกันหนาเจริญพรเปิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพด้วยกันเน้นนาตะวานี่ได้อนุโมทนาไปแล้วเนอะโยมซ้อหาอย่างซ้อหาอย่างมาถามพี่ใดเนอะซ้อหาอย่างมาถามพี่ใดอันแล้วก็ได้บอกเปิ่นไปเนาะตะวานี่ว่าพี่น้องตังลำปางเปิ่นโทรมาหาอาตมาว่าอันอาจารย์ออกตังค์ให้อีแม่ได้ก็ อีแม่จะเอา3 ต้นอีแม่จะเอา3 ต้นเขาว่าอีแม่เขาอูอยู่นะตอนนี้เขาอันเป็นโคศกคือเปิ่นอยู่นี่อีแม่โทรมาตอนนี้มันบัดสะดวกจะจดจะอย่างเนี่ยเอาอย่างอีพี่น้องลำปางนี่นะวันที่14จะได้เขาตึงมาจะได้เขาตึงมาถ้าเขาบอกเป็นอย่างไปก่อนนี่จะได้เขาตึงมาวันที่14 กุมภาเนี่ยจะมาตานจะมาตานพระป่าไม่ดอกเฟื่องฟ้ากับครูบาอาจารย์ตีมอนพระศรีสองเมืองที่นี่จะได้ตึงมาอีเนาะบอกกับอันสถาญาติโยมไปอย่างอันว่าเขาก็ไปหอมกันที่ลำปางพุ่นกันแล้วกันได้สตังค์เท่าใดก็อาจจะซื้อเป็นดอกเฟื่องฟ้ามาจากลำปางใส่รถมาเลยก็ได้หรือว่าเขาอาจจะเอามารวมกับครูบาอาจารย์ที่นี่แล้วก็ไปซื้อกันเป็นชุดใหญ่เลยแล้วก็เอามาปลูกเนาะเอามาปลูกที่บริเวณสถานที่ที่ได้อู้จากันไว้ว่าจะปลูกตรงนั้นตรงนี้อันนี้ก็จะต้องประสานกับท้องถิ่นเปิ่นแหมกำนะตึงนายอำเภอตึงฐานกำนั้นตึงจิตอาสาต่างๆมาช่วยขุดหลุมมาช่วยปรุงดินมาช่วยหาน้ำหาท่าเตรียมไว้ตอนที่เขาจะปลูกอันนี้ก็จะวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนศรัทธาตะวานี่มีผู้ที่เป็นรวมบุญมานักหนาอยู่อีปออีแม่ที่เดินทางมาวันนี้เนาะเดินทางมาวันนี้โอ้ได้ยินตะวาแล้วจะร่วมบุญกับดอกเฟื่องฟ้าเปิ่นเขียนใส่ซองตั้งแต่บ้านมาเนอะบัดต้องมาวุ่นวายตีนี่มาเขียนตีนี่มันยุ่งเนาะ เขียนให้เป็นเรียบร้อยเหี่ยอันนี้อีเมจจะหอมสร้างพระธาตุนะอันนี้อีเมจจะหอมดอกไม้ให้ครูบาอาจารย์เปิ่นนะอีนะก็หอมเป็นอย่างเขียนเป็นซองถ้าเฮามาอยู่มาถึงเพศแล้วโอ้ท่านมี2ก็2นี่มี1เนาะอีแม่ก็มาเอา2เขียนให้แม่กำนี่มันก็จะยุ่งบางเตืออู้ตัวเปิ้นก็จะรู้ให้เขียนตัวบางทีมันงานอย่างอีปล่อยอีแม่มันบ่มีคณะกรรมการที่จะมานั่งโต๊ะฮือนะอย่างเฮามาอู้นี่ก็เป็นจิตอาสานะบ่ได้หมายความว่าได้รับแต่งตั้งจากครูบาอาจารย์ว่าฮือมาเป็นประชาสัมพันธ์ฮือเนอะนี่ว่าบ่มีมาช่วยกันถ้าได้วางก็เนี้ยไปเองแล้วก็โต๊ะที่กองอำนวยการเนี่ยวันที่ผ่านมาก็มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาช่วยกันพ่องมีครูบาอาจารย์เป็นแม่ครูเป็นเกษียณแล้วเป็นก็มาช่วยเขียนช่วยเนี่ยอย่างนี้โอ้วันขำกว่าจะกลับปอกก็ปอขำปอมืดแล้วเสร็จงานเคลียร์อย่างเรียบร้อยเป็นก็กลับไปอันนั้นก็เป็นจิตอาสาเหมือนกันบ่ได้เป็นเหตุลันยิกบ่ได้เป็นกรรมการอะไรอย่างแต่ประการใดเนาะฉะนั้นก็เข้าใจกันตามนี้อีเมจจะมาหายมาหอมอย่างเขาเขียนใส่ซองฮัดจื่ออย่างบ้านอยู่ที่ไหนเลขที่บ้านเต่าใดหอมมาเต่าใดจะหอมเหลืองยังอันนี้หอมสร้างพระธาตุก็เขียนระบุไว้หอมสร้างพระธาตุเนอะอันนี้อีเมจจะหอมดอกเฟื่องฟ้าเนอะก็เขียนระบุไว้หอมดอกเฟื่องฟ้าเนอะอันนี้อีเมจจะตานไปหาคนนั้นคนนี้เขียนไว้ให้เรียบร้อยที่สำคัญคือจื่อที่อยู่แล้วก็จำนวนที่เฮาบริจาครวมสมทบทุนแล้วก็วงเล็บไว้เหลืองหยังเพราะมันมีหลายเรื่องนะบางพ่องว่าอีแม่จ้องเหรียญนะอีน่ะใส่ซองมาโอ้แล้วก็เอามาใส่ไปในตู้นี่ฮะบ่ได้จองสักคำจ้องเหรียญพระศรีสองเมืองนี่อีแม่ก็จะต้องจองให้ถูกระเบียบเปิ้นต้องจองที่ครูบา40,000มีใบจองพอจองเรียบร้อยเขาจ่ายตังค์เรียบร้อยเปิ้นก็ออกใบจองคืออย่างก็ตัวจำนำนี่กัน จะมาห้าของก็ต่อเมื่อของมาแล้วเนาะอีแม่มีตังค์มาจองลงจื่อแล้วก็จ่ายสตังค์ครูบาอาจารย์เปิ้นฮับสตังค์มาเปิ้นก็เขียนใบจองสำหรับว่าถึงเวลาที่เหรียญออกมาเรียบร้อยอีปล่อยอีแม่ก็มาฮับเอาแล้วก็เหรียญมีหลายอย่างอยู่นะอีแม่อยากจะได้เหรียญธรรมดาเนี่ยราคา100 บาทก็จองนั้นอีแม่อยากจะได้เหรียญที่เป็นเหรียญเงินนะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญค้ำเนี่ยก็ท่านนี่นะก็ถามครับครูบา40,000นี่เปิ้นก็จะแจ้งให้ทราบเปิ้นก็จะ
ระบุไว้ในใบจองฮับสตังค์มาเปิ้นก็จะไปสั่งจองตำนั้นหลายคนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่หลายคนเนาะเปิ้นก็บอกว่าโอ้อีแม่อันบ่จองเตือกยังบ่แน่ใจอาจารย์อ่านก่อนอาจารย์อ่านก่อนสาธุครับอีแม่บ่จ้องแต่เนอะอีแม่บ่จ้องแต่ล้อว่าเดี๋ยวเปิ่นตึงยะเปิ่นตึงยะเพื่อตึงเหลืออีนะถ้ากึดอย่าอันนี้จะขออนุญาตชี้แจงว่าจำนวนที่เปิ่นจะสั่งทำเนี่ยเปิ่นจะทำตามจำนวนที่มีคนจองเนอะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะอีปอยอีแม่ทั้งหลายเปิ่นจะทำตามจำนวนที่มีคนจองถ้าบ่มีไผจองบ่มีคนจ่ายตังค์เนี่ยเปิ่นจะบ่ทำเพราะมันเคยมีปัญหาบางวัดบางวาเนี่ยทำเปิ่นจองมาปันหนึ่งทำเหี่ย20,000-30,000เพื่อจะถึงเวลามาคนจะได้เอานักแล้วบางทีคนที่จองอีแม่จะเอา5 เหรียญ10 เหรียญเนี่ยถึงเวลาจะมาฮับเนี่ยเปิ่นก็บ่เอาสักคำเปลี่ยนใจไปเหี่ยหรือว่าเปิ่นบ่อยู่ไปเหี่ยเอียสุดท้ายมาพบกลายเป็นของเคลื่อนของเหลือเป็นปัญหาให้วัดวาอารามต่างๆติดใจเงินวัดเงินวาในการสำรองจ่ายไปผลิตนั่นนะคะอีปอยอีแม่ทำแบบทำบอกทำปิ่มเนี่ยมันใจสตังค์ด้วยก็กลายเป็นปัญหาก็เลยเป็นบทเรียนให้ครูบาอาจารย์เปิ้นได้วางแผนกันว่าเราจะทำเฉพาะที่เปิ้นจ้องถ้าบ่มีจ้องก็บ่ได้เนาะนี่ก็เข้าใจการตามนี่เนอะพี่น้องตังลำปางเฮาอาสาจะเป็นสะพานบุญพี่น้องตังลำปางที่ฟังรายการอยู่เนอะเฮาพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีอาสาเป็นสะพานบุญรับจองให้พี่น้องตังลำปางรับจองให้พี่น้องตังลำปางก็คงจะจองได้หลังจากที่เขากลับจากนี้ไปเขาก็จะประชาสัมพันธ์ออกอากาศทางสถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์วัดบุญญาวาสเฮออีปอยอีแม่ได้มาจองที่เฮาหันจองแล้วก็จ่ายตังค์แบบที่ครูบาอาจารย์เปิ้นรับจองนี่ละจองแล้วก็นัดวันจ่ายตังค์แล้วก็มาเอาใบจองที่เฮาสุดท้ายพอได้ของมาแล้วเขาก็จะฮับไปเฮออีปอยอีแม่ที่ลำปางเลยหรือว่าจะมาฮับที่พระธาตุสีสองเมืองก็แล้วแต่ถ้ามีใบจองก็มาฮับที่นี่แต่ว่าส่วนใดที่เฮาฮับผิดชอบเฮือใดก็จะฮับผิดชอบดูแลเนอะพี่น้องทางลำปางหรือว่าพี่น้องต่างจังหวัดที่อื่นที่คุ้นเคยกับเฮาอยู่เป็นประจำเนี่ยอูกันตั้งหลายพ่องตั้งอย่างพ่องเนี่ยโทรมาหากันประจำเนี่ยก็จะฝากที่อาตมาเป็นคนจองฮือก็ได้เนอะอันนี้ก็จะดูแลฮือบ่ต้องห่วงครูบาอาจารย์รูปอื่นก็เช่นเดียวกันนะเพิ่นอาจจะบ่มีโอกาสประกาศให้ทราบอย่างที่อาตมาแต่ว่าพี่น้องทั้งหลายฮู้จักครูบาอาจารย์รูปใดอยู่ใกล้วัดใกล้วาของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์รูปใดก็ไปแจ้งให้เปิ้นทราบแล้วก็จองที่เปิ้นก็ได้เนอะเจริญพรมีอย่างเจ้าวันนี้โยมจะตักบาตรแหละมาเป็นนี่กะมาเป็นคณะมาเป็นกลุ่มกะบ่เป็นอย่างถ้าโยมจะใส่บาตรก็เดี๋ยวก็จะเอาบาตรมาฮับเฮอเนอะคือครูบาอาจารย์เปิ้นฮับเฮอจะได้สบายใจเพราะเตรียมใส่บาตรมาเนาะมีออกก็ได้เดี๋ยวถ้าเอารวมกันบัตรถวายเดี๋ยวอาตมาจะปั่นป้อนให้เนาะสาธุคนนี้อยู่นี่เป็นเพื่อนทุลุงหนีไปไหนเป็นเพื่อนทุลุงนี่เจริญปอนมีสายเข้ามาเนอะขออนุญาตรับสักสาย2 สายเจ้าไอ้สาเจ้าแม่เจ้าใช่แม่นะปีปีอะไรปีตะวันนะกะปีก็แม่เจ้าปีอย่าเนาะปีอู้กันแล้วว่าเป็นปีพิษสมัยโอ้ปีพิษสมัยโอ้ขอสุมาเจ้าเนอะปีพิษสมัยเจ๊ว่าบอกฮู้จักเสียงไงวะจ้าโยมปีว่าจะได้เจ้าก็ฟังการขายดอกแต่ว่าแม่เจ้าขายแพงแม่แรงขายถูกเจ้าแต่ว่าที่จองไปเท่าไหร่400เนาะโอ้ดีกัด400จุ่มปีก็ได้12 ต้นกะโอ้ได้400 ต้น4 ต้นกะยืมตังค์สมัครซ้
จ้างแล้วยืมตังค์ท่านสมัครซ้ำถ้าปลูกวันที่12นี่จะได้ปลูกข้าวปีตัวเนอะเจ้าโยมปี12กุมภานะโอ้เปิ่นจะเตรียมงานกันอยู่อูจากันแหมสักรอบหนึ่งเอาท้องถิ่นในอำเภอเปิ่นจดเตรียมดิบที่ปลูกเนาะในอำเภอท่านนายกท่านกำนันเนี่ยมูเป็นห้องจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันเจ้าซื้อถ้าเขาซื้อเป็นรอดสมมุติว่าเขาได้จำนวนเงินหมดอีเนาะไปเช็คพอว่าร้านใดที่เปิ่นให้ราคาเขาพอแปลงเนี่ยร้านนี้อยากจะได้สีขาวร้อยสีแดงร้อยสีชมพูยังมารอดแรกเนี่ยมาแล้วสิกะรอดแรกนี่เอามาแล้วที่ยมปีจองนี่เอามาแล้วเนาะเอามานั่นแหละรอดแรกเนี่ยแหละเจ้าตอนแรกเขาฟังโอ้ยมาต้น80 บาทดีเนาะจ้าต้นบาทเอาเข้า3 ต้น100วะนี่กะถ้าใจเย็นหน่อยได้3 ต้น100หน่อยโอ้ได้ใหญ่แต่ว่าท่านอู้อ่ะเป็นคนเกิดราศีพฤศจิกจ้ะเจ้าปีแม่นก็แม่นเขาก็พี่จีนะนี่ปีพี่เกิดปีนี้พอดีอ่ะโอ้น่ะพี่จีเขากะเจ้าโอ้ล่ะเดือนพี่จีนี่ก็ปีนี้เนาะปีพอดีราศีพิจิกนี่จะได้เฟื่องฟ้าได้ยินได้ฟังแล้วมันก็คือพี่จองไว้ก่อนแล้วพอดีท่านพูดว่าคนเกิดราศีพฤศจิกโอ้เจ้าเหมาะเลยเนาะจับพอดีเลยเนาะจับพอดีเลยอ่ะมาใครได้เนาะเจ้าที่บ้านพี่ก็มีเหมือนกันต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยเจ้าใครไปปลูกกันบ้านปิดจะมีบ้านเดียวอ่ะโอ้ดีเฟื่องฟ้าเฟื่องเรื่องลือเฟื่องฟูเฟื่องฟ้าเจ้ามีหลายสีเนาะเจ้าไอเปเจ้าสาธุเจริญปอนโยมปีพิษสมัยนะเขาไปได้จดชื่อโยมปีไว้ในโทรศัพท์ท่านเดียวถวายความเคารพครูบาอาจารย์ขอเอาบาทมณี2แกน2 ลูกละท่านพระครูใหญ่ของเขานะเอามาบาทมาเอากล้องถ่ายรูปมาด้วยนะอันบิณฑบาตตัดตีอันคางพระธาตุนี่แล้วก็ถ่ายรูปบันทึกไว้กำเป็นประวัติศาสตร์วันนานี่จะเอาเป็นอันบันทึกไว้เนาะเอาเป็นภาพไว้ที่นี่จิมบิณฑบาตสัก2 รูปนะนิมนต์เลยครับนิมนต์โอ้ครูบาอาจารย์มาเองอีแม่ครูบาอาจารย์มาเองอีแม่ยืนทั้งปุ่นยืนหันหน้ามายืนข้างองค์นะยืนหันหน้ามาทางเพชรไปยืนเข้าแถว1 2 3ข้างองค์พุ่นเดี๋ยวอาจารย์เปิดจะเดินเข้านี่เดินเข้าแถวหันหน้าออกมาหาพระเจ้า42 เมืองเพชรนั่นนะโอเคครูบาอาจารย์เปิดมาแล้วเนอะใส่บาตรลูกลาไปใส่บาตรเดี๋ยวเข้าใจสาวน้อยเอาใส่สตังก่อนล้อลูกสาวก่อนล้อสาวน้อยก่อนช่างภาพขอช่างภาพมานี่คนละพระปีวัดอันพระสิงห์ขอถ่ายรูปนี่คนละครับนิมนต์ครับถ่ายรูปเพื่อเปิดครับโอ้ครูบา40,000มาละครูบาถ่ายรูปกันครูบาถ่ายรูปกันพระปีมานี่นะกล้องนี่แหมกล้องครับถ่ายรูปไว้ครับเนี่ยโยมเปิดจะใส่บาตรวันนี้โอ้ตั้งใจเตรียมของใส่บาตรมาตั้งแต่บ้านตั้งแต่เจ้าแล้วนะก็ว่าเปิ้นตักบาตรก็อีเนาะก็โอ้ตักก็คืออันครูบาอาจารย์เปิ้นเป็นคนติดตักบาตรถ้าถอดรองเท้าได้ก็ถอดรองเท้ากันเนอะอันเดี๋ยวถ่ายรูปมันจะบ่งามเนาะถ่ายรูปมันจะบ่งามเนอะลูกสาวน้อยถ่ายรูปใส่บาตรถอดรองเท้ากันเนอะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยโอ้ศรัทธาญาติโยมภาพงามๆตอนเจ้านี้ศรัทธาญาติโยมอีแม่เปิดมาใส่บาตรกันเป็นครอบครัวมากัน 3-4 คนแม่ลูกหลานน้อยแหมคนนึงมาใส่บาตรติข้างพระธาตุสลี42 เมืองโอ้นี่แหม2 บาทเนอะไปใส่มดจ้ะนะ นี่แหม2 บาทนะต่างเพศนี่แหม2 บาทนะนะโอ้ไหนว่ามีตุเจ้ามาบิณฑบาตมีกะโอ้ตุลุงก็จะใส่บาตรล่ะบ่ใจกะ
โอ้ตุลุงนึกว่าตุลุงใส่บาตรปั่นปอนเนาะปั่นปอนกาแฟสดบ้านหนองยาวมีหลังศาลาโอ้กาแฟสดบ้านหนองยาวเนอะอยู่หลังศาลาอีแม่ว่าจะเอามานี่แก้วมาตั้งแต่น้ำบ่ฮ้อนเด้อกะโอ้กำลังเอาปอนแล้วน้ำบ่เดือดกำเตือความจริงห้าวแล้วแก้วหนึ่งเนอะแม่แต่อีแม่มานี่จะได้ก็จะเอาเห็มแก้วนึงอยากจะจิ้มกาแฟหนองยาวเอาไม้ไปให้ท่านพระครูปั่นปอนปั่นปอนเข้าบาตรเนอะท่านพระครูอาจารย์หมดหรือยังเรียบร้อยแล้วนะสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีทีขายุโกภวะธนาสิลิสานิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังโอ้อาทโมทนาบุญโดยเทวดาเพิ่นโปรยดอกไม้มาฮือละเนอเป็นมังคละกับสถานที่เนาะศรัทธาญาติโยมอนุโมทนาบุญเนอะอีแม่อยู่ตั้งบ้านอีป่ออยู่ตั้งบ้านอนุโมทนาเอาป่อมานี่จะอ่านให้ก่อนขอบคุณพระปีเนอะมาช่วยถ่ายรูปเพื่อสาธุเจริญปอนป่อก็มีศรัทธาญาติโยมปอโยมแม่มาให้หอมสมทบรวมบุญแหมเพิ่มเติมเข้ามาแม่เครือวันจันรังสีเนาะจันทรังสีเนาะรวมบุญมาจำนวนแต่คือบัดได้เขียนไว้ตั้งหน้าซองอันนี้เดี๋ยวจะถ้าบ่เขียนหน้าซองเขาแกะบัดได้แต่ตอนนี้นะไผ่ก็ได้มาช่วยแกะซองแล้วก็เขียนจำนวนเงินคือกำแล้วครับช่วยแกะซองเขียนจำนวนเงินคือกำละเจ๊บอกเจ๊ก็ใครพอจะมีเวลาว่างจิตอาสาแกะซองนี้แล้วก็เขียนจำนวนเงินคือกำครับแล้วก็จะได้เอาใส่ตู้เนาะมาตั้งเพศบอกว่าพี่นิมนต์ครับนิมนต์ครับนั่งเลยครับแกะแล้วก็เดี๋ยวก็เขียนด้วยกันเลยนะเขียนลงไปเลยครับแล้วก็เขียนนะตัวเลขไว้หน้าซองให้ผมเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้เป็นกาแฟจากบ้านหนองยาวนะโอ้เป็นกาแฟสดเป็นถุงมานะ200-300 กว่าชุดนะกาแฟสดหลายวันแล้วเปิ่นคว้าแล้วเอาใส่ถุงมานะจะล้อจิ้มของอีแม่นี่จะเมาก็บ่เมาบ่ว่านี่แต่เจ้าก็ได้ไปแก้วหนึ่งละเนาะโยมแม่จากบ้านหนองยาวเอาลูกสาวมาทำบุญม่วนก่อนเอาคนนี่จะเฮียนหนังสือเก่งฝั่งนี้พอตึงมาอยู่กับตีกันแล้วนะโอ้จะไปอย่างเจ้าได้ว่าโอ้มีงานทำอยู่เนาะมีภาระจะต้องทำหน้าที่อนุโมทนาบุญเด้อแม่เนอะโอ้เขาต้มทำเฮอมีกำลังทำงานแหมตึงวันค่ำวันนี้เนาะก็จะเป็นพละกำลังเฮอครับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ขอเฮอแม่ได้พละกำลังกลับไปเนอะสุขภาพแข็งแรงอนามัยสมบูรณ์ตลอดไปเขียนแล้วล่ะเอาออกแล้วก็เขียนแล้วยัง แล้วจะหู้จะได้ว่าอันใดซองตัวใด ผมเคยหู้ว่าหน้าซองนี่เป็นหอมตัวใดผมเวลาประกาศไปผมจะได้บอกว่าหอมตัวใด หล่ำไว้แล้วบ่เป็นอย่างนี้ก็อนุโมทนาบุญไปตามหน้าซองนั่นนะเป็นหู้ในใจเป็นหู้อยู่แล้วนะเอาซองออกเขาเขียนหน้าซองว่าตัวใดศรัทธาญาติโยมเนอะใครจะร่วมปูจานะปูจาดอกเฟื่องฟ้าอยากจะมีชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าสว่างสดใสดอกเฟื่องฟ้านี่มีหลายสีเนอะสีแดงสีขาวสีเหลืองเนาะชีวิตของเขาก็จะได้รุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ที่เฮาได้เอามาปูจาพระธาตุสรีสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองที่นี่นะจะปูจากี่ต้นก็ได้ถ้าจะปูจาเอาเป็นชุดเนาะ100 บาทนี่ได้3 ต้นเนอะ3 ต้น100 บาท3 ต้นก็เท่ากับพระธาตุ3 องค์พอดีศรัทธาทั้งหลายพระธาตุ3 องค์ก็เฮาปูจา100ก็ได้ปูจาพระธาตุถึง3 องค์
องค์ละ3 ต้นเนาะชุดหนึ่งเป็นชุด3 ต้น100 บาทเพื่อความสะดวกกับสถาญาติโยมนะอีปออีแม่เปิ้นก็ว่าโอ้อีปออีแม่ครับผมอีปออีแม่ใครร่วมบุญเอาใส่เลยครับอีปออีแม่ใครร่วมบุญสมทบนะสมทบอันกับการสร้างพระธาตุสีสองเมืองที่นี่ก็แจ้งเนาะแจ้งกับอันตังครูบาอาจารย์ที่เปิดฮับลงทะเบียนนะลงทะเบียนจองดอกเฟื่องฟ้าเฮาปูจามานี่เปิ่นก็จะเอามาประดับที่พระธาตุโดยจะเอามาปลูกบริเวณ2 ฝั่งข้างต่างโดยสถาพี่น้องทั้งหลายวันนี้จองเหรียญก็กระเดียวท่านครูบา40,000ถ้าเปิ่นวางเนาะถ้าครูบา40,000เปิ่นวางแล้วก็จะเริ่มรับจองแล้วเนอะเหรียญนะเหรียญต่อใดก็ว่ากันไปเนอะสถาก็จะจองกี่เหรียญบางพองจะเอาเพื่อลูกเพื่อหลานบางพองมาเนี่ยโอ้อีแม่เอา5-6 เหรียญโอ้อีแม่เอาอย่างนักเองนะโอ้ลูกหลานอีแม่นักนะเปิ่นก็จองไป5-6 เหรียญถ้าบ่จองนี่ก็บ่ได้ละถึงเวลามาพบหันเหรียญเปิ่นงามโอ้อีแม่ใครได้แต่แบ่งไว้ให้อีแม่สักเหรียญบ่ได้กาท่านอีแม่ขอที่ท่านสักเหรียญบ่ได้กาแม่ปูจาตะฮื้อก็ได้อีนะมันบ่ได้แล้วพอเปิ่นสร้างมาต่ออันเปิ่นทำมาต่ออันเปิ่นพิมพ์มาหมออีเขาจะฮื้อเปิ่นไปลู่ของเปิ่นก็บ่ได้เนอะสถามีใบจองมาถึงจะฮับเหรียญได้ถ้าบ่มีใบจองก็หมดสิทธิ์พอเปิ่นบ่ได้ตับตาปิ๊บเปิ่นจะทำรุ่นเดียวนะเหรียญพระสีสองเมืองนี่ทำรุ่นเดียว100 ปีที่100 ปีทำเตือหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาตั้งนาเปิ่นจะมาญะกันแหมรอบหนึ่งเนี่ยแต่ว่าในภายใน100 ปีต่อจากนี้ไปบ่มีสร้างแน่นอนเหรียญพระสีสองเมืองนี่นะบ่มีสร้างเพิ่มเติมแหมแน่นอนบ่หันแก่เงินแก่ทองอะไรอย่างทั้งสิ้นสร้างไปแล้วก็แล้วเลยบ่สนใจละไผใครได้สร้างแหมรุ่นเต้อท่านอินดูอีแม่เต้ออีแม่ใครได้หันเขาแขวนเขาห้อยแล้วก็ใครมีหมดสิทธิ์เนอะที่สำคัญเหรียญพระสีสองเมืองนี่มีสิ่งเป็นมงคลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตีในเหรียญท่านนะสถาปิน้องทั้งหลายก็มีภาพของสารุปิมปาของพระเจ้าสีสองเมืองอีแม่ไข่หานงามจะได้มาพอคนเดียวเฮาบ่จังจะบอกเนาะก็หันพระพุทธรูปสารุปิมปามานักแล้วก็ยังบัดเต่าก็องค์นี้นะมาพอเอาเตเนอะงามอีแม่พระภาคของเปิ่นอิ่มเอิบตามองลงต่ำเมตตาเปี่ยมเมตตาอยู่ที่นี่แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพระธาตุดอยสุเทพมีพระธาตุดอยตุงแห่มซึ่งเป็นพระธาตุสีสองเมืองนี่3 องค์อยู่ตั้งหลังของเหรียญอยู่ตั้งหลังของเหรียญพระสีสองเมืองตัวมันจะงามปันใดอีปออีแม่อันนี้ก็ออกแบบคร่าวๆไปแล้วนะออกแบบไปแล้วว่าอย่างอีจะเป็นการทำเป็นการทำแค่ครั้งเดียวออกเหรียญแค่ครั้งเดียวทำแค่ครั้งเดียวจำนวนแล้วแต่ว่าเปิ่นจองมาต่อใดก็จะทำเต่าจำนวนที่เปิ่นจองถ้าบ่จองก็บ่ได้เนาะถือว่าสำคัญเนอะแล้วก็บางพ่องก็ว่าอันนี้ดอยนางแก้วบ่ใจกะบ่มีเหรียญแม่นางแก้วกะเอาเหรียญเอาหูบใส่ด้วยกันหั่นบดีก็อีวะมันคนละอย่างกันก็เลยครูบาอาจารย์เปิ้นก็เลยอารุ่มอร่วยฮื้อภาษาเจ๊กเปิ้นก็ว่าหยวนกันเข้าไปก็เลยสร้างเหรียญแม่นางแก้วมาแหมรุ่นหนึ่งก็รุ่นเดียวเหมือนกันเนอะเหรียญแม่นางแก้วนี่จะมีหูบแม่นางแก้วอยู่ตั้งหน้าแล้วก็ตั้งหลังเป็นยันก้าแม่นไขหมานศรัทธาพี่น้องตั้งหลายที่เริ่มใสนับถือแม่นางแก้วว่าเป็นเจ้าแม่ที่ดูแลปกปักรักษาคนเดินทางไปมาอยากจะให้มีความปลอดภัยอยากได้เหรียญแม่นางแก้วกับปูจาเอาอย่างเดียวกันเหรียญละ100เหมือนกันเนอะเหรียญละ100เหมือนกันปูจาที่ครูบา40,000เนี่ยศรัทธาพี่น้องที่ลำปางก็บ่ต้องโทรมาบอกเนอะท่านปูจาเฮ้อแม่ก้ามอีนะบ่ต้องโทรมานี่ไว้เวลาเขากลับลำปางเดี๋ยวเขาก็จองกันเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นกลุ่มเป็นคณะเขาเองก็หับจากอีปออีแม่แล้วก็จะส่งครูบาอาจารย์ทั้งเพศก็จะเก็บใบจองไว้ให้กับอีปออีแม่เป็นหลักฐานพุ่นแล้วก็มาหับเอาตีเฮา
เนาะมันก็จะใกล้กันดีอีปอยอีแม่ตั้งหลายมีเวลาเนาะตอนนี้ยังมีเวลาที่อันศรัทธาอีปอยอีแม่ถ้าอยากจะโทรมาเนาะแลกเปลี่ยนกันหรือว่าโทรมาแจ้งโอ้ตอนนี้เปิดเข้าตั้งสถานีวิทยุนะเปิดกดตัดไปตามนั่นเนาะที่นี่ก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆกันแล้วกันสถาญาติโยมเขาก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆตั้งสถานีวิทยุเปิดก็จะเข้าเคารพธงชาตินะ8 โมงแล้วล่ะตั้งนี้เนอะสถาญาติโยมที่เดินทางมาตะกี้เนาะเปิดมาร่วมบุญตะกี้ขออนุญาตเนอะอ่านชื่อเสียงเรียงนามเนอะเบอร์โทรเอาเบอร์โทรมาเดี๋ยวโทรเข้าไปเอาตัวดู486ครับพี่081อาจารย์ท่านอาจารย์40,000โทรหาเบอร์รับโทรศัพท์หายโทรศัพท์เปิดหายอาจารย์โทรเข้าครับโทรเข้าครับ0817964608โอ้ถ้าโทรศัพท์หายมันได้เบอร์ตัวรู้ฮะ0817964608ช่วยกันฟังเนอะอาจารย์เป็นญาติการไปขับข่อยเอาไปวางท่าใดไฟได้ยินเอามาส่งที่กล่อมด้วยกันนี่จ้ะ081ตกเนอะโอ้นี่เหรออยู่ในถงนี่โอ้ตัวลุงกับจุกันโทรหามาได้นะในฮะนะในถงฮะนะเอาเห็นเนี่ยมีใครสอดยาให้ตัวลุงกินเหรอตัวลุงบ่ได้กินยาก็เด็กก็เจ้างานอย่างกำแม่นตัวลุงมดดีกันได้เบอร์โทรตัวลุงนี่นะโอ้ดีแล้วนางสาวอรทัยใจติตาลไปหาเทวบุตรเทวดาแล้วก็นายประยัติใจติเนออนุโมทนาบุญกับคุณโยมอรทัยคุณโยมจันลยาตะวิโพก็ร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองอนุโมทนาบุญเนอนายสวิงนางชุ่มใจดาวลับเมกนะก็อนุโมทนาบุญแม่เครือวันจันทรังสีนะอนุโมทนาบุญขโยมแม่และครอบครัวเนื้อครอบครัวนางสายหยุดธรรมชัยนางอรพินใจตินางสาวแสงจันทร์พรหมพิงนางยุพินสมจิตนางสาวอรทัยใจติแหมชุดหนึ่งเนาะชุดนี้แต่เจ้าเปิ่นเอาข้าวต้มมาด้วยกันแม่นก็ตลุกเอาไปใจเลยจ้ะควาตาลเนอะเป็นน้ำเป็นท่าไออย่างตีศรัทธาญาติโยมเอามาเนาะเปิ่นกำลังเดินทางมาถึงเนอะเข้าใจกันตามนี้ถ้าเขายกขึ้นมานะมันจะนักจะอิดน่าก็จะจิ้มพอละวิจัยกาแฟวันหนองยาวเหี่ยกับโอทรีอินนั่นกะมันสดมาหลายวันแล้วลูกสาธุเอาฐานพระครูก่อนฐานพระครูก่อนฐานพระครูก่อนมาได้ถ้ากินแล้วก็มาถึงอาตมาท่านอาจารย์ด้วยอาจารย์ก่อนท่านครูบาได้ละท่านของครูบานี่ของเขาศรัทธาที่เอาเขาน้ำโภชนาอาหารเนอะเป็นน้ำดื่มอย่างก็ดีที่มันนักนะเอาไปตีเปิ่นมีกว้านเนอะด้านทิศเหนือนะตั้งเวียงป่าเป้าบันไดตั้งเวียงป่าเป้าไผ่ตีอยู่ตั้งลุ่มเนาะก็ส่วนใหญ่ก็คงจะหู้พี่น้องที่กำลังเดินทางมาติฟังรายการวิทยุอยู่ไปขึ้นบันไดตั้งเวียงป่าเป้าเนอะขึ้นบันไดตั้งเวียงป่าเป้าเอาของขึ้นทางพุ้นมันมีลิฟต์มีกว้านอยู่มันมีกว้านอยู่บัจจัยกว้านพะเยานะเป็นกว้านที่เปิ่นนั้นดึงของขึ้นที่สูงเนี่ยคนโบราณคนบอกก่อนเปิ่นว่ากว้านขึ้นมาบอกก่อนนี่กว้านแต้นะอันนี้ก็กว้านแต้นะแต่บางคนเปิ่นก็บอกเข้าใจว่าไม่เป็นอย่างบางเพิ่งเปิ่นห้องวันลิฟต์เนาะตีรถขึ้นดอยสุเทพเนี่ยก็เป็นลักษณะกว้านนะแต่คนเปิ่นว่าลิฟต์เนาะพร้อมแล้วเนาะเอาละเปิดจะไปขับรถแล้วนะตุลุงนี่เนี่ยได้ใช่ปะเอากะโอ้เปิ่นเซลฟี่ก็ได้นี่โอ้เก่งได้ล่ะบัดเดียวนี่ตันสมัยนะคนเฒ่าคนแก่จ้าได้กะอีแม่บอกเอาจื่อมาให้เฮากำเจนะเขียนจื่อมาดีๆแล้วคณะกาแฟนี่เอามาเขียนกันเดี๋ยวเขาจะได้อู้มันเดี๋ยวคนอื่นเปิ่นนั้นมาเปิ่นก็จะได้อู้ตัวนะ
แม่จันกันทิยะอีแม่เปิ่นกระโทไปให้กำลังใจครูบาอาจารย์เปิ่นฟังรายการตลอดเนอะลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เวียงป่าเป้าครูบา40,000พี่น้องบ้านหนองหยาวเนอะเอาละเปิ่นก็เอากาแฟมาโอ้กาแฟ3 in 1เนอะกาแฟเจ้านี่อร่อยลำศรัทธาเพราะมันมีขนมตัวมีขนมตัว200 ปลายชุดจ่วยกันกินให้หมดนั่นกะตอนนี้มาถังดอยนางแก้วแล้วเนอะโยมแม่เปิ่นเอามาแตนปีน้องเขาแล้วหลายคนก็ให้ห้อมมาด้วยเปิ่นเนาะถึงครอบครัวเนี่ยตอนนี้อีแม่มาบริการน้ำห้อนเดือดแล้วเอามาถวายครูบาอาจารย์พระอาจารย์40,000ได้จิมพอแล้วว่าโอ้เป็นลักกาแฟที่อร่อยล้ำที่ขนมนะขอบคุณเนอะศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาเนาะถ้าฟังรายการวิทยุตัวฟังจากลิงก์ตัวนี้ก็ถ้ามาถึงแล้วเอาของขึ้นมาตังเวียงป่าเป้าเนี่ยตอนนี้ครูบา40,000เปิ่นมานั่งอยู่ใกล้ๆนี่เปิ่นยังว่างตอนเจ้าอยู่จะได้ให้ครูบาเปิ่นได้พบปะอุจากับศรัทธาพี่น้องทั้งบ้านทั้งจ้องด้วยแจ้งข่าวสารต่างๆจิมเนาะถวายความเคารพครูบาครับแตบใจไวสาบารมีธรรมพระพาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการตุป่อตุปีตุน้องตุนาตุอาตุตนตุตันเด้อศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันรองวันสุดท้ายในการที่เข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เนนณม่อนพระเจ้า42 เมืองที่เฮาท่านทั้งหลายรับทราบกันดีที่สโลแกนที่เปิ้นอู้กันไว้ว่าสืบกรรมกึศยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนสืบกรรมกึศก็คือกรรมกึศของครูบาอาจารย์ผู้ได้ก่อร่างสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาซึ่งเป็นสถานที่ธรรมชาติยึดเจตนาอันดีอันงามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดทั้งอดีตเจ้าคณะอำเภอเบียงป่าเป้าและมหาเถรานุเถระทุกตนทุกองค์ตีตันได้ถึงแต่มรณภาพไปเสริมสร้างศรัทธานั่นก็คือเพิ่มเติมศรัทธาในหลักของพระพุทธศาสนาเฮาก็บอกว่าศรัทธานั่นคือความเชื่อที่หยังเชื่อที่ไหนเชื่ออะหยังเชื่อจะใดเชื่อในกุลแก้วเจ้า3 ประการอันมีองค์พระพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าองค์พระสังฆเจ้าน้อมนำเอารักธรรมคำสอนขององค์พระชินวรมาประพฤติปฏิบัตินำพาประชาชนก็คือนำศรัทธาสาธุชนที่เป็นพุทธบริษัททั้ง4ทั้งหมดทั้งมวลได้มาร่วมกินร่วมทานต่ออายุพระพุทธศาสนาเฮานี้เป็นศาสนาพุทธอาตมาจะอู้เสมอว่าศาสนาเฮานี้เป็นศาสนาโอเพนดอร์โอเพนดอร์นั่นก็คือเป็นศาสนาที่เปิดรับทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ว่ากันจะอีกฉะนั้นในวันนี้พี่น้องศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายอาจจะมาร่วมทำบุญก็เจริญพรวันนี้ถ้าว่าเป็นงานบุญงานกุศลงานขึ้นบ้านใหม่บ้านงานกับพระเพราะว่าเป็นวันดาละพวกจะเป็นวันตาลละตาลในที่นี้คือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุพระสารีธาตุเนาะสารีริกธาตุมีบรมเด้อวะ
ซึ่งพระธาตุทั้ง3 องค์ตั้งตระหง่านอยู่บนม่อนพระเจ้าสี่สองเมือง3 องค์นั้นจะได้ว่าพระเจ้าสี่สองเมืองจะว่ามี3 องค์ศรัทธาญาติโยมบางภูท่านก็รับทราบ1 องค์นั้นก็คือพระธาตุเจ้าดอยสุเทพอันเป็นพระธาตุกูบ้านกูเมืองของเมืองเชียงใหม่แห่ง2 องค์นั้นเป็นพระธาตุเจ้าดอยตุงอันเป็นพระธาตุกูบ้านกูเมืองของจังหวัดเชียงรายซึ่งเมืองเชียงใหม่เมืองเชียงรายนี้ก็พระเจ้าพญามังลายพระคุณเมงลายก็ได้ไปร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาสืบทอดเจนลูกเจนหลานเจนเหลนเจนหลนเจนหลินศรัทธาญาติโยมศรัทธาญาติโยมอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็เจริญพรวันนี้ก็ได้มีศรัทธาญาติโยมบ้านแม่ตอนโดนหลายที่เนาะตำบลดอยสะเก็ดเชียงใหม่ที่ได้มาร่วมถวายข้าวต้มบ้านสันติสุขตำบลแม่เจดีเวียงป่าเป้าได้มาร่วมถวายข้าวต้มปลายปอได้มีสายบุญจากบ้านหนองยาวพี่น้องบ้านหนองยาวนำโดยแม่จันกันทิยะบ้านหนองยาวได้นำน้ำชากาแฟขนมของครบเคี้ยวครบฉันกินกับกาแฟจำนวน200 กว่าชุดตอนนี้กำลังรอท่านเจ้าอาวาสท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินันทธรรมิโกท่านเจ้าอาวาสหนองยาวในวันนี้ก็เหมือนเดิมที่เราสืบทอดเจตนานำศรัทธาประชาชนนำกินนำตาลภาคเจ้าเวลา10 โมงก็จะมีการเทศนาธรรมวันนี้ตนตัวแห่งอาตมาภาพครูบา40,000เจ้าอาวาสวัดสันกูทองตำบลเมฆเจดีย์เวียงป่าเป้าจะได้เทศนาธรรมให้ศรัทธาญาติโยมนั่นก็คือธรรมเทวตูตตั้ง5ผายแผ่ยายบุญกุศลอานิสงส์แห่งพระราชธรรมเทศนาฮือกับเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าตีเจ้าตางผู้เป็นผู้ที่ปกปักรักษาลุกะเทวดาอากาสะเทวดาปัทมะเทวดาหรือและถวายอานิสงส์ผลบุญกินบุญทานอานิสงส์แห่งพระราชธรรมเทศนาฮือแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อทองเนาะแล้วก็หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตัวศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาแล้วในสายบุญสายกุศลเนาะร่วมบำบุญมาแหมก็หมายมีครอบครัวป่ออินคำแม่อรพินใจติเนาะตำบลปังงิ้วเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญ150 บาทเพิ่มเติมมาจากนางสาวแสงจันทร์พรมอย่างนี้พรมพิงเขียนว่าพาดอย่างน้องหนูเนื้ออาจจะเป็นนิ่งไปนะบ้านปังงิ้วร่วมทำบุญมา100 บาทติดตามลามตัวมาจากนางสายยุทธธรรมชัยตำบลปังงิ้วอันนี้บ้านอย่างคนไทยหนองยาวกะต้องเขียนบ้านด้วยเนอะบ้านอย่างบ้านปังงิ้วตำบลปังงิ้วตำบลปังงิ้วนี่มีหลายบ้านหรอก100 บาทปัตตาอนุโมทนาสาธุเนอะสายบุญสายกุศลอีป่ออีแม่อีปีอีป้าอีน้าอีอาบ้านเอาห้องอีเริ่มเจว่ากำดีนะปนอีมดเต็มเจว่าสุมาเริ่มจะอีวอกนี่เนาะมาถึงแล้วก็ใส่ขันแก้วทั้ง3อันนี้คือปัจเพณีวัฒนธรรมเมืองเหนือล้านนาเฮาวัฒนธรรมเมืองเหนือล้านนาเฮาใส่ขันแก้วทั้ง3พุทโธธรรมโมเสโธนี่ก็ใส่ขันแก้วทั้ง3นึกเอาเจตนาเอาเขาว่าบาลีมจ้างก็สุขโขโหมิก็ได้ว่ากรรมบัดจ้างก็ใส่ขันแก้ว3แจงแล้วจะมีกันพระพุทธกันศีลตัวนำแล้วอันนี้คือพระธรรมประเพณีของเมืองเหนือล้านนาเฮาอีป่ออีแม่อีปีอีป้าอีนายนี่นำดอกไม้จากบ้านมาเก็บตั้งแต่ตะวันแมลงเอาตูบเอาเตียนเข้าใส่แปลงสวยบางท่านแปลงสวยงาม
บางท่านบางผู้ก็ทำสวยแบบง่ายๆสบายๆก็เอามาน้อมเบนเกณฑ์ตาลใส่กันแก้วตั้ง3 เซตแล้วก็ได้นำวัตถุมงคลมาจากบ้านก็ดี หรือบ่ได้นำมากับบูชาเอาเนอะที่หน้าพระธาตุนี่แม่ก็จะมีองค์ด้านวันออกนี่เปิดฮื้อใส่เหรียญองค์ด้านวันตกเปิดฮื้อใส่พระผงนะถ้าใครบ่ได้เอามาก็ยิบเอาตามชอบที่สลุงท่านนะ3 องค์ 19 บาทอีกอะฮะ3 องค์ 19 บาทแล้วก็เอาปัจจัยใส่ตู้นะแล้วก็อีแม่เขาก็เอาไปเจาะใส่หัวมันใจเอาจกเข้าไปนะเอาจบหัวลืมไปมันเจาะ เอาจบใส่หัวอธิษฐานแล้วก็พระที่อยู่ในองค์ในหายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะได้เอาบรรจุพื้นฐานพระธาตุเจ้า3 องค์นี่บางส่วนเอาเข้าไปแล้วเพราะมันหนักบางส่วนเอาเข้าไปแล้วจัตตาญาติโยมสาธุชนที่กึดใจได้ไฟใจเติงโอ้มีของเก่าของเกื้อของที่เฮากึดนักกึดหนาว่าชาติหนึ่งเกิดมาได้ร่วมสร้างพระธาตุเนี่ยมันใจเรื่องง่ายนะสร้างพระธาตุสร้างพระเจ้านี่นะอันสุมาเด้อครูบาอาจารย์ครับผมแค่ได้ศาสตร์สักหน่อยนะปู่ตรงหน้านะเปิ้นใส่ตุ้มใส่หงตีนนะกลัวเปื้อนได้อย่างอ่ะผมใจเปิ้นทอดหงตีนนะครับเปิ้นทอดหงตีนใส่หั่นนะเอาใส่เลยแม่แยกใส่เป็นองค์เป็นองค์ถ้าเป็นเหรียญใส่ตังเพเนอะตะวันออกถ้าเป็นพระผงคือพระดินพระอย่างใส่ตะวันตกเนาะบางทีโยมพ่อโยมแม่เปิ้นใส่ถุงเท้ามาเปิ้นทอดถุงตีนนะเพราะว่าเพื่อน้ำฮดทั้งหมดเจ้านี่ดินมันกำลังยาวเนาะถ้าศาสตร์เก่าอย่างนี้ก็ได้ฝูไปเลยเนาะมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่งามหน่อยมันได้มันจะอย่างเนาะก็เจริญพรเนอะแล้วต้นถึง2 ต้นเนี่ยพระเดชพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเขาก็ว่าต้นซ้ายต้นขวาเป็นต้นที่จะตานไปฮื้ออดีตหลวงพ่อหลวงปู่ที่เพิ่นได้มาขึ้นลำตำสร้างเนี่ยตลอดตานในวันที่12มันผูกเด้อมี2 ต้นเนอะต้นโพที่ตั้งอยู่ตั้งหน้าประตูเข้านี่นะเสร็จแล้วปัจจัยเนี่ยถามว่าเปิ้นจะเอาไปยี่ใดเปิ้นก็จะเป็นเก้าเป็นทุนในการทำขั้นใดนาคในวันหน้านี่อันนี้ก็เปิ้นเจตนาความคิดที่สร้างสรรค์ที่น่าจะเอาศรัทธาญาติโยมร่วมกันทำบุญมี2 ต้นเนอะพ่อเนอะแม่เนอะอธิษฐานเอาตาลถวายให้หลวงปู่หลวงพ่อเปิ้นแล้วเขาก็เอาไปทำบันไดเป็นเก้าเป็นกิมเป็นต้นขึ้นบันไดถ้าเขาก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างบันไดทางเหนือนี่มันจริงหน่อยตะวันออกนี่แต่มันจริงมันแคบแต่มันขึ้นบุยแต่ทางมันตกกุ่นมันยาวมันกว้างก็ขึ้นจ้าหน่อยแล้วก็กันเตดเนอะกันเตดที่อยู่เก้าเสานี่ตั้งเดินขึ้นบนศาลาเนี่ยแม่ทำบุญกะเอาขอไข่มาจดคนแล้วครับจดเด็กแม่จดชื่อท่านจดเนาะก็กันเตดกันทำในเจ้านี้เวลา10 โมงโดยประมาณก็จะได้เป็นกันเตดทุกวันตอนบ่ายก็มีเตดอยู่เนอะในองค์เตดเทศนาธรรมจากเจ้านี้อาตมาภาพก็จะเป็นองค์เตดเทศนาธรรมโยมแม่วางเลยมาทั้งนี้เลยเนาะแล้วก็บายมีแม่พิลาวันชัยมหาวันบ้านแม่คือโดยสเก็ตกะแม่ก็บ้านแม่คือโดยสเก็ตร่วมทำบุญสร้างพระธาตุแห่ม100 บาทปัตตานุโมทนาสาธุเนอะแม่วิลาวันชัยมหาวันบ้านแม่คือโดยสเก็ตวันนั้นพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดพระครูสมุพินัทหรือตุลุงแดงวัดสระปีก็นำพระผงมายังติ่มอยู่นะบนอนุโมทนาสาธุติดตามลามตัวว่าแล้วล่ะครับติดตามลามตัวมาจากแม่คำมาสิทธนายีเป็นอย่างกับหมอพร้อมด้วยบุตรเนอะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ100 บาทบ้านแม่คือติดตามลามตัวมาจากเอาเห็นล่ะเขียนตัวสื่อวัดเห็นล่ะ
นางจันอย่างนี้จันทิพย์ก็จันทิพย์เรือนคำแพงบ้านแม่คือร่วมทำบุญ200 บาทติดตามลามตยมาบุตรก็โทรมาเนอะติดงานอยู่ติดตามลามตยมาชะตาญาติโยมพี่น้องดอยสะเก็ดโอ้มากันหลวงกันหลายวันนี้เขาตอกดอกไม้วานลงมาจากฟากฟ้าสุราลัยละเนาะข่าวเพื่อคำแล้วอนุโมทนาวางเลยแม่สาธุเนาะอนุโมทนากับแม่บัวคำน้ำสกุลอย่างโตนี่ขันโตกะมันเขียนต่อเต่าเนาะแม่บัวคำขันโตขันโทบ้านแม่คือดอยสะเก็ดโลดทำบุญ100 บาทติดตามลามตยมาจากแม่ลำดวนเนาะเสวียงเสวียงเนาะร่วมทำบุญมาตัว40 บาทเนอะปตานุโมทนาสาธุวางเลยแม่แล้วก็ติดตามลามตยมาโยมแม่จันดีชัยศรีบ้านแม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญมาแหม100 บาทปตานุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาของทุกท่านวันนี้เราตั้งทั้งหลายไม่ได้สร้างทางการกุศลทางบุญนั้นเป็นที่พึ่งของเทพบุตรเทวดาทั้งหลายบุญนั้นเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะนำเราตั้งทั้งหลายนั้นไปสู่สิ่งที่ดีนั่นก็คือยามเรารับตาลาโลกไปแล้วเราก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีต้องอนุโมทนาสาธุเนาะอันบุญตานการกุศลทำไปเตอะบะเสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งล่าอมตะมหาเนรปานในทุกวันนี้กินตานการกุศลนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องเซฟตัวเก่าใครว่ามีหน้ากากอนามัยยิบเอาได้เนอะเจลล้างมือก็มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งตั้งแต่บันไดตะวันตกวันออกบันไดขึ้นพระเจ้าญาติโยมจะขึ้นไปกราบพระเจ้าก็ได้เนอะว่าเป็นอย่างได้อยู่ขึ้นไปขอขึ้นไปถวายตานติพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพรณวิกรมหรือว่าพระอาจารย์บรรยงผอ.สถานีวิทยุเจ้าวาดวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อก็เจริญพรจะขึ้นไปกราบพระเจ้า42 เมืองเป็นองค์ประธานที่ประดิษฐานอยู่นี่ตั้งแต่ปี 2519 มาแล้วกะ19 ซาวมาละอยู่จนถึงณทุกวันนี้ขอบุญปารมีหลวงพ่อพระเจ้า42 เมืองเนี่ยได้ปกปักรักษาให้เขาอยู่ดีมีสุขใครที่เดินขึ้นมานี่ขอให้เจ็บหัวเข่าหายเนอะใครเจ็บหัวเข่าอธิษฐานขอหัวเข่าหายปวดเมื่อยปวดหัวเข่านี่ของหายเนอะอีนะใส่ก็ได้เขียนแล้วใส่ก็ได้แม่เนาะอันนี้ก็ถือว่าสายทานศรัทธาการกุศลนั้นเฮาตั้งทั้งหลายวันละวันลืมเพราะว่าเฮามาทำบุญเนี่ยสตุ้งสตางค์เงินทองที่เฮาหามาได้ก็ส่วนหนึ่งก็เจียดไว้ใจจ่ายกับครอบครัวไปใจจ่ายกับส่วนตัวส่วนหนึ่งก็เจียดไว้ทำบุญเพื่อเป็นปัจเทยังเป็นข้าวห่อเสบียงห่อต่อต้าตั้งไปสวรรค์นิพพานแล้วก็มามีติดตามลำตัวมาร่วมทำบุญก็คือคุณแม่อัมภัยกองราชคุณแม่ก็อัมภัยกองราชนี่ร่วมทำบุญสร้างบันไดเนอะมาละเนาะร่วมสร้างบันไดนาคเป็นว่าอุทิศไว้ปลายปากหน้าอยู่บ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมทำบุญสร้างบันไดนาค1,000 บาทปัตตานุโมทนาสาธุนายสวัสดิ์รอดเทศกับนางพัฒนากองราชเด็กชายณัฐพงศ์กองราชบ้านแม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญสร้างบันไดนาค100 บาทปัตตานุโมทนาติดตามลามตัวติดตามลามตัวเดี๋ยวกันเนิร์ดแป๊บหนึ่งนางอัมพรจันทร์พรหมร่วมทำบุญ100 บาทพอผมจะได้นะจัตตาญาติโยมเนอะ
แต่ขึ้นไปกราบพระก็เจริญพรเนอะว่าเป็นหยังพระอาจารย์มันยงอยู่ตรงบนเนาะติดตามลำตัวพ่อเจริญปฏิมาพ่อเจริญปฏิมาบ้านแม่คือหมู่2ร่วมทำบุญประวัติถวายพระธาตุ42เมือง100 บาทประตานุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาแล้วก็ติดตามลามตุยมายังนายอนุชิตงามตานางสาวอัมพรเกษรน้องข้าวหอมอาหารทะเลแห้งร่วมทำบุญ100 บาทติดตามลามตุยมาตุยแม่อัมไพกองราชร่วมทำบุญอันนี้เป็นว่าขอถวายปัจจัยในซื้อดอกเอื้องฟ้าจะเอาสียังก็ตามแต่ใจพระคุณเจ้าอธิษฐานบุญไว้ไปหน้าขอให้งดงามเปล่งปลั่งอย่างดอกเฟื่องฟ้า100 บาทประตานุโมทนาติดตามลำตัวมาอยากแม่นวลใจดีบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ด20 บาทติดตามลำตัวมายังนางพิมพ์วิไลนายอัศวินคงกระพันร้านออกฮักคอฟฟี่แม่คือกาดแม่คืออยู่ตรงกาดธรรมดีเนาะ40 บาทแล้วก็ติดตามรามตัวมาจากนายสุวรรณนางอุไรกองราชพร้อมครอบครัวทำบุญถวายไปหน้า100 บาทติดตามรามตัวมาจากนายสวัสดิ์รอดเทศอุทิศนาบุญกุศลนี้ไปให้นายนัทวุฒิพลกองราชผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบ้านแม่คือ100 บาทติดตามรามตัวยังแม่อัมไพกองราชอันนี้บูชาพระธาตุแถม100 บาทและแม่อัมไพกองราชยังร่วมทำบุญกับตุลุงดอยดินถมเพิ่นฮับดินถมเนาะ200 บาทแล้วก็เด็กชายณัฐพงศ์กองราชอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้พ่ออุ้ยใจแม่อุ้ยปันกองราชบ้านแม่คือ100 บาทพร้อมกระทั่งพ่อเจริญปฏิมาบ้านแม่คือดอยสะเก็ดร่วมทำบุญพระป่าวัดฝายหิน100 บาทแม่วิไลบุญชัยพร้อมลูกหลานเหลนอุทิศไว้ไปหน้าร่วมทำบุญ100 บาทแล้วก็นางสาวพิมพินันนันชัยนายสุรชัยใจศักดิ์เสริงนางสาวณประพัฒน์ใจศักดิ์เสริงร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ20 บาทพร้อมกันทั้งนายภาคภูมิยกคำจูนางสาวพิมธิดามโนคำเด็กชายภูมิพัฒน์ปรีชากุลเด็กชายศักดาวุฒิคำยกคำจูร่วมทำบุญ40 บาทแล้วก็แม่มิไรบุญชัยพร้อมด้วยลูกเต้าเราหลานเหลนบ้านแม่คือร่วมทำบุญ100 บาทพร้อมทั้งแม่วิไลบุญชัยพร้อมลูกเต้าหลานเหลนยังทำบุญกุศลวันนี้ตามไว้ไปหน้าแหมเสวยไปหน้าแหม100 บาทปัตตาอนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาอันดีอันงามของทุกท่านทุกคนญาติโยมได้มาร่วมทำบุญบอกว่าจะเป็นสร้างพระธาตุว่าจะเป็นสร้างบันไดนาคก็ขอให้เป็นสิ่งดีสิ่งงามให้ตาญาติโยมทั้งหลายนั้นได้อยู่สุขสบายไล่โรคไล่โศกไล่ทุกข์ไล่ภัยสิ่งใดที่เป็นความดีที่ท่านทำไว้แล้วก็จะได้สนำจำชื่อไว้ในวันสุนปัตตาลาภเงินลาภคำแล้วก็จะนำไปยกยอถวายแทบใต้ตั้นอินตาอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าตาญาติโยมยามรับตาละโลกไปกับไปเสวยบุญที่ได้ทำไว้ก็ขออนุโมทนาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจตนาฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ความสุขสบายใจเจ้าดอกเฟื่องฟ้าก็เป็นสิ่งที่ความปรารถนาของเขานั้นว่าเอาอย่างชะตาญาติโยมเนาะในหลักของพุทธศาสนาขอให้บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้ขอให้มีความสุขและก็ที่สุดขอให้ไปสวรรค์นิพพานเนี่ยสิ่งเนี้ยมันก็จะทำให้เฮานั้นสุขสำราญบันใจยามที่เฮาผ่านไปผ่านมาจะมาเชียงใหม่จะไปดอยจะไปเชียงใหม่จะมาเชียงรายมาแวะมาผ่านก็สุขสำราญบันใจมานั่งพักพิงมา
กราบไหว้พระเจ้ามากราบไหว้พระธาตุโอ้พระธาตุเจ้าเขาร่วมกันสร้างนี่คน10 บาท20 บาท100 200 300 500ปันงามนะพุ่นน่ะประมาณเดือนมีนาเดือนอย่างพุ่นน่ะเดี๋ยวครูบาอาจารย์พุ่นจะแจ้งตั้งวิทยุกรรมพุ่นจะยกยอดนะสถานนิยมวันนี้ประดิษฐานไว้ที่ประเทศพระธาตุดอยสุเทพ1 ยอด1 ชัดเนาะพระธาตุดอยตุง2 ยอด2 ชัดนะอันนี้ก็วันหน้าเนอะก็เพิ่มเติมใหม่มีเจ้าภาพดอกเฟื่องฟ้านายธนากรเรือนคำแปง100 บาทเด็กหญิงกรวรรณเรือนแปงดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นขอเอาสีขาว100 บาทเด็กหญิงวรรณกรเรือนคำแปงแถม3 ต้นดอกเฟื่องฟ้าสีแดงสัก100 บาทแล้วก็นางจันทิพย์เรือนคำแปงดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นสีแดง100 บาทปัตตานุโมทนาสาธุเนอนะตอนนี้เวลา8:37 นาทีจัตตาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายก็กำลังลังไหลกันมาซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลายังเจ้าอยู่เนาะยังเจ้าอยู่ท่านใดที่กำลังเดินทางมาหรือว่ายังอยู่บ้านอยู่จองได้ฟังวิทยุนี้ก็เตรียมตัวเนอะนะวันนี้เขาจะถือว่าเป็นวันดาแล้วนะวันพรุ่งนี้เป็นวันตาลล่ะจะยกพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเนาะพระสารีริกธาตุเนี่ยขึ้นบรรจุล่ะนะในเวลาเที่ยงป่ายโดยประมาณนะแล้วก็ฝ่ายปอมมีชัดเนอะชะตาญาติโยมติดตั้งอยู่ข้างพระธาตุท่านนะโอ้ชัดเป็นเพราะว่าชัดสัพพทนเนาะใหญ่เตะใหญ่ว่าเจ้าภาพเจ้าสถาบุญนักซักใหญ่ถวายมา4 มุม 4 ด้านอีป่ออีแม่เหยเสาที่เป็นเสาขึ้นมาเนี่ยติดทถาญาติโยมหันแจงพระธาตุถึง4 ด้านเนี่ยเปิ้นจะเอาไว้ใส่ชัดเนอะนะชัดติดตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยขึ้นขั้นใดตอนตกกุ่นนะนี่แหละแรงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแรงศรัทธาญาติโยมบ่ได้บนห้องว่าบ่ได้มาด้วยความที่ไปจำไปเหแต่ได้มาด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมอยากจะชมวันผูกบึ้ดเนี่ยกันเนาะอาจารย์วันโยมนะครับเนาะก็จะได้ยกหรือว่าบันไดมันผูกกะอาจจะได้ยกเข้าใส่เสามุมบนเนี่ยบนมีมุมประดับด้วยฐานงามๆนี่นะตอนนี้ก็เป็นปูนเปื่อยอยู่ปูนเปล่าอยู่เพราะว่ารอมันเสร็จตัวมันแห้งก่อนก็จะได้เอาประดับไว้4 มุมเนาะอันนี้จตุรมุขศรัทธาญาติโยมสาธุชนก็โอ้หันชัดหันจ่อหันงามแล้วเพราะว่าเอกลักษณ์ขององค์พระธาตุแต่ละวัดแต่ละที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันจะมีชัดมียอดโดยเฉพาะพระธาตุเจ้าดอยสุเทพนี่มันมีเขาว่าสัพพทนนะชัดสัพพทนเนี่ยตะบวนเป็นชัดเนอะยอดชัดอันแต่เป็นจ้องหลวงๆเขาว่าสัพพทนก็จะมี4 มุมศรัทธาญาติโยมจตุรมุขเนาะมาทั้งทิศทั้ง4มาจากทิศทั้ง4ก็ศรัทธาญาติโยมเฮาเน้อบุญนักจักใหญ่บุญกินบุญตาลโอ้อีป่อมาละมาจากไหนนี่ติ้วเขาขอมาบ้านหยังละปูนบ้านหยังบ้านโฮงละปูนมาละเนอพี่น้องบ้านโฮงละปูนนะบ้านโฮงละปูนมาแล้วนะอันนี้ก็สายทานมาจากทางจังหวัดละปูนเนาะเพื่อพายายบุญไปใกล้ไปไกลก็ตามเจตนาศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายสาธุได้รับบุญจากนางดวงพาแก้วสุขพร้อมครอบครัวร้านแสวงใจร้านแสวงขนมเส้นบ้านโฮงละปูนรวมทำบุญไปหน้า100 บาทปัตตานุโมทนาสาธุเด้อพี่น้องละปูนเฮาก็มาลมกินโฮมตาลบ่เคยขาดฟังวิทยุอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็โอ้หลายปูหลายตันหลายคุณในค่ำคืนเมื่อยำแรงยำควายยำงายยำเจ้ายำดึกยำดื่นก็มีตุลุงยองเนาะในสถานีวิทยุนี่มีตุนเดียวตุลุงเมืองเชียงใหม่จำเมืองเชียงไฮ้พี่เนาะก็อนุโมทนาเนอใน
จิตเจตนาของอีปออีเมอีปีตันทั้งหลายเนอเอาแล้วก็ติดตามลามโตยมาแต่จากนายประเสริฐนางอัมพรสีคำคัดกันอันขอกรุณาอย่าเขียนวัดเพราะคนอ่านไม่ได้เขียนคุณเขียนไม่ได้อ่านนายประเสริฐนางอัมพรสีคำขัดบ้านป่าไม้แดงเด็ดสกอยดอยสะเก็ดต่อได้หมูในร้อยเนาะอนุโมทนาเนาะแล้วก็นายอาหลุยนางสจิภาอานันต์เด็กชายปัณพัฒน์เพเรสไมอะไรอูจางเพเรสไมยูโนโอเค thank you อะไรเอาบ้านไปยางงามซิตี้เชียงใหม่ร่วมทำบุญ200 บาท thank you very much sir แล้วเป็นภาษาอังกฤษนะขอบคุณละลายอนุโมทนาสาธุเนอเยี่ยมนะนี่แหละท่านเป็นคนต่างชาติท่านก็ฮักในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะนี่แหละอาตมาถึงบอกว่าศาสนาพุทธเรามันโอเพนศรัทธาญาติโยมโอเพนดอเปิดประตูฮับมดเชื้อชาติศาสนาอย่างบ่เคยอยากดีมีจนนะรับมดท่านอยู่ถึงต่างประเทศนะสุมาเตะคนบ้านเมืองคนไทยเขาว่าฝรั่งอังมอเปิ้นก็ยังมาร่วมทำบุญเพราะว่าเปิ้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์มีจิตเจตนาอันแรงกล้าก็ขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุนะครับทุกท่านทุกคนโดยเนอะนะอธิษฐานบุญท่านใดตีบ่ได้นำแยกเหรียญเนอะแม่เนอะผงอยู่ตั้งวันตกเหรียญอยู่ตั้งวันออกถ้าว่าหันหน้าเข้าพระธาตุก็เหรียญอยู่ตั้งซ้ายมืออีป้ออีแม่เขาผงอยู่ตั้งขวามืออีป้ออีแม่เขาอีนะแล้วก็ไผ่ตียังบ่ได้หรือว่าบ่ได้นำวัตถุมงคลจากบ้านมาก็มาบูชานี่ได้เนอะ3 องค์19 บาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสลุงหน้าพระธาตุเสร็จแล้วก็ปัจจัยย่อนตู้นะแล้วก็ไปอธิษฐานจบใส่หัวบรรจุอธิษฐานเตตะปารมีองค์พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าปกป้องรักษายังตนตัวข้าพเจ้าให้อยู่ดีมีสุขให้สุขกายสบายใจในฐานะที่เป็นชาวพุทธที่ได้มาร่วมบุญร่วมสร้างบนบ่อนพระเจ้า42 เมืองนี้ขอให้เจ้าตีเจ้าตังเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ตีปกปักรักษายังบ่อนพระเจ้า42 เมืองเนี่ยให้ปัตตานุโมทนาแล้วก็ขอให้เทวุฒิเทวดาได้มาอนุโมทนาบุญในข่าวครั้งนี้ตัวณโอกาสนี้ก็จะขออำลาวางใหม่ไว้เพียงแต่อีกขอปั่นโจกปอนใจให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขได้กินได้ตานอยู่กำจูวรศาสนาไปเมินถวายไม้แด่ท่านอาจารย์มหาชมชาติเนอเจริญพรถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนาะก็ได้แจ้งข่าวสารอนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนไปหลายเรื่องหลายเล่าด้วยกันเนอะครูบาอาจารย์รับหน้าที่หลายอย่างศรัทธาพี่น้องปกติบ่ค่อยได้มามาจากสักตัวใดเพราะว่ารับจองเหรียญพระ42 เมืองเหรียญแม่นางแก้วเนอะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกและก็รุ่นเดียวเนอะสถานที่รับจองเหรียญอยู่ทางทิศตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือเนี่ยจองเหรียญเพราะเหรียญรุ่นนี้นะจะบ่มีการสร้างเพิ่มไม่ใช่ว่าโอ้เดี๋ยวเปิดถึงสร้างแหมรอไปอีกนะรอไปแหม100 ปีท่านพระครูบอกว่า100 ปีนี่เขาถ้าไปอยู่กันแล้ว รอรุ่นลูกรุ่นหลังมาสร้างเนาะภายใน100 ปีนี้จะมาสร้างแหมภายใน100 ปีนี้จะมาสร้างแหมเปิ้ลไปสร้างแหมเตือเนาะก็วันนี้เดือนนี้ของปีปูนนะ2,600 ปลายศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็มาจองเห็นแล้วมาละคนเก่งคนจิตอาสาแม่ครูพอหาตั้งแต่เจ้าละ โอ้จ่าสาธุจองเหรียญครูบาไม่ไหนล่ะครูบาอัน40,000เดี๋ยวอันญาติโยมจะจองเหรียญนะจะเอา200 เหรียญนะ เข้าใจไป เหรียญแม่ไปจองเหรียญรุ่นนี่นะเราจองเผื่อลูกเผื่อหลานไว้เลยก็ได้จะผลิตรุ่นเดียวอีแม่ขนาดใบจองนะวันก่อนคนเฒ่าเปิดมาจองแล้วก็ลงบันไดพันเลิศเต่าบันไดกิ่ง3 รอบ
ลุกขึ้นมาบ่เป็นอย่างวะเอาเขาถามว่าอีแม่มีอย่างบ่มีอย่างสักอย่างมีกับใบจองเหรียญ ใบจองเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองยังปลาหือหลอดใดนะโอ้เป็นน้องมาจากละปูนบ้านโฮงละปูนเอาบะลำไยมาด้วยล่ะโอ้ดีกะบ่ได้กินลำไยมาหลายวันแล้วดิ ลำไยจากละปูนบ้านโฮงเนอะหลวงปู่ยังบ่มาจ้ะหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็เดี๋ยวก็มานะสถาเป็นน้องจองเหรียญเลยจองเหรียญติครูบา40,000เนอะครูบา40,000สถามารอจองเหรียญนี้เข้าแถวเป็นคิวยาวเนอะอันนี้หอมคุณมณีโชตินันท์ลายแก้วบันโฮงละปูนเนาะร่วมบุญมาไปครูเดี๋ยวแกะพอทางในเขาบอกว่าเท่าใด100 บาทเนาะ100 บาทมาละโอ้ครูบา40,000แต่ว่าหนังหลังโคตรหลังแข่งหันวันขำบริการนะดูแลพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่อยากได้เหรียญในครั้งนี้การผลิตเหรียญการสร้างเหรียญเนอะจะสร้างตามใบสั่งใบจองของศรัทธาบ่มีเผื่อไผว่าใจว่าโอ้ว่าเป็นอย่างเขาจึงเผื่อเอนะกิจพิษเนอะถ้าบ่มีป๊บถึงวันนั้นมาอีแม่ขอเหรียญเดียวบ่ได้ลบบ่ได้กะเอนะสาธุสาธุอีปังโอ้สาธุเจริญปอนเอาข้าวสารมาด้วยเอาข้าวฝากมาด้วยนึกว่าเอาข้าวสารมาด้วยอย่าบอกให้ยกกลับไปมันพูดก็จะกลับกันละจ้องเหรียญนี่แม่จ้องเหรียญบ่มาไปอยู่เป็นจะจ้องพูดเลยสัตว์ตู้อีป่อป่อสะอิ่งแม่สาครพลกลางเนาะบ้านลายแก้วบ้านโฮงละปูนบ้านโฮงละปูนร่วมบุญมาเนอะแล้วก็ป้อทองลอยเปิ้นฝากป่อมาป่อชื่ออย่างก็ป่อสะอิ่งครับป่อสะอิ่งเนี่ยกะโอ้ป่อสะอิ่งฝากป่อสะอิ่งมาปอสะอิ่งเป็นผู้นำบุญเนสถาปีน้องที่ฝากมามีหลายท่านด้วยกันพ่อทองลอยแม่พัชรินมายางบ้านหลายแก้วเหมือนกันบ้านโฮงละปูนฝากหอมมาแต่เฮอบอกว่าเขาบ่ได้แกะกำเตือนเนอะก็ถือว่าตั้งในเดี๋ยวจะเฮอเข่าแกะแล้วก็เขียนเนอะคุณสรนัยพรอนันต์สุภารัตน์คุณพรอนันต์สุภารัตน์เด็กหญิงกุญจิราเด็กหญิงนิชาพัฒน์สุภารัตน์บันไหลแก้วร่วมบุญพระธาตุ42 เมืองมาแม่มณีโชตินันท์บันไหลแก้วบันโฮงละปูนก็ร่วมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองมาแล้วร่วมบุญบรรจุพระธาตุสรีริกธาตุพระธาตุ42 เมืองแม่จันสมสุวรรณวงศ์บ้านเลขที่145หมู่2บ้านตุ่งโป่งโอ้บ้านเฮาก็ตุ่งโป่งนะแต่ตุ่งโป่งเมืองปานลำปางอันนี้ตุ่งโป่งเรายาวโอ้เรายาวบันโฮงละปูนลุงโป่งมีหลายตีเนาะต่อใดจำนวนเงินเดี๋ยวก่อยแกะพอเนอร์ป่อสวิงพร้อมครอบครัวบ้านน้ำดิบห้วยอ้อฝากอีปอเปินมาแหม40 บาทโยมแม่มอนวงอำนาจพร้อมครอบครัวครอบครัวฝากมาร่วมบุญ40 บาทนางจันทิพย์เรือนคำแปงนายธนาธรเรือนคำแปงเด็กหญิงกระจื่อสมัยใหม่นี้อ่านยากเนอะเด็ดเยกหญิงไออย่างว่าโหเนอะสวงทารณะไอนะทอทหารรอเรือสระอานนอนเนนอ่านว่าอย่างไรทานันเนาะทารนันหรืออย่างเนี้ยนะเรือนคำแปลงโอ้เปิดอย่างมาเสาะจื่ออยากได้ว่าถ้าจะมีคนเดียวเด็กหญิงวรรณกรเรือนคำแปลงชื่องามแต่ว่าเขาอ่านยากบ่ได้เนอะบ่ใจว่าชื่อบางงามนะชื่องามความหมายดีแต่อ่านยากบ่ได้ตานไปหาเทวบุตรเทวดาปกเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรโอ้นะได้ละเจ้ากรรมในเวรรับหู้รับทราบเนอะอนุโมทนาบุญด้วยกันแม่กองคำแสงบุญบานแพะแม่คือหมู่1บ้านโฮงละปูนร่วมบุญมาป่ออเนกแม่สีดาสุภกุลนิธิไพศาลบ้านเลขที่82หมู่2บ้านตรงโป่งเหล่ายาวบ้านโฮงละปูนร่วมบุญมา100 บาทอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เป็นสะพานบุญนำซองของอีปออีแม่มาเนอป่อสะอิงแม่สาครพ้นกลางบ้านไหลแก้วบ้านโฮงละปูนเป็นผู้นำบุญพร้อมกับคณะเปิ่นมาเอาบารมีบ้านโฮงมาด้วยนะก็เดี๋ยวจะได้จิ้มบารมีบ้านโฮงเป็นของข้าวของหวานเป็นอาหารเพลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเสร็จจากนั้นเขาจะบอกให้ศรัทธาญาติโยมได้กินบารมีบ้านโฮงเนอะละบ้านโฮงปีน้องบ้านโฮงเปิ่นมาร่วมบุญด้วยกัน
บ้านลายตำบลบ้านลายแก้วเนาะตำบลลายแก้วเนาะบ้านโฮงหลับปูนตำบลสีเตี้ยกะบ้านลายแก้วนี่นะตำบลสีเตี้ยอันนี้มีตำบลเหล่าเยาวก็มีล่ะมาด้วยกันเนาะเป็นฝากมาเนาะบ้านอยู่ไกลกันนี่ของฝากพี่เซนเนี่ยถ้าไผ่ไข่ได้สกอตลังนกแท้มากับไม้เปลี่ยนเฮานี่เนอะตู้ลุงยองมามานี่เหรอตู้ลุงว่างแล้วตู้ลุงมีแห้งแล้วมาตู้ลุงพักยกตะกี้มาละเว้นของตู้ลุงแล้วนี่นั่นน่ะถึงว่าแล้วขนาดยังไม่ได้กลับไม้ได้เลยนะตู้ลุงดีกะสาธุตู้ลุงเป็นที่เปลืองของลูกของหลานของศรัทธาญาติโยมเป็นที่ปึงตั้งใจเนอะโทรมาหากับตุลุงยังตุลุงเข้าเวรประจำการมาหากับไปใจถวายไม้ให้กับตุลุงเนอะตุลุงกินแบนให้ก่อนปะจะได้ไม่แห้งตุลุงยองฉันแบนให้ก่อนตุลุงยองเนาะตอนนี้ชาติแบตเต็มแล้วศรัทธากระเดียวจะเปิดโอกาสให้ศรัทธาโทรมาหาตุลุงของเนอะรายงานผลนะว่าสถานีวิทยุทั้งบ้านทั้งจองฟังอยู่ก่อนตุลุงกำลังจะเข้ารายการเตรียมไว้เห็นนะเตรียมไว้รอตุลุงเปิ่นบอกเกินเนอะโทรมาได้นะก่อยโทรนะเปิ่นอู้อยู่เดี๋ยวเปิ่นจะลืมเต็กมาตอนที่ตุลุงอู้เปิ่นจะลืมไปตอนนี้ตุลุงมาพร้อมแล้วศรัทธาญาติโยมก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเนอะพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองก่อนนึกเอาจินตนาการเอาใส่ชุดขาวพะเลียกดอกขึ้นมาบนดอยนี่แล้วดอยม่อนพระศรีสองเมืองแล้วนะก็ขึ้นมาไผที่จะจองพระนะจองพระจองเหรียญนี่ต้องจองด้วยตัวเองโอนสตางค์มาด้วยตัวเองว่าอันนี้เปิ้นแบบผลิตเฮือเนอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตุลุงมาแล้วก็จะมอบไม้เปลี่ยนพัดเปลี่ยนเวรเฮือกับตุลุงได้พบปะกับศรัทธาพี่น้องที่อยู่บนม่อนพระศรีสองเมืองตัวที่อยู่ทางบ้านทางจองเทรนเนอร์ถวายตุลุงครับอันทานศีลภาวนาอย่าเลยละอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์นิสัยส่งคงนิพพานมินานคลันกระเสมสันแสนสุขสิ้นทุกภัยขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไวสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญปอนศรัทธาญาติโยมเด้อวันนี้วันเสาร์ที่11สายทานคลื่นสีขาวก็กำลังทยอยกันมายินดีต้อนรับพี่น้องที่มาจากอำเภอบ้านโฮงพี่น้องต่างทุ่งโป่งก็ดีไหลแก้วดอยแดนไหลตีไหลต่างตะกี้พี่น้องหนองผ้าขาวป่ารกฟ้าเหล่าปะก๋อยเปิ้นมากันก็เดียวพี่น้องตังเวียงหนองล่องคลื่นของดังพระอาจารย์เน้นลักอยู่ในระหว่างการเดินทางพี่น้องตังปุ้นเตยนื้อตังสันกำแพงแม่น้อยเขาหลายที่หลายต่างกำลังทยอยกันมาเอาไปจะห้อมการเทศการทำนะโยมได้วันนี้เป็นรองวันสุดท้ายสลาเพิ่นมาแล้วบริเดี๋ยวจะยกสัพพทนนะสัพพทนทนทุกอย่างนะขันติคือความอดทนสลาเปิ้นแปลงงามสี่มุมจตุรมุขเหมือนกับท่านครูบาเจ้า40,000ว่าตะกี้ตอนนี้ก็พี่แดงขนมเส้นเขาพี่น้องตังหลายแก้วพ่อสะอิ่งเขากำลังจ่อมมานั่นไปว่าจ่อมกำลังบรรจุวัตถุมงคลนะเอามาบรรจุวัตถุมงคลเอาลูกบ้านมาก็มีเอาลูกอันมาปูจานี่ก็มีครูบาเจ้า40,000ว่า19 บาทได้3 องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถูกที่สุดอ่ะนะนั่นก็เจอญาติโยมอะไรอีแม่เขากำลังมาเนอะอีทก็ขอแนะนำว่าถ้าขึ้นมาเอาแมสออกเห็นไหมมันหายใจฟืดมันหืดมันหอบ แต่ว่าอุ้ยอ้วนได้ขึ้นมาสักกรรมเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ญาติโยมสักกรรมนี้จะได้เทศธรรมนะวันนี้ท่านพระปลัดจำนันสุทธิโรวงเล็บครูบาเจ้า40,000วัดสันกู่ทองวันนี้เพื่อนจะได้เป็นองค์เตดน้ำเตดธรรมเตวัดตูดตัง5เป็นจะใดก็เดียวลองฟังก่อนดู
หอมกันเทศที่นี่นะโยมเนาะตะกี้ตุลุงก็หอมแล้วสาวการเทศการทำนะฮะญาติโยมที่เกาเสาฮะนึสำหรับต้นพุ่มเงินพุ่มทองที่ครูบาเจ้าครูบาแดงเนาะท่านพระครูโจรทานพิทักษ์พุ่มตังปุ้นนั่นนี่จะเอาอุทิศถวายให้กับครูบาท่านเจ้าที่เปิ้นเป็นเกากำกึดนะท่านอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็แถมหลายตนเนาะเอาไปปักเลยแม่เขาแล้วก็จะแปลงหนตางด้วยนะเพื่อจะแปลงหนตางขึ้นสู่แปลงหนตางดีๆมันซี่มันห่างนั่นไปวะซี่มันห่างเลยเอาจะปรับปรุงใหม่เอาเจริญพรนะโยมเด้อสาธุสาธุอ๋อลงทานเดี๋ยวเอาไปพุ่งกับที่ครูบา40,000ขึ้นบนหมดเลยนะลงทานที่ให้ก็ได้เนี่ยที่แม่ครูตามพูดเนี่ยเอาอันน้ำอันนี้ปากกับนะเหรอปากกับมีกำบักเก่าแล้วไหมครับปากกระป๋องมาดำแพกดึงนะปากกับแต่ก่อนนี่เพิ่นเรียกว่าปากกับได้มันมนแป๊บๆหน่อยนะสมัยแต่ก่อนเอาไปก็ได้ของดีมาตอนนี้นะโยมเด้อแต่กี้ฟังท่านทัศสำเนียงของท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยแต่เปิ้นมามาจาสลับซับเปลี่ยนกับตัวลุงไปไหนเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนกันเนาะอีแม่จะเอาอย่างมาเลยจดเอาลายหมายเอานามนะโอ้เจริญพรไว้สาบารมีธรรมเด้อเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ห้อมกันทำเอาเน็บพูดเลยแม่อีแม่ลูกไหนมานี่โอ้สันมาเค็ดหัวฝายยินดีเนอะไว้สาบารมีธรรมต้อนรับเมตตาท่านพระครูบวรธรรมาภิรามเด้อเจ้าคณะตำบลแม่จีดีใหม่ห้องการทำให้เลยนะป้าเปิ้นได้มาถึงแล้วเครื่องเสียงที่ดังๆนี่ก็เครื่องเสียงเปิ้นนึกท่านวัดเตมารามนะก็ได้อำนวยความสะดวกเอาห้อมการเทศได้พอจะเอาของดีมาดาเวะของฟรีไม่มีในโลกใครได้โชคลาภจองเหรียญที่ครูบา40,000เปิ้นยังบัตรประทับใช่จุมาด้วยเปิ้นยังบัตรนั่งดูลุงก็กั้งเว้ยเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวนะพี่เนาะรอกันเดี๋ยวครูบาเปิ้นการนักเทศทำก็ดีเทศมาเลยพี่พูดเลยเนี่ยครูบาไปนั่งบนละเจ้าเอาพระจะจองเหรียญนู่ตะกี้พี่น้องตังหนองผ้าขาวไอ้แก้วเขาก็ดีมานู่พระจะจองเหรียญถ้าจะห้อมกันทำนี่มันต้องจดเอาปักข้างเลยที่เกาเสาพี่น้องสันมาเค็ดมาแล้วอีแม่ปุถุคนาย่าง3 ขานึงมานะแม่เนาะใจถึงใจเกิน100นู่เนี่ยบุญนะโยมเนอะเป็นบุญกุศลแต่ที่เราได้เตียวขึ้นมาบนดอยขนาดเตียวบนดอยจริงนะจับลาวด้วยถ้ามาทางด้านใต้นี่ได้จับเนอะมันจะเลิดไปเนาะเอาพระจะปูจาวัตถุมงคลจดที่ท่านมหาเนาะจดลายหมายนามนะวันนี้ซึ่งเป็นวันรองสุดท้ายวันพรุ่งนี้แล้วหนาเป็นวันสุดซอยเป็นวันสั่งถ้อยอำลาพระเนนเถรน้อยที่เคยไหว้สาจะกลับวัดวาถิ่นเดิมเก่าเงาดอยนางแก้วนั้นมองผ่านบ่อเศร้าบ่เหมือนเดิมอ่อนก่อนนั้นใครลืมไปละตำหานี่จดที่ท่านมหาเนอะโยมเนอะจดเอาลายใหม่อันนี้เปิ้นจะหอมอะไรหอมพระธาตุเนาะจ้องเหรียญก็จองเหรียญไปปุ้นเลยจองเหรียญไปปุ้นเลยจะเอากี่เหรียญก็เหรียญละ100บาทได้บุญ2 ต่อนะโยมเนอะบุญต่อ1นั้นเหรียญเราจะได้ตัวบุญแถมต่อปัจจัยหอมได้เอาไปที่ไหนก็จะมาคืดมาสร้างห้างแปลงเนี่ยนะเนี่ยขอบคุณเนอะญาติโยมกำลังไหลหลังทางกันมาปอดจะอิงเปิ้นเอาหอมขาวหอมแดงมาด้วยอันนี้เป็นบัลลัมใหญ่ตะกี้ท่านมหาว่าเปิ้นเอาบัลลัมใหญ่บ้านโฮงมาโดยเลี้ยงเป็นบนเนี่ยครับเอาเฮ้แม่บ้านไปหอมกับที่โต๊ะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญเนอะญาติโยมทั้งหลายที่เปิ้นมาตะกี้ว่าจะมาสั่งจองเหรียญตอนนี้ท่านพระมหาท่าน
ครูบาเจ้าเปิ้นได้นั่งอยู่ที่หันแล้วนะพร้อมการเทศน์การทำก่อนที่นี่แล้วศรัทธาญาติโยมไผ่ที่จะมาเขียนจะลึกบันทึกชื่อลงนะกับแผ่นดวงจัตตาก็เจิญเนอะ19 บาทก็เขียนลงแล้วก็เอาไปวางเอาไปบรรจุที่อุ่งเงินอุ่งคำ อุ่งเงินให้คำได้เนอะป่ะตอนนี้สลากกำลังลำเลียงหาที่เอาไม้เศร้ามาแล้วนะเดี๋ยวจะเฮือตุลุงชยานโตก่อนเดี๋ยวเฮือตุลุงชยานโตก็อย่าเปลืองสั่งให้วันนี้มันเป็นอย่างแน่ว่าอันสลาว่าเป็นอย่างเนาะ เปิ้นเตะเปิ้นหมายพร้อมได้ญาติโยมด้านไหลไปจะร่วมทำบุญก็มาทางนี้ซึ่งขณะนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยทางอาจารย์ท่านพระมหากรสายทานน้ำจิตน้ำใจกับญาติกับโยมแต่ว่านี่เฮียตีกำพลเปิ้นอยู่ปักทางเจริญเสียดายนะหลวงลุงไม่ได้มาช่วยนะแต่ว่าเพิ่นมาแล้วเปิ้นเอาขนมปังมาตานด้วยเรียบร้อยเนาะพี่เนาะเอกะฉะนั้นญาติโยมด้านหลายถ้าภัยมันได้ก็เอาปอนก่อนเนาะญาติโยมก็จดเอาลายหมายเอานามได้ทำบุญทำกุศลทำบุญถวายทานไว้ไปปากหน้าก็ดีทำบุญอุทิศบุญกุศลแผ่ภายใยบุญไปหายังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอาอาตังฝูงพุทธิพุทธาสามีกาภริยานะญาติโกโหติกาญาติสนิทมิตรแก้วสหายคำที่เขาเจ้าต่างหลายได้ล่วงลับดับขันได้มรณากากาศได้มรณะตายไปแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณเขาเจ้าต่างหลายนั้นไปสลามคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีก็ขอได้มาปัตตามาโมทนาไมครับเอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมบุญกุศลในวันนี้ไม่เอาอย่างแหลมย่ำนำใจนะเนาะ ฮะหอมสร้างพระธาตุเดี๋ยวจดชื่อก่อนแม่ชื่อกันนะอันนี้หมายมีเนื้อถวายพระธาตุพระธาตุศรีสองเมืองดอยนางแก้วนี่ก็ร้านบ้านคุณหมูกระทะเนี่ยร้านคุณหมูกระทะนะก็เวียงป่าเป้าเจียงไฮ้ร่วมบุญมาแต่100 บาทเน้อสาธุการแม่นไข่มาเน้อของคนเข้าร้านนักคนเข้าร้านหลายแล้วก็มีแถมแม่ธิดานะฮะคำปัญญาพี่น้องบ้านหนองยาวก่อนท่านพระมหาสมชาติเหมือนกันเนอะนันทธรรมิโกนักเทศดังแต่เพื่อนจะมาเนาะเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญแถม100 บาทสาธุอนุโมทนาด้วยแต่วันนี้ได้ข่าวว่าทางครูบาเจ้าหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นว่าตะคืนบอกเฮือตุลุงว่าวันพระนี้เขาจะมาแห่ดนตรีเนอะดนตรีเพื่อนเมืองดนตรีสีฉล้อชอถึงเนี่ยกะชมลมน้อยหนานเกียงไฮเวียงป่าเป้าบุจะได้ฟังดนตรีโดยขอบคุณแม่นะหอมพระธาตุศรีสองเมืองนะได้ลงอ่านก่อนเนาะก็มีแม่จินดาชัยมีบ้านหนองยาวเวียงป่าเป้าหอมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแถมนะเท่าใดเนาะแม่แถม1 เนาะขอบคุณเด้อสาธุแถม100 บาทก็บุญกุศลตังมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตก็อธิษฐานเป็นต่างสายติบยามเมื่อดับจิตอันไปบนขอเจ้าปี่นายน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันร่วมสร้างโอ้เมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมนะได้มีสมณะเมตตาเดินทางไหว้สาบารมีธรรมครับบอกไหว้สาตำบลโอ้วันนี้ดีใจหลวงพ่อใหญ่เพิ่นมาเนาะสาธุโอ้
เจริญพรตัวพี่ตัวน้องติดตามมาโดยแล้วก็สดาญาติโยมบุกเดียวเต็มลำรถจ้ะออกมากี่โมงป่ะ2 โมงผมใจกันเตะ5 โมงเนาะมั่มใจไก่เนาะโอ้ยินดีต้อนรับเด้อเดี๋ยวไปเอาบอลก่อนกันไปฟังอย่าไปฟังโจ๊กด้วยมันถึงได้โจ๊กนี่เอาอันนี้ก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อได้เดินทางมาเปิ้นถึงว่าดุกอกมักกระสอบนึกก่อนดูไปจ้าก็ดื่มได้นะกอกคูบาดูโอ้เฮาอันมีน้ำพริกตาแดงนะแล้วนวดแล้วบีบใส่น้ำพริกตาแดงเหมาะเอาลาบมาแลกก็ดื่มยอมขึ้นมาเลยโยมเนอะยินดีพี่น้องตังเมืองฝางเด้อโอ้ยใส่บุญตังเมืองฝางแน่นเหนียวเนอะอย่างทางคุณแม่จงดีเขาเนี่ยวันนั้นเพิ่นมาก็ได้หลายอันนี้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อได้นะสำหรับครับผมโอ้ไพศาลนะหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเวียงเนาะไพศาลเมตตาปรมีธรรมหลวงพ่อพระครูคำพีระคำโอภาสเนาะสาธุเนอโอ้ขอบคุณนี่แม่ตัวอันนี้กาแฟถวายตุลุงเนาะเจ้าสัตว์เอาออกมาก็ได้เนาะตอนนี้เมตตาปรมีธรรมครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาเนาะญาติโยมก็ไปไหว้ไปศาลเนอะหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลตังเพก็มาแล้วนะก็ได้เมตตาเดินทางมาเจ้าพูดจาแผ่นไม่พูดไหมเขียนนั่นเลยเนอะเขียนแล้วเอาจอมเลยนะเอาจอมพูดนะจอมฮะที่หีบเนอะก็ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่จะปูจาแผ่นดวงจัตตาแผ่นดวงมงคลจะลึกบันทึกชื่อตอนนี้ก็เจิญได้นะแผ่นบะแป้ง19 บาทโยมนะแผ่น19 บาทแล้วก็ปูจาวัตถุมงคลพระรอดพระคงพระผงต่างๆนี่ก็3 องค์ได้แล้วเนาะดีแล้วอยู่บ้านไหนหัวฝ่ายเนาะทำบุญแล้วเรียบร้อยเนาะขอบคุณเด้อกำไว้ยายยายไม่ไหนเด้อเดี๋ยวพี่นานจะไปแล้วยายเอ้ยพี่นานจะลงดอยแล้วเพิ่นทำบุญเต็มที่แล้วนะการเทศก็ใส่แล้วพระก็จองแล้วตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะเจ้าคณะอำเภอฝางเปิ้นก็กำลังจะฮับปอนพร้อมด้วยหลายวัดโดยก็การเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ฮือศีลฮือปอนก็ตั้งอกตั้งใจตั้งนี้ยั้งบ่ได้นะโยมนะเพราะว่าไม้ตัวนี้นี่เปิ้นถ่ายทอดเสียงตัวแต่ไม้ตำบลนี้ไม้ปั่นปอนเนาะเอามาเลยแม่เขาครับฮะได้กะการน้ำกะไฟกะจดชื่อหน่อยเนาะจดชื่อที่ท่านมหาจดชื่อเมื่อกำใส่ซองก็ได้เนาะเพิ่นตามระบุตามประสงค์ด้วยเนาะเขียนได้ระบุตามวัตถุประสงค์ตัวตอนนี้ศาลาก็มากันถ้าว่าต้องการสดที่กำลังก็บอกเนอะศาลาเนอะเพราะว่าตอนนี้คนยังมานักเตื้อก็เดี๋ยวคนมานักเขาจะลำบากในการยก เพิ่นว่าจะยกเลยเอาครับปอนจากหลวงพ่อเนอะเพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้จะมีเพิ่มเติมเนอะศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมทำบุญทำกุศลในโอกาสในตอนนี้นี้ตังบนเพิ่นกำลังฮับปอนเนาะญาติโยมเขาได้หมู่กอก แต่กี้ก็มีหั่นจัดหลายกอกอันมันบัดซุกก็มี
แต่ว่าที่หลวงพ่อเอามานี่เป็นกรอกของครูบาเนาะสาธุอ๋อหลวงปู่ใหญ่เนาะหลวงปู่ใหญ่ได้เดินทางมาแล้วเนอะโอ้ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางไก่มาเนอะเขาต้มอยู่ตังเชียงใหม่ ตั้งเหนือตั้งเพศหน่อยนี่ตั้งใจติดเต้นฮันเนอะติดเต้นสีน้ำเงินฮันฮะกินข้าวต้มกันนะโมยแม่ตีมาจากตังเมืองฝางเนอะน้ำบ่อสวามากับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครูบาอาจารย์โอ้ได้มาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาน้ำบ่อสวาก็ได้ออกอากาศไปงานบุญของเฮาพี่น้องทั้งหลายถ้าบ่ได้ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายเมตตาให้ออกอากาศกระจายไปหาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบุญที่เขาทำกันนี่ก็คงจะมีกันยอมแยมบักกี่คนเนาะอันนี้เสียงที่ออกไปอาศัยครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อปอเลี้ยงเอียงคำสถานีวิทยุต่างๆเป็นเกาะสัญญาณที่ออกอากาศจากหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ไปสู่บ้านสู่จองขาดอะไรยังเนาะครูบาอาจารย์เป็นต้องการอะไรยังออกอากาศไปออกอากาศไปสถาพี่น้องฟังอยู่ตังบ้านก็เอามาถวายนะวันก่อนเป็นว่าตังบนเนี่ยบ่อยากจะใจแก้วพลาสติกขอให้เป็นแก้วกระดาษเน้ออีนะโอ้ประกาศไปบาเดียวเนี่ยถ้านับเป็นโหลแล้วก็เป็น200-300 โหลเน้อสถาพอใจพอใจไปถึงเป็นปีไปนะเนาะอันนี้ก็คือปารมีธรรมที่รวมกันสร้างมาครับครูบาอาจารย์หลวงปู่ตอนนี้จะได้ฮับปอนหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมคลื่น100.25ได้นำส้มเมืองฝางพร้อมกับบกอกครูบาพระบาทอุดมก็เดียวจะได้ให้หลวงพ่อได้ให้ศรัทธาญาติโยมให้ครูบาอาจารย์ได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันครับขอนิมนต์หลวงพ่อครับวัตถุมงคลนะญาติโยมที่เดินทางมาจากเมืองฝางเนอะเมืองฝางพี่น้องญาติโยมขึ้นสีขาวใกล้เคียงกันตอนนี้จะมาเอาปอนร่วมกับตุเจ้าเมืองฝางเนอะเอาหนาวมาตัวปดต่อตุ้มพดตัวมาตัวเนาะ มีของดีมีไอ้อย่างก็เอามาให้มาหอมกันเราจะได้เอาปอนจากท่านพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมท่านได้ร่วมเป็นประธานคือสร้างมีจตุปัจจัยให้หอมตอนนี้ทางเมืองฝางได้รวบรวมมาได้ 16,520 บาทอันนี้ยังบรวมที่เขามาหอมกันที่บนทินเนอร์หลวงพ่อก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุวัตถุมงคลหลายอย่างเอามาให้หอมแล้วก็เตรียมปฏิทินมาให้70 ใบ 70 ใบห่อใส่นี่แม่มาหอมด้วยกันกินตามด้วยกันดื้ออันนี้มาจากไหนบ้านโหฝายฉันมาเค็ดเรียงแบบเป่าเนาะพี่น้องสันมาเค็ดวันนั้นฝากสตางค์ไปจะหลายซองฝากแม่จงดีไปโอ้ฟาร์มหยาฟาร์มหมูโอ้สุดยอดเลยครับนะเน้นมากำสตางค์นี้นับรวมกันนี้เขาจะได้ยอดมันโมทนาสาธุเนอนี่ใส่นี้เนอแม่
ใส่นะใส่ฮันฮะโหวันศุกร์หลวงพ่อเต้นก้าโอ้อันทำน้ำมนต์นะแต่คืนนี้ไม่ได้ทำเปิ้นทรงเปิ้นอันถ่ายทอดทางเพจำเฉพาะเมืองฝางแม่อาชัยประการกำเดียวเขาเอาปอนแล้วจะให้อาจารย์พระครูอภิวัตได้อู้ถึงจ่าว่าเจดีย์3 องค์เนี่ยที่เขามาดูเนี่ยมีเป็นเจดีย์อย่างพ่องหลวงพ่อเตรียมไว้3 ชุดนะเจดีย์เนี่ย3 ชุดอันนี้เอาใส่เจดีย์องค์ใหญ่นับแล้วรวมนี้เราตีเป็นเลขออกมาเนาะนับก่อนช่วงที่รอลูกเนนได้รวบรวมปัจจัยก็รอสักกรรมเพราะว่าถ่ายทอดออกสถานีจะได้บังเงียบคำเดียวก็จะได้ฮื้อปอนกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมสมณศรัทธาอันมีหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาได้เดินทางมาเวลาตี 5มาถึงนี่9 โมงเตียวขึ้นดอยแห่ม10 กว่านาทีก็ระยะทางไก่ยังใดใจถึงเฮียยังมันก็ใกล้เนาะเพื่อตามเจตนาหลวงพ่อก็เก้ากับผมก็จะขออนุญาตได้เล่าเห็นน้อยเพื่อเป็นการขั้นเวลาซึ่งสถานที่แห่งนี้นี่ริเริ่มกึศสร้างโดยอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณวัดบุพารามตอนนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์พระครูมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าท่านอาจารย์พระมหาทรัพย์นรินโทเปิ่นได้คิดริเริ่มที่จะประดิษฐานพระ4 เมืองเอามาไว้ที่นี่ก็ศาลานี้สร้างได้1 ปีพอดีแล้วก็เจดีย์นี่สร้าง3 เดือนก็ย้อนหลังกว่านั้นบ่เล่าแล้วเนาะมันยาวเอาไว้ฟังวิทยุเอาเนาะบึดเมื่อคืน2 ทุ่มจะเล่าเรื่องดอยนางแก้วแต่คืนนี้2 ทุ่มได้เล่าเรื่องเมื่อ40 ปีที่แล้วเมื่อเปิ้นคนหินคนทรายกันมาเมื่อ40 ปีที่แล้วแต่คืนอู้ไปแล้วบึดก็จะเล่าแหมน้อยแล้วก็ต่อเรื่องเจ้าแม่นางแก้วแล้วกำเดียวศรัทธาตาลแล้วเนี่ยใครได้เหรียญที่ระลึกก็ไปจองที่ท่านปลัดจำนันเป็นเหรียญพระ4 เมืองกับเหรียญแม่นางแก้วโดยตั้งเจตนาว่า100 ปีในแปลงเตื้อแล้วก็ของเฮานี่คงจะได้กลุ่มกันรุ่นเดียวเดียวแหม100 ปีคนแหม100 ปีก็ก้อยมาแปลงรุ่น2คือ2,665ไม่ได้นี่2,565เนาะเฮามานับเดือนนี้แล้วนับปีหน้าแหม100 ปี2,665คือคนรุ่นนั้นมาแปลงรุ่น2หมู่เฮานี่เสียงจุบแล้วก็เฮือละออนเขาเล่าต่อกันไปว่าประเด็นเนี้ยเปิ้นไปกึดไปแปลงกันเปิ้นจะเฮือแปลงรุ่น2ปี2,665บอกว่าละออนรุ่นนั้นเกิดมากับเล่าต่อละออนนั้นก็เกิดมาเล่าต่อกันแฮมจะตัดรุ่นไผ่ได้มาบวชไผ่ได้มาเป็นหนานไผ่ได้มาเป็นน้อยก็ก้อยมาสร้างเจดีย์ที่หันอยู่นี่เพิก
ถ้าเขาหันหน้าไปตังศาลานี่เพอขวานี่เป็นดอยสุเทพเพอขวามือของเขานะอันนี้เป็นฝั่งเชียงใหม่ถ้าเป็นทิศก็คือทิศใต้นะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือของเขานี่เป็นดอยตุงขั้นใดที่หลวงพ่อขึ้นขั้นใดที่ศรัทธาขึ้นนี่เป็นฝั่งตังเหนือคือเจียงไฮ้แล้วเดี๋ยวลงขึ้นเจียงไฮ้ลงไปเชียงใหม่ ขึ้นเจียงไฮ้ลงไปเชียงใหม่ทีนี้ก็โครงการต่อไปแหมก็จะปลูกดอกเฟื่องฟ้าหลวงพ่อหน้าผาที่เขาหันสีแดงๆนะที่เป็นแปลงถนนแม่โคมันจกเป็นเคิกไปเคิกจะเอาเฟื่องฟ้าเข้าลงแล้วเมินดอกเฟื่องฟ้าเครือมันจะย้อยลงไหมมันจะปกหน้าดินถึง2 ฝั่งแต่เมินคนไปมาว่าที่เปิ้นแปลงเจดีย์มีไหน4-2 เมืองไหมก็ที่เฟื่องฟ้ามีเหเต็มเขาหรอเนี่ยนี่นะอันนี้จะตอดผ้าป่าดอกไม้14 กุมภาวาเลนไทน์ตอดผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าเอามาปลูกไว้นี่แล้วก็ฝั่งเชียงใหม่นี่จะปลูกทองกวาวหลวงพ่อดอกทองกวาวฝั่งเชียงไฮ้นี่จะปลูกกาสะลองเชียงใหม่นี่เป็นสัญลักษณ์คือทองกวาวเชียงไฮ้สัญลักษณ์คือกาสะลองถ้าเขาขึ้นลุกเชียงใหม่มาเขาจะขึ้นเหนือมันโป้นต้นกวาวแล้วจะโป้นเชียงใหม่แล้วนี่บอกกองหันต้นกาสะลองจะเข้าเชียงไฮ้แล้วอย่างนี้ถ้าเขาลูกเชียงไฮ้มาจะเข้าเชียงใหม่ถ้าโป้นต้นกาสะลองโอ้จะหมดเขตเชียงไฮ้แล้วบอกกองหันต้นกวาวเข้าเชียงใหม่แล้วนี่เนาะย่นย่อเนาะต่อไปเอาปอนเพื่อหลวงพ่อได้แจ้งยอดแจ้งอย่างก่อนครับนิมนต์ครับยอดที่จะทานวันนี้เนอะญาติโยม 18,440 น้อยไปก่อนอย่าได้ เติมคนยกบ่เนาะเอาเติมคนยกเนาะมันจะเป็นเท่าไรเนาะได้ 18,440 บาทยกสุดท้ายเนอะจะออกมาเลขอย่างก็ถือว่าเลขมงคลคุณกนกพัฒน์แห่ม1,000 บาทเอาเน้นคลิกเอาจับโอ้โมทนาจารย์บรรยงแห่ม1,000 บาทจดก่อนคนเล็กคนน้อยเน้อคนเล็กคนน้อยเฮายอด3 ตัวท้ายเนาะ 20,000 แล้วเนอะโยม 20,000 แล้วโอ้วันนี้เขามาตานวันผู้บุญฮือนี่โรยละนับใหม่เนาะโรยกันหมดเนาะโรยบุญญาติโยมที่เขามานั่งในครูบาอาจารย์นี่นักเทศทั้งนั้นเด้อนี่เพิ่นเทศออกอากาศนะอันนี้ไลฟ์สดวันเสาร์ไลฟ์สดธรรมะ4 แผ่นดินหลวงพ่อก็เอาห้อยเด้อเพิ่นเนี่ย แล้วก็อันนี้อาจารย์พระครูอภิวัตรตีห้าหลวงพ่อยองลุงดอยปุ้นอันนั้นตี 3ออกมาเนอะตี 3นิมนต์ตุลุงตังลุ่มเลยครับตุลุงยองนิมนต์ตังลุ่มเลยครับเอาโยมบินพงษ์บินได้รับปอนจากพี่น้องตังปูนนะฮะโอ้เอาปูนเลยเนาะกระเดียวแม่ขนไปเลยกระเดียวว่า
ตุลุงเพิ่นจะไปปุ้นเลยได้รับเมตตาจากอันเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางวันนี้มา20,000ป่ายกันเนอะโอ้ดีแท้รับไปเลยฮะรับไปพูดเลยนะต้องขอบคุณเนาะกระเดียวศรัทธาญาติโยมกระเดียวพี่น้องรอพี่น้องหนองยาวเนาะรอท่านมาหาก่อนกระเดียวพี่น้องศรัทธาท่านที่เดินทางมาแล้วเจริญปอนเด้อภัยจะห้าเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะมาปูชาวัตถุมงคลต่างๆก็เชิญได้เนอะอาจจะไปสั่งจองพระนะก็ปุ้นเนอะที่ครูบาเจ้า40,000แม่เข้าไปกราบแล้วก็นั่งตามอัธยาศัยเจริญพรจ้ะโอ้ขอบคุณจ้ะดีกันเพิ่นฟังตลอดเนาะเดี๋ยวยกไปเลยนะฮะยกไปที่อนุโมทนากับสายบุญพี่น้องตังเมืองฝั่งหลายที่หลายทางได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันภัยจะร่วมทำบุญทำกุศลในโอกาสในตอนนี้ก็เชิญได้เนอะเดี๋ยวก็ขอคนมาช่วยกันตั้งกองอำนวยการพ้องเนอะเนาะต้องเขียนละนายเป่งนางสร้อยนะบ้านเลขที่5เวียงก็ร่วมทำบุญตำบลเวียงร่วมทำบุญแด่ม20 บาทนางคำดีมีมาลุนนี่กันร่วมทำบุญบ้านป่งหนองโอ้พี่น้องป่งหนองมาแล้วแถม100 บาทตานไว้ไปปากหน้ามีแม่บัวแก้วแปลงจันบ้านเวียงป่าเป้านะร่วมทำบุญสร้างพระธาตุแถม100 บาทพ่อภาพแม่คำปัญญาร่วมทำบุญเวียงป่าเป้าสร้างพระธาตุแถม100 บาทเนาะอันนี้ไม่ได้อ่านตอนนั้นมาก็ไม่มีแม่4,000ฮะปัญญาดีร่วมบุญกุศลในตอนนี้บ้านขันหอมเด้อแถมแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมนะแม่แสงจันทร์จริยะนะก็ร่วมทำบุญแถม50 บาทบ้านขันหอมก็มาจัดหลายแล้วบัดเต่าแต่นั้นก็มีมานพเพนจันทร์พี่น้องจากร่วมทำบุญนะบ้านร่วมทำบุญจากแม่วางนี่บ้านอย่างนี้อนุโมทนาเด้อเพิ่นเขียนวัดไปหน่อยเอายื่นให้ท่านมหานี่แล้วก็มีแม่สมจิตชัยเลิศเนอะร่วมทำบุญ120 บาทเนาะขออนุโมทนาเนอะมีเพิ่มเติมแถมก็มีแม่แก้วศรีวิชัยพร้อมด้วยลูกหลานพี่นัทปลาลวกเหนืออีนะดงมาดะดงมาดะนี่มีได้นะตำบลดงมาดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายร่วมทำบุญก็มีร่วมทำบุญแถม500 บาทเนอะอันนี้นะแม่แก้วศรีวิชัยร่วมทำบุญ500 บาทก่อนอนุโมทนาเปิ้นตานไปหาพ่อหาแม่เนอะสาธุแล้วก็มีแม่ธิดาศรีใจนะร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะสาธุแล้วก็มีนายสมนึกนางอัมพรใจเงินก็เนาะจาก4 ล้อแดงโชเฟอร์4 ล้อแดงร่วมทำบุญมาแถม100 บาทสาธุเนอะมีนายป้ออ้ายขาวทำมาจักนะพี่น้องบ้านหนอง9ไว้กันนะหนอง9 ห้องอันตำบลดงมาดะเนอะอำเภอแม่ลาวร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเสดี42 เมืองแถม100 บาทเนอะอุทิศบุญกุศลขออนุโมทนาแม่อุ้ยเกียงแล้วก็จันวันก็ร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะเพื่อเขียนวัดแม่นางประกายมันธนาเนอะแถม300 บาทร่วมทำบุญพี่น้องบ้านป่าเปอะพี่น้องป่าเปอะต้าวังตาลสารปีก็มาได้คือจะมาฮอดไอ้ท่านอาจารย์สายันคือหูจักกันดี
นางทักษินางทักษยาทักษิยากันเนี่ยไอ้เหมยนะร่วมทำบุญพี่น้องบ้านขันหอมแถม200 บาทเนอะตามมาเลยแม่เดี๋ยวเดือนละดานเนาะนายสิงห์นายสิงห์ทองนางเริงอินชาเนี่ยเวียงป่าเป้า300 บาทเปิ้นเขียนมาเองด้วยอ่านผิดพลาดประการใดสุมาด้วยคนเท่าเปิ้นเขียนเนาะตุลุงก็เท่าแล้วนะ แม่คุณแม่ศรีวันสายวงอินฮะร่วมทำบุญพี่น้องบ้านโป่งเนาะก็ร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะสลับปีนะถ้าวังตานคุณแม่ศรีวันเหมือนกันได้ร่วมทำบุญแถม100 บาทเนาะแล้วก็มีแม่คุณแม่เอ็มออนฮะมหาเทพพี่น้องบ้านโป่งหมู่4ตำบลต้าวังตานสลับปีแถม300 บาทเนอะสาธุสาธุก็แล้วมีเพิ่มเติมคุณแม่ศรีวันฮะสายวงอินร่วมทำบุญนี่มันที่กันขอบคุณนะแม่เด้อแม่ก็ฟังเหมือนกันพี่น้องหนองยาวเนาะจัดการแล้วก็พ่อพี่น้องหนองยาวขึ้นไปเลยเนาะขึ้นไปเลยขอบคุณเด้อแม่จะปอนกันจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเด้ออยู่ดีมีสุขในคุณแม่เอ็มออนฮะมหาเทพโป่งบ้านโป่งร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะแต่วังตานอันนี้เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์คณะเจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมด้วยเจ้าของสถานีคณะสงฆ์อำเภอฝางคลื่น100.25 เมกะเฮิรตซ์นะณบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาตั้งแต่ฟังได้ตั้งแต่อำเภอฝางไม่อายชัยปราการรวมทั้งหมดเนื้อปัจจัยเลขที่ออก21880 21,880 บาทนะอันนี้สายเมืองฝางนะโยมนะสายเมืองฝางโดยกระนำของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ 21,880 บาทเด้อเอามาเลยแม่เขาได้ของดีมาเลยยื่นซองเอาจอมในนี่เนาะอ่านตัวตันบอดตันเพราะว่าคนมันมากหน้าหลายตาเนาะจำเด้อแม่อุยแก้วแม่อุยแก้วเกณฑ์นิยมไหมกะรวมตามบุญแถม300 บาทเนอะอันนี้ก็จากแม่ลาวนะอำเภอแม่ลาวบ้านอยู่บ้านแม่ลาวดงมาดะสามเณรเอาลักมาแล้วเอาโซหัดที่นั่งก็เบิ้ลโซหัดที่นั่งพุ่นเอาในพุ่นก่อนไปทางในพุ่นก่อนเจ๊แม่เอ็มออนแถมแถม100 บาทเนอะตอนนั้นมาก็มีป้อดีโกลานให้ร่วมทำบุญจากแม่ลาวแถม100 บาทตำบลดงมาดะมีแม่สร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองเนาะนั่งนอกพุ่นในพุ่นเลยนี่มันแดดเปิ้นเตียวมาอ้อมไปพุ่นกับเจ๊อ้อมมาพุ่นกันเน้นรักมาแล้วแม่จันแม่ฟองจันเถนนิยมนะจากแม่ลาวจะจำนวนแถม100 บาทเนาะเข้าไปทางในพุ่นเด้อศรัทธาเฮาถ้าว่าปั่นปอนแล้วก็เปิ้นก็หมู่เข้าหมู่ออก ตั้งรุ่มก็จะขึ้นแถมเนาะพี่น้องเมืองฝางเขาได้ของดีมาตอนนี้เนอะพี่น้องเมืองฝางของดีไม่มีขายถ้าใครได้ก็มาปู่เจ้า ในนี้วัดกุลศรีนะบ้านเลขที่288สร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองจำนวนแถม100 บาทเนาะแล้วบทต่อจากนั้นหมายมีแม่สุพรรณกุลศรีร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองแล้วก็มีแม่คำมีนะสุดใจก็มาจากบ้านน้ำลัดตำบลทานทองอำเภอพานดูพี่น้องเมืองพานก็มานะร่วมทำบุญแถม100 บาทขอบคุณเนอะคณะกรรมการพอมีกรรมการนะมันใช่วัดนี่หาที่นั่งนะเอาไว้เอาวันเจริญพรจ้ะแม่อันนี้ก็อันนี้อ่านมาได้เนอะสวามสุมาด้วย
จนนโยมเนี่ยอยากได้ของดีแม่แสงล่าแสงทิพย์นะบ้านสาเจริญร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะนายอินจันนางแสงอินเปี่ยววิญญาณนะฮะร่วมทำบุญ120 บาทเนอะบอดเต้าแต่นั้นนางกิมไลโอ้แม่กิมไลมาแล้วเนาะบ้านขานหอมแม่จะดีสิงหาราชเนอะ100 บาทนะแล้วก็มีนายอ้ายนายอ้ายนางยวนก็ร่วมทำบุญ200 บาทพี่น้องขานหอมนะแล้วก็มีนางรัชนกร่วมทำบุญในบ้านขานหอมก็แถม100 บาทเนาะเพราะว่ามีพี่น้องนางสิริลักษณ์แหลงแก้วนะเด็กชายป้องปรัดนี่เนาะใจไวว่องร่วมทำบุญนะคุณลาวทำ1 แม่คำปันก็ร่วมทำบุญแถมจำนวนเต่าใดบอกหูนายแล้วก็เปิ้นทำบุญตานไปหา